ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมตองเจ้าวาดวัดพุทธนิมิตรอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูอดุลศิรกิจเจ้าคณะตำบลหายาเขตนิ่งเจ้าวาดวัดธาตุคำหลวงพ่อพระครูสิทธิวรคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพระสิงห์วัดเมธังหลวงพ่อพระครูรัตนชัยธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองหอยเจ้าวาดวัดเมืองสาดหลวงหลวงพ่อพระครูรัตนสุตสุนทรเจ้าคณะตำบลวัดเกตเจ้าวาดวัดสันป่าคอยหลวงพ่อพระครูสถิตสุตาพรเจ้าคณะตำบลหนองหอยเจ้าวาดวัดบางสิงคำหลวงพ่อพระครูวัดสันปะเลียงนะครับเจ้าวาดวัดสันปะเลียงหลวงพ่อพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดบางสิงคำท่านอาจารย์พระครูปริยัติกิจาภิวัตรด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขตนิ่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่านพระครูบุญญากรวีโรจน์เจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2เจ้าวาดวัดพันเตาพระครูโกสิทธิ์ประยติยาพรเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตนิ่งเจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารพระครูธีรสุตพจน์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสุเทพเขต2เจ้าวาดวัดผาลาดสกิทาคามีพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสี่ภูมิเขตนิ่งเจ้าวาดวัดอินทขินสะดือเมืองพระมหาสมบัติชวเมธีว่าที่พระครูเมธีจุฑาภรณ์เจ้าคณะตำบลสี่ภูมิเขต2วัดผาบ่องพระครูสุนทรพัฒนาการเจ้าคณะตำบลสี่ภูมิเขต3เจ้าวาดวัดดวงดีพระครูปราชญ์อานนท์วิสุทโธเจ้าคณะตำบลสี่ภูมิเขต4เจ้าวาดวัดลามจางพระครูประภาคธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลสี่ภูมิเขต5เจ้าวาดวัดกู่เต้าเวรุวนารามพระครูวิมลรัตนวัฒน์เจ้าคณะตำบลหายาเขต2เจ้าวาดวัดพวกยางพระครูโอภาสปัญญาคมรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงเจ้าวาดวัดดับไผ่พระครูสุริประยติยานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเจ้าวาดวัดพันแหวนหลวงปู่พระครูธรรมาภิรมย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พระครูอนุยุทธสังฆกิจเจ้าคณะอำเภอปางมะผ้าวัดปางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระครูอนุศาสตร์กิจโกศลเจ้าคณะอำเภอกุ่นยวมวัดโพธารามอำเภอกุ่นยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระครูอนุกูลกัลยาณพจน์เจ้าคณะตำบลกุ่นยวมวัดต่อแพอำเภอกุ่นยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระครูญาณสัมปยุตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่ลาน้อยวัดแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระครูอนุสิทธิ์ธีระคุณเจ้าคณะอำเภอแม่ลาน้อยวัดแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหลวงพ่อพระครูอนุชิตกิจานุกูลเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัดพระธาตุดอยกองโมอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่จะได้โปรดเมตตามาสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรในเวลา10 โมงแล้วก็ในวันนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดุสิตชวชาติ
พระครูญาณสัมปยุตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าวาดวัดแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดุสิตชวชาติหรือพ่อกูตรงจากได้เป็นมัคคณายกพิชาจารย์ในภาคเจ้าดังนั้นในขณะนี้พระสงฆ์มหาเทรานุเถระในภาคเจ้าที่จะได้โปรดเมตตามาสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรก็ได้เมตตาทยอยก็มาสู่อย่างบริเวณมณฑลพิธีลานสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งอันเป็นที่ตั้งเมนชั่วคราวของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณ เมื่อพระสงฆ์เทรานุเถระได้เมตตาเดินทางเข้ามาถึงแล้วก็ขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าพระมหาเถระได้เมตตาเข้ามานั่งพักในที่โดมพิธีการก่อนที่จะได้ถึงพิธีบำเพ็ญกุศลในเวลา10 นาฬิกานะครับซึ่งในวันนี้นั้นเป็นวันที่จะได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพโดยในภาคเจ้าได้กราบอาราธนาพระสงฆ์เถระเจ้าจำนวน31 รูป31 ตนที่จะได้เมตตามาประกอบพิธีในภาคเจ้าซึ่งในพิธีในภาคเจ้านั้นเมื่อได้เวลา10 โมงจะได้เดือนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลหลังจากนั้นพระสงฆ์จำนวน31 รูปจักได้โปรดเมตตาสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรหลังจากที่พระสงฆ์เถรานุเถระสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรจบแล้วพ่ออาจารย์ดุสิตชวชาติหรือพ่อครูตรงจะได้สุมาครัวตาลโอกาสเวนตาลหลังจากพ่อครูตรงได้สุมาครัวตาลโอกาสเวนตาลจบแล้วก็จากได้เรียนเชิญคณะสภาเจ้าภาพที่ได้รับเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสังเฆตเข้าน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเครื่องสังเฆตแด่พระสงฆ์ในพิธีในภาคเจ้าหลังจากนั้นพระสงฆ์ในพิธีในภาคเจ้าก็จะได้อนุโมทนาเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาจบแล้วก็จะได้กลับนิมนต์พระสงฆ์ทางนั้นพระคุณเจ้าทุกรูปที่เมตตามาร่วมพิธีในภาคเจ้าได้ฉันพระทหารเพลณที่อาคารโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งญาติโยมสาธุชนทุกท่านจากได้ร่วมการรับประทานอาหารโรงทานซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดป่าแพ่งซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณชาปนสถานสุสานป่าแพ่งหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารกลางวันกันเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนั้นก็จะมาพร้อมกันณบริเวณมณฑลพิธีณเมนชั่วคราวแห่งนี้ซึ่งในภาคบ่ายได้กราบรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระพระมหาเถระจำนวนถึง90 กว่ารูปกว่าตนจักได้โปรดเมตตามาสวดมาติกาบังสกุลซึ่งในภาคบ่ายก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา15 นาฬิกาขณะนี้พระมหาเถระที่เมตตามาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปัญญาเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่าตอนพระรามหลวงได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงแล้วขอกราบอาราธนาพระมหาเถระได้เข้ามาสู่ยังบริเวณมณฑลพิธีณโดมพิธีการแห่งนี้เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีหลวงพ่อพระครูรัตนชัยธรรม
ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองหอยเจ้าวาดวัดเมืองศาสตร์หลวงได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วก็กราบรัตนาหลวงพ่อได้เข้าสู่ยังบริเวณมณฑลพิธีคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็ขอน้อมเรียนเชิญได้เข้านั่งหน้าที่เต็นท์ประลำผ่ามเต็นท์ที่สุดทางด้านที่ใต้ของโดมพิธีการแล้วก็ภายในโดมพิธีการแห่งนี้นั้นในภาคเจ้าวันนี้จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์เถระนะครับเข้ามาภายในบริเวณโดมสำหรับเก้าอี้สีขาวนั้นก็จะเป็นที่นั่งของคณะศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาเจ้าภาพที่จะได้เข้าน้อมประเคนอย่างวัตถุไทยธรรมจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์พระมหาเถระในภาคเจ้าซึ่งหลังจากที่คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาได้หลวงปู่ครูบาเจ้าพดุงนันทกามหาเถรได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ครูบาเจ้าตั้งแต่วันที่15เป็นต้นมาในวันนี้ก็เป็นวันที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในภาคบ่ายซึ่งพิธีการในภาคบ่ายนั้นก็จะเริ่มในตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงหรือว่า13 นาฬิกาซึ่งในเวลาบ่ายโมงตรง13 นาฬิกานั้นก็จะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลพระสงฆ์เถระจะได้เมตตาสวดมาติกาจำนวนถึง90 กว่ารูปหลังจากที่พระสงฆ์มหาเถรานุเถระสวดมาติกาจบแล้วก็จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมเครื่องสังเฆตแถมชุดหนึ่งหลังจากนั้นในเวลาบ่าย2 โมงก็จะเริ่มประกอบพิธีเป็นกุศลพระราชทานเพลิงศพซึ่งจะเริ่มต้นโดยการทอดผ้าไตรบังสกุลจำนวนถึง100 ไตรและเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามได้ประทานผ้าไตรเพื่อที่จะทอดถวายอุทิศแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูประถมศาสนคุณในภาคบ่ายตัวซึ่งถือเป็นกรุณาธิคุณอย่างสูงที่หลวงปู่ครูบาเจ้าของเฮาได้รับกรุณาจากเจ้าผู้คุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามที่ได้ประทานผ้าไตรในครั้งนี้ขณะนี้หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางได้เมตตามาร่วมพิธีการในภาคเจ้าหลวงพ่อพระครูวิธานธรรมโสพลเจ้าคณะอำเภอแม่อายวัดแม่อายหลวงอำเภอแม่อายก็เมตตามาถึงยังบริเวณอย่างสถานที่ก็เป็นกุศลทักษิณานุปทานกิจในภาคเจ้านะครับ
ขอรัตนาพระสงฆ์เถรานุเถระนะครับที่ได้เมตตามาถึงแล้วขอรัตนาได้เข้านั่งประจำหน้าที่โดมพิธีการซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเวลาหันหน้าเข้าหาอย่างพญานกหัสดีลิงนะครับท่านอาจารย์พระครูสุนทรพัฒนาการเจ้าคณะตำบลสุเทพเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต2นะครับก็มาถึงแล้วก็กราบรัตนานะครับท่านอาจารย์พระครูสุนทรพัฒนาการเจ้าคณะตำบลสีภูมิเจ้าวาดวัดดวงดีนะครับซึ่งในภาคเช้าวันนี้ก็จะมีพระสงฆ์เถระที่เมตตามาร่วมพิธีทางด้านศาสนานะครับหลวงพ่อท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมารักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอชัยปราการก็ได้เมตตามาถึงเป็นที่เรียบร้อยในภาคเช้าวันนี้นะครับพระสงฆ์เถระก็กำลังทยอยเข้ามาในการที่จะร่วมในพิธีสวดอาทิตตปริยายสูตรเดี๋ยวนี้ก็ของน้อยการขายเป็นไม่พูดแล้วเรื่องประเทศนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะน้อยเดี๋ยวนี้ได้อ้อมอยู่ได้วันนี้จะไปซ้อมใหม่ยันวันไปซ้อม
เทสโล1 2 31 2ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค8ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครได้เมตตาเดินทางมาถึงยังบริเวณบนถนนพิธีโดมพิธีการแห่งนี้ในนามของคณะศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ทั้งปวงขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมคุณาภรณ์
3ขณะนี้นะครับพระสงฆ์เถระก็ได้ทยอยเข้ามาสู่ยังบริเวณโดมพิธีการท่านพระครูบุญญากรวิโรธเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2วัดพันเต่านะครับมาถึงแล้วที่มาไกลที่สุดท่านพระครูสุศีลาพิมลเจ้าวาดวัดเมืองมูลอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับก็ขอกราบนิมนต์เมตตาเข้ามาสู่ยังบริเวณมณฑลพิธีโดมพิธีการแห่งนี้ซึ่งจะได้เริ่มพิธีในเวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับขณะนี้พระสงฆ์เถระนะครับได้เมตตามาแล้วเทสโล1 2 3 4เทสโล1โล1 2 3เทสโล1 2 3 4โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เท
เทสโลหนึ่งสองสามเทสโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลเทสเทสโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งโลหนึ่งสองสามเทสโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลเทสโลหนึ่งสองสามดับสองกล้องเลยคราวนี้ดับหมดเลยก็ไฟเขาลงไฟใหญ่ในเมนนี้ในห่อเราเสียบของเขาใช่ไหมเขาลงหมดเลยเดี๋ยวจะมาต่อตรงนี้มาต่อจากเสียบขาดเนี่ยข้างหน้าอยู่กล้องนี้อยู่ที่เหลือไม่มีไฟมีแบตไม่คุยได้ไหมเข้าไหมทดสอบเช็คทดสอบในขณะนี้ก็9 โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวใกล้เวลาที่จะได้เริ่มพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจในภาคเจ้านะครับซึ่งขณะนี้พระมหาเถรานุเถระที่ได้เมตตากราบรัตนาบาสวดอธิตปริยายสูตรก็กำลังทยอยนะครับเข้ามาสู่ยังบริเวณเจ็ดฮะเอาอันใครไปก็ไม่เอาโทรศัพท์ไปจะได้บอกว่ามันพอแล้วถึงตรงไหนถึงได้ประมาณสักเกือบถึงข้างหน้าเต็นท์ผมไปดูเลยเนี่ยไปดูข้างหน้านู่นด้วยถ้าอันที่เอาโทรศัพท์ไปจะได้รู้ว่าชาร์จแบตอยู่ไม่รู้ว่าจะได้เตรียมใช้งานถูกไง
หนึ่งสองกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมกุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครประธานสงฆ์ในพิธีที่เคารพอย่างสูงนมัสการพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพทุกรูปเรียนท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ประธานในพิธีที่เคารพท่านคณะสภาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรเรื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถรได้ภาคเจ้าวันนี้จะเริ่มพิธีการในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งบัดนี้เวลา 10 นาฬิกาได้เวลาอันสมควรที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจได้ภาคเจ้าเบื้องต้นขอกราบรัตนาพระสงฆ์พิธีที่จากเบตาสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรได้ประจำหน้าที่อาสนะในภาคเจ้าวันนี้พระสงฆ์พิธีจำนวน31รูปจากได้โปรดเมตตาสวดพุทธมนต์อาทิตะปริยายสูตรมัตติกาถวายพรพระและฉันพระทหารเพลขณะนี้พิธีการทุกอย่างพร้อมแล้วจักได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีการทางด้านศาสนาโดยในเบื้องต้นจะประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในนามของคณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาได้หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถรจึงขอเรียนเชิญท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าองค์พระประธานขอเรียนเชิญท่านครับและขณะนี้ท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่จะได้ให้เกียรติขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้อธิษฐานจิตประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับครับ1 2ลำดับต่อจากนี้ไปจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยขอเรียนเชิญคุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรวัดป่าแพ่ง
ได้อธิษฐานจิตจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยลำดับต่อจากนี้ไปก็เดินเชิญพระอาจารย์ดุสิตชวชาติมรคนายกประจำภาคเจ้าวันนี้ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลณบัดนี้ครับต่อไปเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตติสละเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาธาตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาธายาติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง
คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาศายะปริตังอาทิตตปริยสุตังโพธะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตังอาทิตตปริยสุตังโพธะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายะปริตังอาทิตตปริยสุตังโพธะมังคลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณัง
ขันฉามิตติยามปิพุทธังสรณังขันฉามิตติยามปิธัมมังสรณังขันฉามิตติยามปิสังฆังสรณังขันฉามิยถาภิเสลาวิปุลานาพังอาหาจะปาภัตตาสัมมันตาอนุปาริยายโยงเทปอนเทนตาจัตุทิสาเอวะชะลาจะมานจุจะอาทิวัตตันติปานิโนคาติเยพรามเนเวสสุเตจันดาลปุกุเสนกินจิปาริวัตเชนติสัพพะเมวะภิมาทัตินาตัตถาหัตถินังพรวมินรธานังนาปัตติยานาจาปิมันตโยเทนะสักกาเชตุงทะเนนะวัตตัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปัสสังอาธรรมาตโนเทธรรมเมจะสังเขจะทิโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริกายเยนะวาจายะอุทาเจตัสสะอิเทวะนังปัสสังสันติเปจะสักเคปะโมทัตติยาสสัทธาตถาคเตอาจลาสุปฏิทิตาสีลันจยาสการยานังอริยกันตังปัสสังสิตังสังเขปัสสาโทสัทธิอุปุโพตันจะทานสนังอัทาลิโทติตังอาหุอโมคันตันสัจชีวิตังตัสมาสัทธานจะศีลันจะปัสสาทังธรรมทานสนังอนุยุนเชธเมทาวิสรายังเวนิพพานายานัสสะญาณังบุพเพปวันตันเตตเสวะวิสัยเยปุตตายายังธรรมนิยามมันตาอานิจจันตาทุกขันตาจะสัพเพสังจะอนัตตันตาตัสสะปะกาสกังสุตตังยังสัมพุทเทนะภาสิตังสาธุนังญาณจเรนะยถาปุณเทนะเทสิตังโยนิโสปฏิปัตถยทังตังสุนตันดามพันนามาเสเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวานาสิยังอาทิตย์แหละครับเอ
เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังพยายายังวิหารติกายะสีเสสัตถิงเปกุสหัสเสนันตาราโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมพันโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมพันสปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสังคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตเวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมพันโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมพันสปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาปิตังเอนะอาทิตตังอาทิตตังราคาคินาโทสังคินาโมหักคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐามิคานังอาทิตตังขันธาอาทิตตาขันวิญญาณังอาทิตตังขันสัมปันโสอาทิตโตยามานสัมผัสสะปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสังคินาโมหังคินาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐามิชิวหาอาทิตตารัสสะอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิต
ตังชิวหาสัมพันโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมพันสปัจจยาอุปปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตทิตังราคังคินาโทสักคินาโมหังคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานันเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธามภาอาทิตตกายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมพันโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมพันสปัจจยาอุปปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคังคินาโทสักคินาโมหังคินาอาทิตตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมพันสปัจจยาอุปปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคังคินาโทสัมคินาโมหักคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานันเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิเอวังปัสสังเพขเวสุตวะอริยสาวโกจังขุสมิงปิเนปินทติโลเปสุปิเป็นทัตติจังคุวิญญาเนปินิเป็นทัตติจังคุสัมภัสเสปินิเป็นทัตติยัมปิทังจังคุสัมภัสสะปัจจยาอุปปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิเนพินทติโสตัสสมิงปิเนพินทติสันเทสุปิเนพินทติโสตวิญญาเนปิเนพินทติโสตัส
สัมปัสเสปินิพพินทติยามปิทังโสตัสสัมผัสสะปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานาสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายาปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังชิวหาสัมพันสะปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธาเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมพันเสปินิพพินทติยามปิทังกายสัมพันสะปัจจยาอุปัญชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมานัสสมิงปินิพพินทติธรรมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติสนิพพินทังวิรัญชติวิราคาวิโมตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขินาชาติปิบุสิตังพลัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธัตตายาปิปัชานาติติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปันวัยยากรณัสสมิงพันยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะยิจิตตานิวิมุตติงสุติสัพเพสังขาราอนิจจติยตาปัญญายปันสติอาธานิเพนทติทุงเคเอสมัคโค
ความวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาเนเพนทติทุกเขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาเนเพนทติทุกเขเอสมังโควิสุทธิยาอัปปกาเตมนุนเสสุเยชนะปารคามิโนอัฏฐายังอิตราปัจฉันติระเมวานาวัติเยจักโคสัมมาทังคาเตธัมเมธัมมานุวันติโยเตชนะปารเมสันติมันจุทัยยังสุโทตรังการหังธรรมังเวปหายสุกังภาเวทปันดิโตโอกาอโนกัมมาคัมมาวิเวเกยันทะทุระมังตัตราภิรติมิตชัยยหิตวากาเมอากินจะโนปริโยทัพยะอัตตานังจิตตกเรเสหิปันดิโตเยสังสัมโพธิยังเคสุสัมมาจิตตังสุตังอาทานปฏิเนสังเทอนุปาทายะเยระตาคีนาสวาชุติมันโตเทโลเกปริเนพุตตาติยถาหาเวปาจยาปันตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนันสะอาทานสกังขาวะพายโตปัจฉานาติสเหตุธรรมังยะถาหาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนังสะอาทาสกังขาวะปยันติสัพพายโตขายังปัจจยานังอเวทิยถาหาเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนันสวิทูปยังติทติมาระเสนังโสโรวะโอภาสยมันตะเลขานเตอเวชชาปัญจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัญจยานามรูปังนามรูปปัญจยาสรายตานังสลายตานังปัญจยาภาโสภาสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภาวภาวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมานันสุปายาสาสัมภวันติเอวะเมตตาสเกวรันสทุกขังขันธา
สสะสมุทัยโยโหติอวิชชายตเววะอาเสสวิราคานิโรธสังขารานิโรธสังขารานิโรธาวิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรธนามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรธสรายตนะนิโรธาภัสสะนิโรธภัสสะนิโรธาเวทนานิโรธเวทนานิโรธาตัณหานิโรธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธาภวนิโรธภวนิโรธาชาตินิโรธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชันติเอวะเมตัสสะเกวรันสะทุกขาขันธันสะนิโรธโหติอติตังนานวาคามายานาปฏิกังเขอนาคตังยทติตัมปะหินันตังอาปาตันจะอนาคตังปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัทธาตัทธวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทธามนุโปรหะเยเชวะกิจจามาตาปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังขารรันเตนะมหาเสเดนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีเตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขันโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจันตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทางขินนายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเข
ตังโลกันสานติภาหุงสังัดสัมมาพิเนมิตาสาวุทันตังเครเมขะรังอุทิตังโกรัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมพิโยนชิตสัพพาราติงรัมปนาลวะกัมมังขมาทัตถยาคังขันติสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาชวรังอติมันทาภูตังทาวากิจักขมัสเนวสุธาโปรนันตังเมตตัมภูเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิทาคังขมติหัตถสุธารุนันตังบันติโยชนะปันทังคุริมาลวันตังเยเทพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตวานกันธมุทารังอิวะคาพิเนยาจินจายตุทวจนังชนะกายมานเจสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปะเทียปัจฉริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุขาปนันทปุชคังวิพุทังมาเหตุเทงปุตเตนะเทระปุชังเขนะธรรมาปยันโตอิโตปันเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาทิทิพุชเขนะสุธาทหัตถังพรามังวิชุติชุติมิทิภคาทิทานังญาณาคเทนะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาทาคาทายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันติตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนะโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโทอิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโหติยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน
วังตวังวิชยโยโหอิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกสีเสปันทวิปุคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัปปันตัวปะมวนทติสุนาขาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหนตัวจะสุเยทังพรหมจาริสุปันทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปัททักขินังปัททักขินังมโนกรรมังปเนทิเตปัททักขินาปัททักขินานิกาตวานาลพันตัดเทปัททักขิเนภวตุสาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุบัดนี้พระสงฆ์เถระมหาเถระได้สวดพระพุทธมนต์อาทิตตปริยสูตรถวายพรพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะได้สุมาขอตานโอกาสเวนตานแผ่ผายายบุญต่อไปนะครับอาหังวันตาเมสัปปะวัตถุตานังสัปปะโตสังฆมาทะเมพันเตสาธุโอกาสะพันเตข้าแด่สัปปะเยื่องเครื่องครัวตานต่างหลายนานาหลายหลากพร้อมตุกภาคนานาอันสมณะศรัทธาและโมลศรัทธาภูคาตั้งลายหากได้ปากันสนงคงควายตกแต่งหามาโดยจอบพักกอบโดยเจตนาลางเตือเล่งดาตกแต่งของตานตั้งลายบ่ได้บิดแบ่งและเดินกายของตานตั้งลายตกตามได้คำยามติเตียนได้เจียนจากกรรมอันบ่ชอบของตานตั้งลายตกตามยอบกวนเก่าลางเตื้อมัวมาลงให้ดาและบุบตีของตานตั้งหลายบ่ได้สวยซักขัดสีกว่าเป็นวจีกรรมกรรมปากกล่าวกรรมยาปาโลมีโมโหขิวโขผู้ขาตั้งหลายก็รู้เป็นต้นและเว้นกรรมละได้กระทำกรรมอันบ่ชอบโดยกายปลายนอกและมโนตวานมีกรรมคานเอินด่าฟ้อนเต้นละเมาไปผู้ขาตั้งหลายก็ใส่ใจว่าเป็นโต้แต่ดิลิกบ้านนี้ผู้ฆ่าต่างหลายก็หากได้ปากันสนงโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังทุบป้าบุพผาลาจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนเป็นกับด้วยน้ำสุกันโททกะเป็นก่อนเข้าตอกอ่อนวางยองเพื่อจักมาป้องโลดโตดขอเข้าพิเศษนาตานเจ้าโพถึงหายกลายเป็นอโหสิกรรมไปได้เป็นเนวรธรรมกรรมอันแก่นกาห้ามต่างไปสู่เมืองฟ้าและนิลปานแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาภูคาต่างหลายจู้ผู้จู้คนจู้น้อยใหญ่ยิ่งจานั้นตัวเลมโนตัวเลสังจิจาโตสังอาสังจิจาโตสังปมาตะโตสังอนาคตะโตสังอติตะโตสังปัจจุปันโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนโสนันตุเทวาวะละลาจานาคาอินตาจะพรหมายมลาจากัปปาราธรณีจาคุตาสิริมาภิธานา
อาวาสาลคาเกหาลคามาตาติปิตาปุปกาลเตวานังทุปปะผู้ภาลาจตานางโอตนาภิคาหะลตานางสหปริวารตานังวรตนเสเถตัสมาตมเหหินุโมตมานาพลโตเตวะสังขายดูลาเตปะกันนาตังลายมวลโมอันตังโยถอยกู้พิมานสุนันตุจงจักฟังเสียงสารคาจักเป่าปวาติกล่าวของตาลตังเตวดาอันหักษากายะสังขารแห่งศรัทธาจุโพอันหักษาเกหะกุญยาวเลือนอันหักษาแม่น้ำแต่ไฟเมืองฝูงอาลักเจนเมืองโคงเขตห้องตัวพระเต้ต้องกุอานาอันหักษาวัดวาสาสนาเสียงจุติอันหักษาวัดป่าแห่งที่นี้งามมดใสสะอาดปะปัตตาโลกขจาใสสีตัวหกามานีเมฆลาติบเตจุมาน้ำนิ้วเนตรโมตนาตานตั้งพระอินตาภูบาลผาบสองสวรรค์จัดฟ้าตั้งเต้าจตุโลกกับปาลาตนองค์อาจจะหานหาดหาวยมมาลาเต้ากันทัปปาอาสุลาอาสุลีเตจะมีสะอาดตังกุมพันลาดเลิงลีตั้งนางทอละนีสลีคุตาอามาตนจะบุญได้จำบาปตนจำสักขีนำญาติหมายตาลแห่งผู้รู้โอกาสกระตามบนเป็นดังพระทะลงกูลออกบวชกระตามตุกิริยาโลดได้เถิงพญาสัพปัญโยตัญญาณตนผ่านแผ่วนั่งเต้นแก้วผาบสยองพญามารปองอ่างโมวจักมามั่งเต้นแก้วลู่จริงเอายามนั่นพระพุทธังบ่มีใจเบ้ามันเตียงพระพุทธเจ้าเสียงกระตามบนและนึกเถิงปาละมีกูลอันตันได้สร้างบ่อาจอ่างกันนายกมือขวาหัตถบาจีบวาดสัญญาแผ่นปะสุธานะกวางใหญ่ก็กับเป็ดใดตันตีเป็นนางธรณีตนองค์อาจหุดมวยเกาหยาดปลายลงเป็ดอุทธกังถมทวมผ่ามุมาไล่หากกระจัดกระจายนางจุงมาไม้มันเมียมันน้อมนิ้วเนตรมอตนาตาลเสื่องสมณะศรัทธาและโมลศรัทธาภูคาตั้งลายจะได้กระตามบุญหือตาในตีคากาลบัดนี้วันนี้ยามนี่นะจุงจักมีเตียงแต่ดิลีโยสันนิสินโนวลาโปธิโมเลมาลังสะเสนางมหันติงจโยสามโพธิมากันจริงว่านันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธรรมังตังปนามามิสังฆังโยสมเด็จจุกตั้งสาธุชนตั้งแลจงถือเอาแก้วตั้งสามเป็นที่จ้างที่เปิงแห่งกองบุญกำโจอุดหนุนไปตั้งนาเป็นเกินกายคืนฟ้าและมหาเนรปานกุศลจิตเจยบานวิโรธเป็นแก้วดียอดยิ่งบ่มีเสียงเต็มตันแดนสุขสันบังเกิดเป็นแก้วงามเลิศรัตนังมีสามลามยิ่งกว่าแก้วสากลเตว่าแก้วแกมโฟนแสนหาก็บ่เต้าแก้วแปงกาสามดวงแม่นว่าแก้วตั้งหลายตั้งปวงเอามาใส่แวนแปงกวางขอดหางก็ยังหูแตกม้างบางแห่งใดเนรกันตีใสจันจาดก็ยังบาโซสะอาดเต่าใดนาแก้วพระพาโจมเจิญรับลูกตื่นมากินก็ยังบาเต่าลดศีลลดธรรมพระพุทธเจ้าเต็มว่าแก้ววิตูนเก่างามวิโรธตั้งแก้วก็โกดสีแดงเพชรเม็ดสีแสงวาบมีกามากลากาแปงเอามาห้างวงแหวนแปงเครื่องยองก็งามเต้าแต่ห้องเขตเมืองคนการว่าดับชิดตนก็เอาแก้วไปตัวบัดใดเต็มว่ามีข้าวของเครื่องใจได้หลายหมื่นหลายปันเขาก็จะมาแบ่งปันกันกินจ่ายบ้านบ่เป็นขวาเล่าแก้วกายขึ้นสู่สวรรค์จันฟ้าที่ต่างงามอ่านว่าแก้วตั้งสามนี่นะดียิ่งยอดอีกว่าแก้วมณีโจทย์แห่งพญาจักรวรรดิราชาบ่มีสิ่งใดมาเพียบเทียมใดในโลกไตลมฟ้าสากลเป็นที่ตั้งแห่งบุญกุศลแผ่กว้างก็จักสมฝ่ายอ่างดังกำผาท่านนาถึงมากาต่างจุจอดดับทุกบ่อในวัฏสงสารถึงอมตะกาวิมุตติวิโมกโปนจะเอาข้าววัตาสากรเป็นนิรันดรที่แล้วคือเบียงแก้วยอดมหาเนรปาน
บยาเจรณาสาธุโอกาสะพันเตคาเตพระตระลัตนะผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าต่างสางพระการหมายมีสลีองค์คำทรัพย์ปัญโยพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าส่วนอัจจนายตีคากาละวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันเดือนสี่เนื้อออก11ค่ำพามวันใดวันอาทิตย์ที่21มกราคมพุทธศักราช2567มาจุจอดรอเทิงเป็นวันตีตังสมณศรัทธาและมูลศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาภูคาตั้งลายตั้งภายในและภายนอกตั้งภายในหมายมีพระมหาประเสริฐพัทธจโลเจ้าอารามอธิปติวัดป่าแพงในที่นี้เป็นเก้าพร้อมกับภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าตั้งลายจุตนหนแห่งห้องภายนอกหมายมีวิยาวจกรคณะกรรมการสถาสันนิบาลตานเข้าเท่าแก่ใหญ่น้อยยิงใจตั้งลายก็มาล่ำเปิงเถิงอย่างหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณอันได้ถึงแก่บรณภาวะไปสู่ปรโลกปลายนาใดเป็นเวลาเมินนานพอสมควรที่จะได้กระทำการพิธีเลิกซากส่งสักการพระราชทานเพลิงศพจึงได้กำหนดเอาวันนี้เป็นวันพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูเจ้าจึงได้มีเจตนาในโอกาสอาราธนาพระสังฆเจ้าทั้งหลาย มาสวดพระพุทธมนต์อธิตาปยรสูตรและถวายพรพระมาเรียบร้อยแล้วจึงได้ปาการสาธโวดูฟังลาศรัทธาตั้งหลายที่มีจิตใจฟักใฝ่ก่อกุศลมีมนัสแผ่พลบุญญาเขตหวังว่าจะไปสู่เขตสวงสวรรค์เจตนาพันแผ่กว้างไข่ข้ามพ้นวางสงสารเฮือลอดพระนิพพานเวียงแก้วใดผ่องแผ้วกเกษมสารจึงปากันทำบุญตานอันใหญ่เพื่อเป็นปัจจัยเฮือถึงสุขพ้นจากตกหายโศกอยู่ในโลกมันโลกสุขาโลมบัดนี้จะขอกาปฐมและเก้าประวัติต้านเจ้าพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณต้านเป็นผู้มีบุญมีสมณะศักดิ์งามเป็นเจ้าอารามอธิปติวัดป่าแพงเป็นเรื่องราวดีเล่าไว้ใดเป็นสัจจะสืบสร้างเป็นที่กล่าวอ้างกันไปสี่อันทรงเฮอจิตสอนใจเฮอเป็นแบบอย่างได้เอ่ยอ้างต่างบุญกุศลต้านพระครูหลวงปู่พระครูวัฒธรรมศาสนคุณนามเดิมเจ้าว่าอยู่เสียงแท่โคเป็นบุตรคนที่สามของเตียเม่งคนแท่โคและแม่น้อยรัตนะมีพี่น้องร่วมกันตั้งหมด4 คนคือ1นายวิ่งรัตนะถึงแก่กรรม2นางพวงซอยพัฒนวงศ์รัตนะก็ถึงแก่กรรมอันดับ3คือท่านพระครูวัฒธรรมศาสนคุณเจ้าของประวัติอันได้ถึงแก่มรณภาพคนที่4ชื่อว่าพระบุญเปงกิติทัลโลก็ได้ถึงแก่มรณภาพป้ายหลังท่านได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นบุญมารัตนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพดุงรัตนะอายุท่านเจ้าเก่าขวบก็ได้เข้าห้องเรียนเทศบาล7วัดป่าแพงพอถึงชั้นป.2ก็ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนเก่าฝรั่งไกลกาชาติ3ไกลคุ้มเจ้าแก้วนาวรัตปัจจุบันเป็นตลาดดาวรัตหรือกาเจ๊กโอปจบป.4แล้วอายุ16ขวบเข้าดาบ่ได้เรียนต่อหลวงพ่อครูบาบุญปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าแพงในสมัยนั้นก็จวนเฮือมาอยู่วัดเมละอ่อนวัดอยู่มากนักได้เรียนหนังสือในวัดท่องจำสวดมนต์ได้เร็วไวจนได้รับกรรมจมว่าพญาหม้อก่อนได้บวชสามเณรท่านสามารถต้องบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรใดจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้17 ปีเมื่อวันที่3 ธันวาคม 2490มีเจ้าอธิการหมวกสุภาโลเจ้าคณะแขวงสีพรมเจ้าวาดวัดเชียงมันเป็นพระอุปชาได้รับการศึกษานักธรรมตีโทเอกที่วัดปานโอนมีท่านอาจารย์มหามณีพระยอมยงเป็นครูสอนเพิงวันที่9 มิถุนายน 2494ได้อุปสัมปทาเป็กขะเป็นภิกขุภาวะในพระพุทธศาสนามีพระเดชพระคุณพระอภัยสารทะสมบูรณ์จันตวังโสเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจตวันเป็นพระอุปชายะ
พระอธิการอินทาอินทจักโกวัดยังมันเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการบุญมีวัดลอยเคาะเป็นพระอนุสาวนาจารย์ณพัทธสีมาวัดป่าแพงนาดินีเป็นภิกขุเรียบร้อยคือพระผดงนันทโกและในปีพศพุทธศักราช2512ได้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าแพงจนถึงปีพุทธศักราช2514ก็ได้รับตาตั้งเป็นเจ้าวาดวัดป่าแพงสืบต่อจากเจ้าธิการศรีนนท์สุภาโลเป็นต้นมาได้มีความอุตสาหะมันหูจักขอบคันแห่งการงานเวสารัชกหารองค์อาจมีความสามารถแสดงธรรมและสูตรมนต์ตัดแจมแจ้งได้เติมแทงประสาทศรัทธาเพื่อแก่ศรัทธาประชาชนตุกภูที่ฟักไฟรู้เกิดกังคาได้บูรณะปฏิสังขรณ์ทาวรวัตถุเสนาสนะในวัดป่าแพงนี้นาหลายเยื่องหลายพระการเป็นต้นแบบวิหารอุโบสถเจดีย์กุฏิศาลาหอธรรมหอละกังกำแพงอาคารเฮียนโรงเฮียนเทศบาลวัดป่าแพงเมนสุสานของวัดหือมันกรุงแข็งแรงใจประโยชน์แก่มหาชนคนทั้งหลายจนถึงในปีพุทธศักราช2523ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครูจันตรีมีราชทินนามว่าพระครูวธรรมศาสนคุณเมื่อวันที่5 ธันวาคมพุทธศักราช2530นั้นเล่าในอภิลักษิตสมัยเฉลิมพระชนพรรษาพระภูวนัยภูมิพลอดุลยเดชพศพุทธศักราช2546ได้เลื่อนเป็นจันเอกได้รับแต่งตั้งเป็นพระอนุจรตรวจข้อสอบนักธรรมสนามหลวงเป็นกรรมการสอบบาลีการสาธารณสงเคราะห์ได้บริจาคทรัพย์ให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์อาพาธแจกทุนการศึกษาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มในท้องถิ่นทุรกันดารรวมทั้งหมดเป็นเงินหลาย10 ล้านบาทเป็นตราส่วนความสามารถพิเศษนั้นนาทะลงจำบทสูตรมนต์7 ตำนาน12 ตำนานหรือบ้านเฮาห้องว่าสูตรมนต์ตานอ่านเขียนเทศนาธรรมพื้นเมืองล้านนาได้อย่างชำนิชำนาญมีความเชี่ยวชาญในตำรายาพื้นเมืองประวัติศาสตร์ต่างศาสนาและบ้านเมืองล้านนาเป็นอย่างดีมาถึงต้นปีในพุทธศักราช2566อายุพระคุณเจ้าใด93 ปีอายุอยู่ปัจฉิมวัยชราภาพโรคภัยก็หากมาเบียนควีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาก็ได้นำไปรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่หมอทำการเยียวยาอย่างประณีตฮือตังยาฉีดยากินก็พอประวิงเปียทิกาลังรออยู่ทามัจจุราจาเพิงวันเสาร์ที่18 กุมภาพันธ์2566เวลา 17:01 ประเศษต้านก็เทิงเขตมรณกรรมเสียงจีวังมรณภาพละข้าไว้อยู่ดอมดายรวมอายุใด93 ปี72 วัฏษาศิษยานุศิษย์หลวงลายลำให้เท่าแก่ย่านไกลและตังไกลพุทธบริษัทนิยมในตัวต้านเจ้าต่างก็โศกเศร้าทวินหาน้ำตายำยาหลังนาบางคนบนบาปริเวทนาท่านพระครูลาไปสู่ปรโลกลาตังอุโบสถกุฏิวิหารในอาวาสลาตังศาลาบาทและหอฌานลาหอธรรมอันวิลาศลาตังพระธาตุและเจดีย์หอละกังมีเสียงงังเงงเป่งเสียงกองบอกเวลาฮือวันธนากราบไหว้ฮือสถานน้อยใหญ่กระตำบลนับแต่นี้จักหายสูญบ่อยู่ไกลแม่นหล่นล่ำให้ป่านใดมีน้ำตาอสุนัยเป็นเลือดความตุกกระบ่เหือดหายเหยลูกศิษย์และศรัทธาหมู่จุมเกยอยู่ไกลได้นิมนต์เอาซากศพตั้นเจ้ามาไว้ที่วิหารได้กระทำบุญกินตาลเป็นการใหญ่จวนกันกาไว้ภาวนานับเป็นเวลาหลายเดือนมาถึงเวลามีมาควาย
ลูกศิษย์และศรัทธาฟักใฝ่ตามติดได้จัดพิมพ์หนังสือประวัติชีวิตหนังสือลายอย่างเพื่อเป็นที่อวดอ้างกระทำดี แล้วก็ได้เตรียมการพระราชทานพิธีเพลิงศพแก่เจ้าตามแบบเบาแห่งพระเถราที่มีในล้านนาประเทศจากพระภูเบศรสยามมินเกิดพระนรินทร์วชิรเกาเจ้าอยู่หัวสังเกตไว้ในมาสาเกิดวันที่21 มกราคม 2561ในวันนี้ข้าเจ้าแขวนไว้เป็นพลากันต่างสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่าแพงก็ได้จ้างวัฒกีสลานายวิสารทัพหรือสลาบอยและคณะมาแต่งสร้างผาศาสตร์กวางสว่างใสสีประดับสุวรรณโลจีล่ามแก้วงามผ่องแผ้วโสพินเหมือนดังผาศาสตร์แก้วอมฤตอันลอยอยู่บนเมฆินฟากฟ้าต่างบนหลังนกหัสดีลิงอันมีงวงตวงติ่งอยู่ไปมามีหูตาพับคอเหลียวอยู่ไปมาจักนำเอาสลีละซากสังขารแห่งท่านพระโคเจ้าอุปถัมภ์ศาสนคนบินบนขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าวิมานแมนสุขอันแสนเกษมคือเวียงแก้วยอดมหานิพพานาในติคากาวันนี้ก็ได้อาราธนาพระมหาเถระนุเถระสังฆเจ้าจากวัดวาอารามที่สะต่างๆมีพระหมานเต้านี้แล้วก็คำมนาการเข้ามาสู่ยังวัดป่าแพงนาทีนี้ก็มากระทำบุญกุศลกรรมทักษิณานุปทานมีการสูตรอาทิตะปริยสูตรและถวายพรพระแล้วก็จึงได้ปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังทุปบุภาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนอันเป็นเครื่องก่อนหน้านำตาลกับตังไตยวัตถุตาลโอตนาภิกหารไตวัตถุตาลตั้งลายมวลฝูงนี้มาตังทะปนาฐานาตาตินิเลพเผยจะมาขอถวายเป็นตาลเติงแก่พระตรัยรัตนผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการขอพระแก้วเจ้าตั้งสามพระการจงมีธรรมาเมตตาวายนาเป็นปฏิกหากาและรับอย่างโอตนาภิกขาหารไตยวัตถุตาลสหปริวารตาลตั้งหลายมวลฝูงนี้ด้วยดังภูคาตั้งหลายจะกล่าวโอกาสถวายเวรเกณฑ์ตามมกถาภาษาบาลีและไตยภาษาไทยคือพร้อมเพียงกันปลายหลังภูคาโอกาสโวหาแล้วนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่เดลีกุศลบุญญาลอยสีอันเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาภูคาตั้งหลายหาได้กระตำปั้มเป่งแล้วดังอันจะขอพายให้อุทิศส่วนบุญนี่นาลอดเสียงตัวแผ่นดินสุดลอดตังเมตไตเตวาบุตเทวดาเจ้าจุตนเมเทวดาเจ้าอันหักษายังพระพุทธพระบาทพระธาตุพระธรรมพระเจติญาท่าเจ้าไม้สลีมหาโพธิเจ้าเทวดาเจ้าอาหักษาอย่างบ้านเมืองฝ่ายย่านน้ำเถินธรรมกุหาตั้งพญาโยมราชคุทานาคน้ำไอสวนอินตาโพมเตปตาเวสุวรรณตังขุมพันยักขาจงน้อมนาสุยินดีตั้งนางทรณีสลีคุตามาตนจำบุได้จำบาปตนจำสักขีน้ำยานไม่ตานขอผายแผ่ส่วนบุญนินาไปหายังจิตตะดวงวิญญาณห้องหลวงปู่ท่านพระครูวธรรมศาสนโคนผดงนันทกะมหาเถรผู้อันจุติตายมรณาไปสู่ปรโลกปานาแม่นว่าไปรอดเมื่อเจ้าจงเป็นข้าวงายไปรอดเมื่อควายจงเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปรอดเมื่อปลายโลนปุ่นลาจงเป็นข้าวติบน้ำติบสีผักกาดเป็นอลังการเครื่องยองอันพาเสดไปบังเกิดกจิตตะดวงวิญญาณแห่งตันเจ้าใดหับทราบห้ามหูอนุโมตนาบุญนั้นจงจักมีตั้งแต่เดลีปตาตนาขอกุศลส่วนบุญตาอย่างนี้จงเป็นปรโมปกตุปนิสัยเป็นบุญเป็นพระใจกัมโจยังตนตัวแห่งเจ้าสมณะศรัทธาพระมหาประเสริฐพัทธจโลและภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าวัดป่าแพงหน้าตินี้จุตนโหนแห่งห้องไปนอกไม้มีคณะกรรมการศรัทธาสันนิบาลตานเข้าเท่าแก่ใหญ่น้อยยิงจาตั้งหลายจู้ผู้อยู่โคงได้เปิกโกนตนตั้งมวลแล้วจุงพักก่อไว้โจกใจยะลาพระสักการมีอายุปีเดือนวันยามโจกปีเดือนวันยามไปใจอยู่ขอให้มีใจ
ไปที่ต่างใดขอให้มีโจกมีลาภผ่าแป้จะนะฆ่าเสกสัตว์ทูหมู่ได้ตังมนเอาตนตัวกำจูปูจ้าดูแลพอกอยยังวันละพุทธศาสนาองค์สลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าไปยืนยาวนานเสียงเจรเหตุการนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีเลยสุตินางวาตเมตานางติวิทางยามพญานิปานะปัจจโยหนตุโนนิจังนะมาเมพุทธังติภเวกนาทางพุทธธรรมสังฆกาเยนะวาจามนัสสาตุตินังปมาเตนะสัพพังโตสังฆมันตุโนต่อไปเจอทุกท่านว่านะโมพร้อมกันและจะได้กล่าวนามถวายเป็นภาษาบาลีและเป็นภาษาไทยก็ว่าด้วยตามเป็นวรรคไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตมัตตกะพัตตานิสัปริวาลานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะพัตตานิสัปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจะปิยะชนานังทีฆลตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมาตกาภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับมาตกาภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ดวงวิญญาณของหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพระดงนันทกะมหาเถรผู้มรณภาพไปแล้วให้รับทราบและอนุโมทนาในส่วนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในการละบัดนี้และจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยตลอดกาลนานเทินสาธุลำดับต่อจากนี้ไปจากได้น้อมถวายจัตุปัจจัยทายธรรมเครื่องสังเคตแด่พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ในพิธีที่โปรดเมตตาสวดอาทิตะปริยายสูตรในภาคเจ้าเบื้องต้นน้อมประเคนกันพระพุทธซึ่งกันพระพุทธได้ประดิษฐานตั้งไว้ณเบื้องหน้าพระยาดกหัสดีลิงจึงขอเรียนเชิญท่านพันเอกสุนทรมานวะกรรมการวัดป่าแพ่งได้น้อมอธิษฐานจิตขึ้นถวายจัตุปัจจัยทายธรรมปูจาพระพุทธขอเรียนเชิญครับลำดับต่อจากท่าน
พันเอกสุนทรมานวะได้น้อมถวายปูจากันพระพุทธเป็นที่เรียบร้อยในลำดับขั้นตอนต่อจากนี้ไปขอเชิญคณะเจ้าภาพที่จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทธรรมเครื่องสังเคตแด่พระเจ้าพระสงฆ์ในพิธีด้านหน้ามหาปราสาทพญานกหัสดีริงขอเชิญดังนี้นะครับขอเชิญท่านผู้อำนวยการกฤษปาระวรรณาคุณรัญยิกสิงห์คุณเรวัตกุศราคุณแม่แก้วกาลยาลัดดาพันธ์ท่านผู้อำนวยการนิกรจันทรประเสริฐท่านเจ้าสุรีณเจียงใหม่ท่านดร.พิสมัยตรีวิชาคุณเยาวลักษณ์มิ่งสุภมงคลคุณแม่เองอารันสิทธิ์อาจารย์มานิตขันธสีมาคุณแม่นิพาการจนะเกตคุณพ่อประวัติคำยองพ่อครูชาญคุณแก้วคุณปนัดดาอินทรวิชาคุณแม่บุภาจันเที่ยงคุณนิทิตตาคำปุตาคำปีหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมพ่อครูสุมิตรชุ่มใจคุณแม่บัวผินสุนทรเวชคุณแม่ดาราชัยโยอาจารย์เรวัตนาวาจักรคุณที่พัทรินธนนันทวัฒน์คุณประยูนนวมงามคุณสรานจิตนวมงามคุณแม่พรสวรรค์ทองกิตติสารแม่ครูสุนันทานินละวันคุณแม่ดารุณีโอภาสสดใสคุณแม่แจ๋วกำแก้วคุณรัตดาวันเจียมวิจักรก็เรียนเชิญท่านได้เข้าน้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมเครื่องสังเคตโดยได้มีเจ้าหน้าที่จากกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้แนะนำคือคณะสถาสาธุชนที่จะเป็นผู้แทนคณะสถาสาธุชนทุกท่านน้อมถวายวัตถุแทนธรรมเครื่องสังเคตแด่พระเจ้าพระสงฆ์ในพิธีในภาคเช้าวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณชัยธรปัญญาคุณชัยธรปัญญาครับกำลังมามาแล้วเอาเชิญด้านหลังนะครับเชิญด้านหลังซึ่งหลังจากที่เอาประเคนเสร็จสิ้นแล้วจะได้กลับสู่ที่นั่งรับรองหลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะอนุโมทนาคาถาทุกท่านอธิษฐานจิตรับอนุโมทนาคาถาจากพระสงฆ์พิธีท่านที่มีน้ำตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญถวายกุศลแด่หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพระดงนันทกะมหาเถรณบัดนี้ครับยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวันจันตุสัมภโลอังโคอัมวินัสสตุมันเตวันตรายโยอันสุขีเทคายุโกอัมภวสัมเพติโยวิวัตชันตุสัมภโรอังโคอัมวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยอันสุขีเทคายุโกอัมภวสัมเพติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปัจจายโนจันตารโรวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอัฏฐาสิเมอังกาสิเมยาติเมตตาสัคขะจะเมเปตานังทางขีนังทานชาปุมเพกัตมโนสรังนาอิรุนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามัตถายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโคทังคินาเทนาสังฆามิสุปฏิติตาทิคารตังอิตายานสัทธานาโสอุปกรรมปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทานสิโตเปตานปุชาจักตาอุรารามพลันจะเพโคนมโนปะทินังตุมเพหิปุญญังปัสสุตังอนาปการติภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังอิตังศีลากัมมังเนปานาปัจจโยตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังยังกินจิกุศลังกัตตปังกัมมังหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเตวาอัสสมิงทาเนกาตาติขายุกาสัตตาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิงหาลันตุมาตาปิตาตาหนตุทุกขปะมนจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาหนตุทุกขปะมนจันตุสัพเพอะยาตากาตาหนตุทุกขปะมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตา
ขีตาหอนโตทุกขาปาโมนจันโตสัพเพเตวาสุขีตาหอนโตทุกขาปาโมนจันโตสัพเพอาจาริยุปัชฌายาตาหอนโตทุกขาปาโมนจันโตสัพพะสัมปตินังสาเมนจันตุโวหันหน้าไปตั้งพระพุทธรูปตั้งประสาทวันตามิพันเตสาปังอปาราทังคามาทะเมพันเตมายากะตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมตามิหันหน้าไปทางพระเถระผู้เป็นพระสงฆ์วันตาเมพันเตสาปังอปาราทังคามาทะเมพันเตมายากะตังปุญญังสามินาโนโมทิตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังทาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปมาตะตุสังสัพพังตุสังขมันตุโวจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุนิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันพระทหารเพลหลังอันเต็นนี่เนอะนี่หงเฮียนจันทึ่งอาคารหอประชุมหงเฮียนวัดประแพงลูกศิษย์ลูกหาคนขับรถก็ไปกินข้าวตัวเนอะที่ในห้องประชุมนะขอเจอทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงนี้ก็กราบรัตนาพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระได้โปรดเมตตาไปฉันพระทหารเพลณที่อาคารโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงด้านหลังนะครับด้านหลังโดมก็นิมนต์พระมหาเถระทุกรูปฉันพระทหารเพลขโยมนะครับขโยมจากวัดต่างๆมารับเอาวัตถุไทยธรรมเครื่องสังฆทานสังเค็ปนะครับสำหรับคณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับก็เดินเจนได้ไปรับประทานอาหารโรงทานณภายในบริเวณวัดป่าแพ่งนะครับณภายในสุสานป่าช้าวัดป่าแพ่งซึ่งในวันนี้ได้มีโฮงทานครับกับในวันนี้นะครับพอมีโฮงทานยาสมุนไพรนะครับเชิญทุกท่านนะครับมารับโรงทานยาสมุนไพรนะครับจากสจ.กิ่งนางสาวชัญญาภาพิริยานันท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ได้นำโรงทานยาสมุนไพรมาให้บรรดาคณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านได้รับประทานทุกคนนะครับเดินเจนเนอร์เดินเจนช่วงนี้ก็พระเจ้าประสงค์จะเมตตาฉันพระทหารเพลหน้าที่อาคารเรียนโรงเรียนวัดป่าแพ่งนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังโดมพิธีการและก็ในช่วงนี้ก็โฮงทานที่อยู่ในบริเวณสุสานป่าช้าวัดป่าแพ่งและอยู่ในบริเวณวัดป่าแพ่งก็ออกให้แก่บรรดาคณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีการในภาคเจ้านะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กินข้าวน้ำข้าวตอนรับประทานอาหารกลางวันพร้อมๆกันและหลังจากนั้นเวลาเที่ยงเกิงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาสู่ยังบริเวณเบญชั่วคราวณภายในโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งเพื่อที่จะร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกามหาเถร
ซึ่งพิธีการในภาคบ่ายนั้นจะเริ่มในเวลา 12:30 น.หรือว่าเที่ยงเกิงโดยทางคณะศิษยานุศิษย์ได้กราบรัตนาพระสงฆ์มหาเถรานุเถระทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครจะได้เมตตามาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพโดยในวันนี้ได้รับเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดประทุมคงคาราชวรวิหารกรุงเทพมหานครจากได้เดินทางมาเป็นประธานองค์ประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพในภาคบ่ายนะครับแต่นั้นหลังจากที่คณะสัตยาติโยมสาธุชนทุกท่านได้รับประทานกลางวันโรงทานกันเป็นที่เรียบร้อยเที่ยงเก่งขอเชิญทุกท่านเข้ามาสู่ภายในบริเวณเวรชั่วคราวแห่งนี้ซึ่งพิธีการในภาคบ่ายนั้นก็จะเริ่มในเวลา 12:30 น.เป็นต้นไปโดยจักได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์จำนวนพระมหาเถระจำนวน94ตนจักได้โปรดเมตตามาสวดมาติการับไทยทานเครื่องสังเฆตและหลังจากนั้นเวลา 14 นาฬิกาจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพโดยเบื้องต้นก็จะมีพิธีทอดผ้าไตรบองสกุลจำนวน100 ไตรด้วยกันนะครับและจะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา 15 นาฬิกาโดยได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.กรภพศรีสันจะได้ให้เกียรติเป็นพิธีกรประกอบพิธีการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญคณะสัตยาติโยมทุกท่านรับประทานกลางวันกันได้ตามสะดวกตามองค์การต่างๆและในโดมพิธีการนี้ก็จะงดใช้เสียงเพื่อที่จะคือทางกองอำนวยการได้ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญคณะสัตยาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศลทอดผ้าปูจาผ้าปูจาหนังสือที่ระลึกปูจาเอายังล็อกเก็ตหลวงปู่ต่อไปขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เรียนเชิญทางกองบริการได้ประชาสัมพันธ์ต่อณบัดนี้ครับThanks.
สมันหนีไปแล้วเนาะ ครับขอโอกาสนี้ใช้เสียงประชาสัมพันธ์คณะทีมงานคณะกรรมการที่มีกำลังบังชาที่จะช่วยกันขนย้ายเครื่องสังเฆตถวายทานช่วงบ่ายนะครับพิธีตอนบ่ายช่วงที่สองช่วงที่สองนะครับตอนบ่ายนี้จำนวน95รูปเก้ากับผมอัตมาภาพขอเจริญพรช่วยกันที่ขออนุโมทนากับทีมงานกองพิธีได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดพิธีถวายทานในช่วงภาคบ่ายนี้ครับจำนวนพระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่จะได้โปรดเมตตาราธนาสวดธรรมสังคีนีมัตติกาปนาผ้าไตรบังสกุลงานออกเมนราชทานเพลิงศพตรงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณนั้นจำนวน95รูปประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปทุมคงคากรุงเทพพระมหานครพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค8ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิจยารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6วัดศรีมงคำจังหวัดพะเยาพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดเจ้าวาดวัด7ยอดพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดป่าดาราพิรมพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมสุนทรเจ้าคณะเขตป้อมปราบศัตรูพร่ายปทุมวันเจ้าวาดวัดสุนทรธรรมทานกรุงเทพพระมหานครพระเดชพระคุณพระราชกิตติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระราชปัญญาเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่าตอนพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระราชวชิราธรเจ้าคณะจังหวัดสกลนครรองเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนครพระเดชพระคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดสวนดอกพระรามหลวง
พระเดชพระคุณพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระราชหริปุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูนพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระกิติวิมลรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ห้องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงบวรวิหารพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดลำเปิงตะโปธารามพระเดชพระคุณพระประชานาถมุนีรักษาการเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าวาดวัดดอนจันทร์พระเดชพระคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีเจ้าคณะเขตสัมพันธวงศ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระสุนทรกิตติคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีคมคำจังหวัดพะเยาพระเดชพระคุณพระมงคลรัตนาพรรองเจ้าวาดวัดพรหมวงศารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระมงคลพัฒนาวิธานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเจ้าวาดวัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยท่านอาจารย์พระครูสาธรเกตโกศลเจ้าคณะอำเภอสารพีพระครูวิมลยานประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอสันกำแพงพระครูวินิจสุภาจารย์เจ้าคณะอำเภอแม่ออนพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเขาแต่นหลวงพระครูศิริอาภากรเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวัดศรีบุญเรืองพระครูพิสารธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอแม่แตงวัดหนองลมพระครูวิมลธรรมานุศาสตร์เจ้าคณะอำเภอพร้าววัดเขื่อนผากพระครูโอภาสศิรวิบูลเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดห้วยไส้พระครูกันตะศิรานุยศเจ้าคณะอำเภอเวียงแหงวัดกองลมพระครูสถิตธรรมภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการวัดป่าไม้แดงพระครูสุจิตตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระพุทธบาทอุดมพระครูวิธานธรรมโสพลเจ้าคณะอำเภอแม่อายวัดแม่อายหลวงพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงวัดหนองตองพระครูสุนทรขันติรัตน์เจ้าคณะอำเภอสันป่าตองวัดศรีเกิดพระครูสุทธิยาลังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดลังสีสุทธารามพระครูสันตะจิตตาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอดอยเต่าวัดปฐมการามพระครูมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มวัดบุพารามพระครูสุวัตวรธรรมเจ้าคณะอำเภอสำเมิงวัดงามแมงพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูนธรรมยุทธวัดป่ารัชดารามอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพระครูปราชสุวัฒนเมตตาคุณเจ้าคณะอำเภอสันทรายธรรมยุทธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงเจ้าวาดวัดป่าสุรีพรพระครูบุรีตารการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดอินทารามอำเภอเชียงดาวพระครูสุนทรวิภาคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภออมก๋อยวัดแสนตองพระครูวิทิตศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดปะตึงหลวงปู่ล่าพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเมืองขอนพระครูพิพัฒน์ศรีละสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลพระครูอัมพะวนานุรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสันต้นม่วงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าฝางพระครูอดุลธรรมโสภิตรองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดปฐุมวาสพระครูโอภาสมงคลธรรมรองเจ้าคณะอำเภอแม่อายวัดสว่างไพบูลย์พระครูวิสิทธิ์ธรรมกรเจ้าคณะตำบลสันกลางวัดศรีมารามพระครูสถาพรธรรมโชติเจ้าคณะตำบลสันปุรวยเขตหนึ่งวัดดอนใจอำเภอดอยสะเก็ดพระครูประภัสชัยคุณเจ้าคณะตำบลสันปุเลยเขตสองวัดชัยสถานดอยสะเก็ดพระครูสถิตธรรมาภินันท์รองเจ้าคณะอำเภอสันปะตองวัดอินทวิชัยพระครูวรกิจจาภรณ์เจ้าคณะตำบลแม่กาวัดแม่กาอำเภอสันปะตองพระครูวิสิตสุตานุกูลเจ้าวาดวัดนิวาสถานอำเภอแม่อายพระครูรัตนสุตาพิมลเจ้าวาดวัดปางต้นเดืออำเภอแม่อายพระครูรัตนวรานุรักษ์เจ้าคณะตำบลแม่สาววัดกาวิระพระครูปรัตน์ปีชาเจ้าคณะตำบลแม่อายวัดพระราชภูแจ้พระครูพระมหานิคมมหาพินิกขโมพระมหานิคมมหาพินิกขมโนเจ้าวาดวัดภาวนานิมิตรอำเภอแม่อายพระปรัตจรูญญาณวิทย์วชิระปัญโยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแม่อายหลวงพระมนัสพุทธสโลวัดแม่อายหลวงพระครูวิสุทธิธรรมรักษ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขตหนึ่งวัดปนารามอำเภอฝางพระครูศรีสิทธิพิมลเจ้าคณะตำบลเวียงเขตสองวัดศรีบุญเรืองอำเภอฝางพระครูไพศาลธรรมกิจเจ้าคณะตำบลแม่ข่าวัดโป่งไทรคำอำเภอฝางพระครูพิพัฒน์พระครูพัฒนาสารโกศลเจ้าอาวาสวัดต้นซ่านสามัคคีอำเภอฝางพระครูมโนนบุญญากรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวัดเจดีย์สถานเราสื่ออยู่ในกองหิมเนี่ยพระไตรปิฎกพระครูบัณฑิตธรรมพรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวัดพระนอนขอนตานพระครูไพศาลพัฒนาโกวิทวัดบ้านเด่นสลีสีเมืองแกนอำเภอแม่แตงพระครูสุภาจารวัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสำเมืองวัดงิ้วเท่าพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบลสันทรายน้อยวัดสันสลีพระครูวิบูลย์เจติยาธรรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระราชหริพุนชัยพระครูสิริสุตาพิมลเจ้าคณะอำเภอทุ่งหัวช้างวัดสุพรรณรังสีพระครูอินทวุฒิคุณเจ้าคณะอำเภอลีวัดบันกางพระครูกัลยาณธรรมนิเวศเจ้าคณะตำบลสีเตี้ยวัดสีเตี้ยอำเภอบ้านฮงพระครูรัตนสุตานุโยกเจ้าวาดวัดดอนแก้วลำพูนพระครูสุนทรวิริโยภาสเจ้าวาดวัดนาทะเลลับแลอุตรดิตถ์พระสมุนิคมจัตตานุลักโขเจ้าวาดวัดดอนใจอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พระอธิการสุรชัยสุรชโยเจ้าอาวาสวัดชายเขาเหนืออำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พระครูศรีพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอแม่ฟ้าหลวงวัดแม่สลองในอำเภอแม่จันทร์พระครูโสพลศิลปาคมเจ้าหน้าตำบลเวียงวัดมิ่งเมืองจังหวัดเชียงรายพระครูบัณฑิตวราพิมลผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดดงหนองเป็ดพระครูบุญยกิจจานุกูลรองเจ้าคณะตำบลยังหอมวัดห้วยหลวงเหนืออำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายพระครูสุศีลาพิมลเจ้าวาดวัดเมืองมูลอำเภองาวจังหวัดลำปางพระครูวิรยานสุนทรเจ้าคณะตำบลเนินขี้เล็กวัดพรหมเขตอำเภอราชยาวจังหวัดนครสวรรค์พระครูปรสุนัทสุวัฒนวิมลคุณเลขานุการเจ้าคณะภาค7วัดปทุมมาคงคากรุงเทพมหานครพระสมุโอฬารวชิระปัญโยเจ้าวาดวัดมาตุการามอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นรายนามพระมหาเถรานุเถระที่จะได้โปรดเมตตา
มาเป็นสงฆ์ในการสวดมาติกาภาคบ่ายนี้นะครับ ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่อาตมาภาพได้ประชาสัมพันธ์ไปเราจะเริ่มในเวลาที่ได้กำหนดไว้ก็คือ13 นาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากที่เราได้สวดธรรมติกาเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลจำนวน100 กว่าไตรตามลำดับรายชื่อที่ได้แจ้งก็ได้รับเป็นเจ้าภาพนั้นศรัทธาสาธุชนทุกท่านเวลา13 นาฬิกาเป็นต้นไปเราจะได้ประกอบพิธีทั้งต้นที่อาตมาภาพได้กล่าวไว้นะครับตอนนี้ก็มีการจัดเครื่องทายธรรมไตทอดกับโล1-2สำหรับครูบาอาจารย์นะครับที่ได้เดินทางมาสวดมาติกาในช่วงของภาคบ่ายนะครับหากท่านพระคุณท่านเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้เราแนะนำคณะสงฆ์อันมีท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งและคณะกรรมการคณะศรัทธาวัดป่าแพ่งทุกท่านขอถวายการต้อนรับและขอประชาสัมพันธ์นะครับการต้อนรับพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระนะครับสถานที่รับรองเก้ากระผมขอเป็นในโดมเลยนะครับเพราะว่าตั้งในนี้มีความเย็นพอสมควรบ่ร้อนนะครับบ่ฮ้อนตัวนะครับก็กราบรัตนาครูบาอาจารย์ที่มีรายนามรายชื่อกรรมดีการัตนาช่วงบ่ายนะครับภายในโดมหรือว่าจะเป็นสถานที่รับรองห้องสุขาห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังโดมหลังนี้นะครับใต้อาคารของโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งซึ่งจะมีสถานที่รองรับพระเถระจะเป็นห้องน้ำห้องสุขาเกาะกราบอาราธนานิมนต์ด้านใต้อาคารนะครับตั้งกล่องอำนวยการประชาสัมพันธ์ไปเลยเนอะประชาสัมพันธ์ญาติโยมสามารถที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในส่วนของการทอดผ้าบางสกุลนะครับทอดผ้าบางสกุลร่วมทำบุญและร่วมอนุโมทนาบุญในส่วนต่างๆภายในสถานที่แห่งนี้
ก็มีกิจกรรม หรือว่าบุญให้ท่านทั้งหลายได้รับนั้นหลายแขนงหลายประการตอนนี้ตะกี้มีคนมาถามว่าท่านพระคุณเจ้าจะทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานเจ้าภาพเครื่องสังเฆตก็สามารถที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะครับก็ขอท่านใดมีความประสงค์มีความจำนงจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพเครื่องสังเฆตย่ามผ้าไตรขอเจริญพรได้ที่กองอำนวยการซึ่งท่านเข้ามาจากประตูโรงเรียนก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับสำหรับญาติโยมที่จะร่วมมาทำบุญนะครับอนุโมทนาบุญในกุศลเจตนาในงานออกเมนพระราชทานเพลิงของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณในโอกาสนี้ครับขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูบุรีตารการนุรักษ์หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงยังสถานที่รถเจ้าวาดก็ได้ปอรถเจ้าวาดมานะครับครับนิมนต์ปอนั่งครับเดี๋ยวครับผมมีครับปอครับเนี่ยไปทางมาเนี่ยตั้งหน้าก็นั่งนี่ก่อนก็ได้ครับปอยังโมโหแหนนั่งไปใจแน่ผมทางคนนั่งพุ่นกันได้เชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับที่ได้กล่าวอยากสักการะสักการะหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเชิญทุกท่านครับรับประทานอาหารกลางวันโดยพร้อมกันส่วนในขณะนี้กรมการได้จัดให้สดใสอาหวานรอบนะครับเพราะว่าจะเป็นโรงทานน้ำดื่มนะครับโรงทานอาหารตั้งกายหลากหลายเมนูนะครับโรงทานส้มกับข้าวหลามตัวนี้นะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งมีบริการทุกท่านอย่างหนาแน่นอยู่ในบริเวณวัดทั่วต้นของวัดตลอดถึงที่บริเวณชาปนสถานก็มีตั้งจุดบริการอยู่มากมายหลายแห่งฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในรับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยทำภารกิจส่วนตัวเป็นเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไปทำบ่ายดังที่พระคุณท่านเพื่อได้เมตตาประชาสัมพันธ์นำเรียนพี่น้องคณะสัตยาท่านสี่ท่านบุญท่านสาธุชนมาได้ถวายจะเสียทุกท่านเพื่อทราบครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับศรัทธาญาติโยมท่านไหนที่เป็นเจ้าภาพถวายเครื่องสังเฆตเครื่องทายทานบอกว่าจะเป็นย่ามผ้าไตรเครื่องสังเฆตตู้อภิธรรมท่านที่ได้มาเพราะบางครั้งทางคณะกรรมการอาจจะจดเอาลายใหม่เอาชื่อแล้วแต่ว่าท่านบ่ได้เดินทางมาร่วมหากท่านเดินทางมาก็แจ้งความประสงค์กับทางคณะกรรมการหรือแจ้งความประสงค์ที่ท่านดร.กรภพศรีสันนะครับไม่เอาข้าวผู้เขาว่าป้าหอยผู้กะเนาะป้าหอยกับเรามาเนาะก
นะที่เตี๋ยวลูกในบ้านมาตรงทางในประเทศนี่มีนักก่อนแล้วรถจอดก่อนนะกันโจ๊กข่าวเรียกว่ามีกับมีกันรถเอาไว้รถอื่นก็มีเหมือนกันเนาะอื่นก็มีหลายกันเนาะกันแล้วไปส่วนนี้นะครับในเรื่องเวลาก่อนได้เรียนเชิญท่านได้เข้าไปเอาการน้อมถวายระหว่างดำเนินถวายอย่างวันรุ่งบรรยากาศของท่านอย่างของอย่างเทศต่างๆอย่างเป็นท่านใดนะครับท่านใดเป็นการได้น้อมถวายในส่วนของพระพุทธศาสนาต่างๆสืบต่อไปในช่วงเวลาในช่วงว่างช่วงพักเที่ยงช่วงเดือดร้อนในการนี้หลังจากที่ทุกท่านได้รับประทานอาหารกินข้าวกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญทุกท่านนะครับเอาสู่เก้าอี้ที่นั่งเกียรติรับรองอันเหมาะสมที่ทางคณะกรรมการคณะสภาวัดป่าแพทย์วัดสิทธิ์ธรรมจะไปของเราได้จัดเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับและน้อมถวายการปฏิสัทธาพระมหาเถระทุกรูปนะครับวันนี้ที่ทางฝ่ายพิธีการได้ประกาศได้ประชาสัมพันธ์ได้ตามเรียนกับคณะสงฆ์พระมหาเถระเจ้าทั้งหลายนะครับในทุกคนแห่งวันนี้ซึ่งได้รับเมตตาในพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีและพระองค์ประธานสงฆ์ตลอดถึงเจ้าคณะปกครองในระดับจังหวัดทำวันนี้เป็นคณะเมตตานำในเขตของจังหวัดเชียงใหม่ที่เช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดทุกรูปหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอในพวกของจังหวัดเชียงใหม่ละภูวันนี้มาในส่วนของพระมหาเถระครูบาอาจารย์ท่านเจ้าได้บรรดาจันทรียศักดิ์ได้บรรดาจันสิทธังกับปัญหาสองพระครูประธานศาสนาคุณครูบาอดุลนันทกะมหาเถรครับเป็นอาจารย์ตาละครับคุณอาจารย์สำหรับนี้ร่วมอนุโมทนาบุญก็เชิญได้ที่ในโดมแล้วนะครับพอตอนนี้หลวงพ่อเจ้าวาดเดินทางมาภายในโดมนะครับครับท่านข่าวจะปีแล้วอ่ะที่หลวงอ่ะเป็นฉบับของวัดป่าแพทย์ฉบับของวัดจันทร์ใจยังโคตรงามตลอดจนถึงในน้ำเสียงน้ำต้องการวางตลอดจนถึงที่เป็นและบุญญาบารมีแห่งธรรมตลอดจนถึงอาญาโบราณที่ได้สามารถไว้ในส่วนนี้นะครับมาขอประชาสัมพันธ์ในจุดนี้นะครับน้องตอนนี้ท่านเจ้าภาพที่ได้เก็บโรงทานนะครับเดินทางจะมีขนมนะครับขนมไทยก็พูดกับทุกท่านนะครับท่านที่มาที่บริเวณด้านหน้าของบริการในเวลานี้นะครับขอเชิญทุกท่านโดยด่วนเลยเด้อนะครับที่จะรับในส่วนของขนมไทยนะครับเป็นขนมมงคลนะครับที่ทางท่านเจ้าภาพได้นำมาถวายไว้แล้วขอเชิญทุกท่านครับท่านใดที่จะรับเนาะอันนี้จุดนี้ได้ทำการเชิญมานะครับก็ท่านที่จะเป็นเจ้าภาพทอดผ้าไตรบรรสุบุญนะครับแล้วก็น้อยเปลี่ยนเชิญนะครับชุดละ100 บาทนะครับน้องอยู่ตรงนี้
ก่อนจะได้นำไปถวายเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีในการพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระดลนะครับฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านที่จะได้มีความต้องการในตั้งจิตศรัทธาที่จะเข้าไปประเคนถวายจตุปัจจัยนะครับทายทานหรือเครื่องสักเพชรทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านได้เป็นเจ้าข้าเป็นเจ้าศรัทธานะครับหากท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ให้มาแจ้งในส่วนของชื่อเสียงเวลาของท่านนะครับที่ท่านได้ประกอบเพราะว่าขบวนมาสิ่งต่างๆของทั้งวัดก็ดีนะครับได้ทำถึงแล้วท่านขอผู้ใดมาแจ้งชื่อที่บอกบริการโดยที่ท่านอาจารย์แต่ทำอาหารบริโภคศีรษะหรือต้องโดยบริโภคที่ทุกท่านทราบเนาะหรือแจ้งให้ความสุขครับเราจะได้เรียนเชิญท่านไปเข้าไปถวายท่านไปปัจจัยหรือจตุปัจจัยทำของควรการสักเพชรต่างๆที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพเองนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าไว้สานะครับเนาะก็ถวายตามกระดูกปัจจัยต้องนับยังพระมหาเถระทุกรูปในชุดการถวายนะครับในสองภาคบ่ายเริ่มตั้งแต่เวลา12 10 นาทีที่ยกมาเนี่ยเอาขึ้นใช่ไหมว่าละพี่อยู่ไหมพี่อยู่ไหมสัพพุตาสัพพิษการถวายอุทิศกลาปนาบทบทนี้ไปเถิดอายุเลยเนี่ยมียกให้มาเหรอแม่ละยกเลยมาดูนักพัฒนามหาเถระที่เจ้าอาวาสวัดป่าแพรกวัดสุขธรรมที่วัดมหาเถระผู้ทรงไว้ในสวดบทสาธยายบทสวดบทปัตตนาและก็โบราณซึ่งทุกท่านที่ได้มาดูตลอดจนถึงการนมัสการไหว้พระหลวงปู่ครูบาตั้งแต่ตั้งมีชีวิตอยู่ก็คงจะรู้และทราบในส่วนของศิลาจารวัดของหลวงปู่จะมีต่อได้มาฟังมาน้อมส่งยังบนพระปิญาของหลวงปู่สุวรรณจันทรามหาเถระบาลในวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้เดินทางมาถึงแล้วที่จะบันทึกภาพในความทรงจำตาของทุกท่านนั้นเป็นมีพยานก็ทัศน์ดีลุนะครับหวังเป็นนักเป็นคนทำอัตตาสาววัดขบวนเทียนลำใหญ่ลำงามบรรจุยักษ์สวัสดิ์ของผู้สอนเจ้าสติซึ่งถูกจ้างวานเป็นราคาเป็นวัฒนธรรมความเชื่อความเลื่อมใสของชาวนานาไทยของเราในโบราณสถานสืบเนื่องจากเจ้าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่พระเจ้าประจักษ์จากการสมเราจะเป็นพระมหาเถระเจ้าทั้งหลายอยู่ในจุดแก่พระผ้าต่อจากการเลิกทราบตรงสตาอยู่ที่ที่มีการพระราชทานเพลิงศพเก็บไว้ซึ่งสิ่งทำกรรมฐานอันดีงามและนับเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งแก่ผู้ที่จากไปแก่ผู้ที่เป็นแก่มรณภาพเป็นที่คณะสิคณะสงฆ์นำโดยอาจารย์พระมหาประเสริฐพัฒนาจาโรเจ้าอาวาสได้เชิญชวนพี่น้องศรัทธามาบุญได้แต่งสร้างอย่างปราสาทแก้ววิมานธรรมอันมีต้นพัดสติลินตัวใหญ่อันโด่งดังกองทัพแห่งสยามสังหารและปราสาทแก้วกองทัพยังทั้งสี่
คิดแต่เราเป็นเด็กปราสาทไม้ทำปราสาทหลังไหนไม่เป็นแขกเรือหลังจากสละสถานตั้งแต่ที่ตั้งศพในวิหารแล้วก็มาสู่งานเป็นปราสาทในการนี้นะครับขอพระพุทธมาพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคณะนะครับแล้วก็ที่ผู้การเจ้าคณะตำบลตั้งต้นนะครับในเรื่องปัญหาในการนักแสดงคณะวันนี้จะเป็นพระมหาเทราสานะครับพระเทราโนเทระได้ร่วมการเดินทางกับพี่น้องคณะสภามาก็ถวายอย่างตั้งใจเพื่อพยานร่วมในที่นี้นะครับเป็นรับเอกาจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเลยนะครับสำหรับแต่ละวัดต่างๆนะครับเราเดินทางมาถึงแล้วหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นะครับพระมหาเถระโนเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่จะถวายทานในวันนี้นะครับประกอบการพระราชทานที่กำลังถามเตียงนะครับศาลาหรือว่าถามเตียงที่ต้อนรับยังคณะสงฆ์ของวัดนะครับยังพระคุณแต่ละวัดเลยนะรับถวายทานปฏิสิทธานะครับวันนี้เพื่อถวายทานแล้วจะขอไหว้สาพระราชทานพระคุณท่านที่บทบทพิธีที่กำลังถามเตียงเต็มหลักใหญ่นะครับซึ่งมีเก้าอี้ที่รับรองของโสงที่คณะสงฆ์คณะสัตยาวัดป่าแห่งวัดสิงห์ไปน้อมถวายทานพระเจ้าอย่างพระบาทสมเด็จพระถวายอย่างวัดทานกาแฟและสักการะพระมหาเถระทุกข์แล้วก็ของสงฆ์ในการปฏิบัติของคณะสงฆ์ที่ได้รับถวายพระเจ้าถือรับเป็นผู้นำในวันนี้นะครับปฏิบัติคณะลูกศิษย์ลูกศิษย์วัดป่าแห่งที่มีเสื้อทิศโลโก้แล้วก็ที่จะขอเอิญขอเอิญไปเลยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีเพื่อตัวขึ้นมาที่ไว้ในส่วนของ
ปริยเทศเสียงครับขออนุญาตประชามันไปถึงอาจารย์ชัดชัยบุญชัยอาจารย์ชัดชัยบุญชัยครับขอมาพบที่โดมประลัมพิธีกรรมอาจารย์คุณโอตัวไหนครับคุณโอตัวขอสองท่านก็ประชาสัมพันธ์ถึงคุณอาจารย์สุวิทย์กันทวังครับคณะกรรมการภายในสถานที่ของวัดป่าแพงนะครับและเจ้าหน้าที่สองท่านมาพบกับผมที่โดมอำนวยการโดมพิธีการกรรมเจ้าหน้าที่จากฝ่ายอาคารสถานที่ครับพิธีการในภาคบ่ายวันนี้จะเริ่มในเวลา 12:30 นาทีเป็นต้นไปโดยในขณะนี้พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้กราบรัตนามาสวดมาติกาในภาคบ่ายก็กำลังทยอยเข้ามาสู่บริเวณโดมพิธีการซึ่งขณะนี้พระเถระผู้ใหญ่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดป่าดาราพิรมพระรามหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาถึงอย่างบริเวณมณฑลพิธีณโดมพิธีการเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทางพระมหาเถรานุเถระทุกรูปซึ่งในภาคบ่ายวันนี้พระสงฆ์มหาเถรานุเถระจำนวนถึง90 กว่ารูปที่จะได้โปรดเมตตามาสวดมาติกาพิจารณาพระไตรบังสุกุลก่อนที่จะเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูประธรรมศาสนคุณพดุงนันทกามหาเถรได้เวลา 15 นาฬิกานะครับพร้อมในขณะนี้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมืองพ่อค้าประชาชนตลอดจนถึงสถาญาติโยมได้เข้ามาสู่ยังบริเวณโดมพิธีการในนี้และได้เข้านั่งในที่รับรองที่ทางคณะกรรมการจัดงานได้จัดเตรียมรับรองไว้ครับ
เ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค8ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครองค์ประธานสงฆ์ในพิธีในภาคบ่ายวันนี้ที่เคารพอย่างสูงนมัสการพระมหาเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูปเรียนท่านผู้มีเกียรติคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านพิธีบำเพ็ญกุศลสวดมาติกาถวายเครื่องสังเฆตก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณในภาคบ่ายวันนี้จะเริ่มต้นโดยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลหลังจากนั้นพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระจำนวน94ตน44รูปจากได้โปรดเมตตาสวดมาติกาหลังจากที่พระสงฆ์ทางนั้นสวดมาติกาจบลงจักได้น้อมประเคนจตุปัจจัยทายธรรมเครื่องสังเฆตแด่พระสงฆ์หลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงอนุโมทนาหลังจากที่พระสงฆ์ทั้งปวงอนุโมทนาจบแล้วก็จะเข้าสู่พิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพระดงนันทกะมหาเถรเป็นลำดับไปบัดนี้ได้เวลาที่จะเริ่มพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจพระสงฆ์สวดมาติกาในเบื้องต้นประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าองค์พระประธานด้านบนเบื้องหน้าพญานกหัสดิลิงอันเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพระดุงนันทกามหาเถรได้ลำดับต่อจากนี้ไปจึงขอเรียนเชิญท่านอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้าองค์พระประธานครับกับขณะนี้ท่านนายกอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญผู้ร่วมพิธีทางนั้นประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับในพร้อมกันนั้นขอได้รับเกียรติจากท่านอรุณีกระจ่างแสงประธานแผนกคดีผู้บริโภคในศาลอุทธรณ์ภาค5จุดธูปเทียนแท่งทองน้อยณเบื้องหน้ารูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาเจ้าอุปถัมภ์ศาสนคุณพระดงนันทกะมหาเถรลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญผู้ร่วมพิธีทางนั้นกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลตามลำดับ
าบัดนี้ครับอิมินาสกาเดนะปุถทังอภิปูชัยยามาอิมินาสกาธัมมังอภิปูชัยยามาอิมินาสกาเดนะสังฆังอภิปูชัยยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะอัสสามิโสปันเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเชิญทุกท่านสมาทานเบญจศีลพร้อมกันครับมะยังพันเตเวสงเวสงรักขนาตยาติสารเนนะสหาสารเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง
งสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีเสขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ อะตินนาตานาเวระมณีเสขาปะตังสมาธิยามิ อะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีเสขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวระมณีเสขาปะตังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ โสราเมรยามัชฌะปะมาตาฐานาเวระมณีเสขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ อิมาเนปัญจสิกขาปตาเนสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคะสัมปตา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติ สาธุ ตัสมาสีลังวิโสทะเย อามาพันเตลำดับต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ทางนั้นจะเมตตาสวดมาติกาธรรมสังกินีปาฐะกราบพระรัตนาณบัดนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาละธรรมาอัพพยากตาธรรมาสุขายาเวทนายาสัมปโยตาธรรมาอาทุกยาสัมปโยตาธรรมาอาทุกขมาสุขายาเวทนายาสัมตาธรรมาเวปากาธรรมาเวปากาธรรมะธรรมาเนวาเวปากานาเวปากาธรรมะอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนาธรรมาสังเกเลทัสสังเกเลสิกาธรรมาสังเกเลสิเลสิกาธรรมาสังเกเลทาสังเกเลธรรมาสาเวตกาวิจาลธรรมาอาเวตกาวิจาลมัตตาธรรมาอาเวตกาวิจาลธรรมาปิเต
มาสุขาสังหาคาตาธรรมาอุเปกขาสังหาคาตาธรรมาทัสสะเนอาตัพพาธรรมาภาวานายาปะหาตัพพาธรรมาเนวัทัสสะเนนะวานายาอาตัพพาธรรมาทัสสะเนนะปะหาตัพพาเหตุกาธรรมาภาวะปังหาตัพพาเหตุกาธรรมาเนวัทัสสะเนนะนะภาวานายาปังหาเหตุกาธรรมาอาจายาคาเมโนธรรมาอปัจจายาคาเมโนธรรมาเนวะโนนาปัจจายาคาเมโนขาธรรมาอะเสขาธรรมาเนวะเสขานาเสขาธรรมาปาริตาธรรมาตาธรรมาอัปปมานาธรรมาลัมมานาธรรมาปัจจุธรรมามัชฌิมาธรรมาปะนิตาธรรมาตาเนยตาธรรมาสัมมาตาเนยตาธรรมาอเนยตาธรรมามัคคาลัมมานาธรรมาตุกาธรรมามัคคาเทปติโนธรรมาอุปปันนาธรรมาอนุปปันนาธรรมาอุปปาทิโนธรรมาอนาคาตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารัมมานาธรรมาอนาคาตาลัมมานาธรรมาตาธรรมาภาหิทธาธรรมาอาชาตาธาธรรมาอาชาตาลัมมานาธรรมาภาหิทธาลัมมานาธรรมาอาชาตาธาลัมมานาธรรมาสะเนทัสสนาสัพปติฆาธรรมาอเนทัสสนาสัพปติมาอเนทัสสนาปฏิฆาธรรมาเหตุปัจจโยนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตละปัจจโยสัมมานันตละปัจจโยสหชาตปัจจโยปัจจโยนิสัยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยโยเวปะกะปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยอวิคตปัจจโย1 2สาธุสาธุสาธุพระสงฆ์ทั้งปวงได้เมตตาสวดมาติกาจบลงเป็นที่เรียบร้อยได้ลำดับต่อจากนี้ไปจะก่อเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายสังฆทานเพื่อที่จะอุทิศถวายกัลปนาผลแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพระดุงนันทกามหาเถรเบื้องต้นขอเชิญทุกท่านตั้งนะโม3จบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลำดับต่อจากนี้ไปจะทุกท่านได้กล่าวด้วยนะครับ อิมานิมะยังพันเตจตุปัจจยานิสัปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนจยามะสาตุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิจตุปัจจยานิสัปาริวารานิปฏิคันหาโตอัมหากังติฆรตังหิตาญะสุขาญะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งจตุปัจจัยไทยทานพร้อมตั้งเครื่องบริวารตั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกขุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งจตุปัจจัยไทยทานพร้อมตั้งเครื่องบริวารตั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าตั้งหลายเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนาคุณพระดงนันทกะมหาเถรผู้ถึงแก่มรณภาพจากไปและเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุลำดับต่อจากนี้ไปจากได้น้อมถวายจตุปัจจัยทายธรรมโดยเบื้องต้นจะประเคนกันมาพูดเป็นเบื้องแรกจึงขอเรียนเชิญคุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรวัดป่าแพ่งได้น้อมอธิษฐานจิตถวายจตุปัจจัยทายธรรมปูจาพระพุทธณเบื้องหน้าองค์พระประธานบนมหาปราสาทพญานกขัสสดิริงขณะนี้คุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรวัดป่าแพ่งกำลังอธิษฐานจิตน้อมถวายพระใจปูจาพระพุทธเพื่อน้อมบุญอุทิศถวายแด่หลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณลำดับต่อจากนี้ไปจากได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเครื่องสังเฆตแด่พระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระในเบื้องต้นขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีเจ้าคณะเขตสัมพันธวงศ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครในนามของคณะศิษยานุศิษย์ในหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณน้อมถวายวัตถุธรรมบูชาสังเฆตแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมกุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามก็กราบรัตนาพระเดชพระคุณครับ
หลังจากที่พระเดชพระคุณพระวีรุธรรมมุนีได้ถวายวัตถุธรรมเครื่องแสงเคสแด่องค์ประธานสงฆ์ก็คือพระเดชพระคุณพระธรรมกุณาภรณ์แล้วนะครับจะขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพดังมีรายนามต่อไปนี้เข้าน้อมประเคนวัตถุธรรมเครื่องบูชาสังเคสแด่พระเจ้าพระสงฆ์ณบัดนี้ครับขอเชิญคุณนฤทธิ์แห่งจีรจราชคุณนรุณศรีบำเพ็ญคุณแม่ยุพินพรสินทุเขียวอาจารย์สุรีพรขันธสีมาคุณทิวิมลผู้ประดิษฐ์คุณประยูนชุ่มใจคุณสมบูรณ์วิชจุธากุลอาจารย์นิกรจันทรประเสริฐคุณนัทประพัฒน์ทวีวุฒิพันธุกรอาจารย์สุทธิศักดิ์ประสิทธิ์บุรีรักษ์คุณพัทธีราอินทรพาณิชย์ท่านดร.พิสมัยตรีวิชาคุณแม่สมพรเหมรานนท์คุณสุวิทย์วุฒิใสคุณวิมาลาพัวพันธ์เสรีทันตแพทย์กิจจาตั้งทางธรรมคุณพิเชษฐ์ธนันชัยคุณสมศักดิ์บุญตระกูลภูลทวีคุณพัทรอาจารย์พงศวาสนิยมค้าคุณแม่สีพันธ์ขันธสีมาคุณนครวสุวัฒน์คุณเยาวลักษณ์สุภามิ่งมงคลคุณแม่ปทุมพรสุรวัฒนวิเศษอาจารย์พัฒนุชชนะนนท์คุณณลินีปรัชญานนท์คุณจานเพ็ญอนุวงศ์ประถมคุณจิรนันท์ศรีอาจคุณวนิดากันทสาคุณสมบูรณ์มหาวานบ้านแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่คุณปรงประถมรังสิยังกูลคุณอัชราสุกเกษมคุณการทีราการนาดีคุณประภาพัฒน์จงสถาพรทรัพย์คุณประภาศรีปรีชามาศคุณนันทการนิมานวัฒนากับขอเรียนเชิญนะครับคณะเจ้าภาพที่ได้มีรายชื่อนะครับในการที่จะเข้าน้อมถวายวัตถุเทธรรมเครื่องบูชาสังเคสแด่พระเจ้าพระสงฆ์นะครับคุณเสกสรรขันธสีมา
ซึ่งเป็นนายนามที่เป็นคณะเจ้าภาพนะครับ คุณยานิพัฒน์ไทยสวัสดิ์ผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาแม่ริม คุณเรโนอาจารย์เรโนชุ่มวารีนะครับคุณพัชรีพันธ์แสงเนตรผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาท่าแพคุณเบญจวรรณบุญมาประคุณพ่อมานิโตไพบูลย์อาจารย์สุทธิศักดิ์ประสิทธิ์บุรีรักษ์และขอเชิญลูกหลานนะครับลูกหลานของหลวงปู่นะครับได้ขึ้นถวายนะครับก็เรียนเชิญท่านอาจารย์พันนีครับบุญประเสริฐครับซึ่งในวันนี้นะครับทางคณะศิษยานุศิษย์ได้รับกุศลสิทธิ์กุศลเจตนาจากคณะสัตยาญาติโยมที่มาร่วมพิธีกันอย่างนักนะครับซึ่งจะได้ขอเรียนเชิญท่านได้เข้าน้อมประเคนวัตถุแทนธรรมเครื่องบูชาสังเกตขอเรียนเชิญท่านสวัสดิ์เจริญสุขผู้บริหารเชียงใหม่สุขสวัสดิ์ค้าไม้นะครับคุณสุพันธ์สุทพัชออนสิริพินทุคุณแม่สิริพินนะครับคุณแม่เทียมจันทร์สิริพินคุณแม่คำใสขันธสีมาคุณแม่สมหมายธนศรีคุณวิรินนิสาเจียรสาธิตท่านเกรียงศักดิ์เจียรสาธิตผู้บริหารภัตตาคารเจตงเฮงได้ให้เกียรติในเข้าถวายนะครับคุณแม่เพ็ญจันทร์เจียรสาธิตคุณยายวาสนาสุกเกษมคุณพิเชษฐ์ธนาชัยคุณมงคลพรชื่นชูวงศ์จากกรุงเทพมหานครคุณแม่บุภาจันเที่ยงขอเรียนเชิญนะครับคุณจิตราสารติอาภาคุณนวรัตน์คุณพัชราพรคุณสองมาศสุภรักษ์คุณพอใจสรณิชัยนันท์ชัยยันคุณสมศักดิ์คุณปราณีชัยพิบาล
ต็มซิมไงเต็มซิมเนื่องจากว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านยังนะครับกับเราได้เชิญท่านพันเอกสุนทรมานวะนะครับเขาน้อมประเคนขออนุญาตในการที่จะขอเรียนเชิญทีมทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับทุกท่านนะครับขออนุญาตท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ทั้ง4ท่านเลยครับขอเรียนเชิญครับขอสุมาภัยที่บ่ได้เอ่ยนามนะครับขอเรียนเชิญท่านรองทั้ง4ท่านท่านขอเรียนเชิญท่านพิสุทธิ์ทะกุลเลขานุการนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านภวริศกาญจนเกตรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านวีรวิทย์ธีรสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดในอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านธวัชชัยอุบลพิทักษ์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านชาตรีเชื้อมโนชาญอดีตรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครับกับขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าน้อมประเคนวัตถุทายธรรมกับขณะนี้ท่านคณะสภาเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้น้อมประเคนเครื่องบูชาสังเฆตครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อจากนี้ไปขอเมตตาธรรมในพระมหาเถรานุเถระทุกรูปได้อนุโมทนาคาถาณบัดนี้ครับยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตเปตานังอุปกัปปติอิเชตังปะเทตังตุมหังเคปะเมจันตุเปปุเรนตุกัปปะจันโทปนะละโสยะถามะนิโชติละโสสัพพิติโยเววัชชันตุสัพพะโลกโคเวนัสตุมาเตจัลลายโยสุขีเทคายุภาวะอภิวาทนาสีจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติวันโนสุขังพระลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสาขาจาเมทัชชาปุเพกตมนุสสลังโกวายาวันยาปาเลเทวนานาตังเปตานามัฏฐายาเอวังติทันติยาตะโยโคทักเขนาเทนาสังฆมเหสุปฏิเทตาทิคาลตังสถานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังเนทัสสิโตเปตานะปูชาโอ
โอลาลาภลัญจะภิกขุปะทินนังตุมเหงิปุญญังตังอนัปปะกันเตภวตุสัพพะมังคลังลักขันตุเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพกันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสะทาโสถีสัพพะมังคลังลักเขนัสสะทาโสถีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุพระสงฆ์พิธีทั้งปวงได้ทั้งหมดธนาคาถาจบลงนะครับแต่ลำดับต่อจากนี้ไปเขาจะกล่าวคำหยาดน้ำแผ่เมตตาเพื่อที่ส่วนกุศลถวายเป็นกัลปนาผลแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถรอิตังตานาคัมมังเนปานาปาจาโนเนจังเอตังศีลกัมมังเนปานาจาโยหอนโตโนเนจังเอตังภาวนากัมมังเนนาปัจจายโยหอนโตโนเนจังยังกินเจโกสาลังกาตาพังกัมมังเปเหอัมเหกาตังปุญญังโนโมทันโตโสนันโตพนโตเยเตวาเบ่งทานเดอาเตคาตาดิคาโยกาสาตาสัพพะสัตตาสังปะเรหะโตมาตาเปตาโสเกตาหนโตปะโมจัตโตสัพเพญาตากาโสเกตาโตกาปะโมจัตโตสัพเพอะญาตากาอันโตโตคาปะโมจัตโตสัพเพเปสาสัพเพกาสัพเพเปตาโสเกตาหนโตโมจัตโตสัพเพนาคันตาโสเกตาหนโตโมจัตโตสัพเพเทวาโสเกตาหนโตปะโมจันโตสัพเพอาจาเลโยปัจจยาอันโตโตคาปะโมจันโตสัพพะสัมปติโยจันโตโวลำดับต่อจากนี้ไปก่อนนิมนต์นี่ก็เชิญทุกท่านหันหน้าไปทางสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณนะครับเอาจากได้ขอกราบพระคุณท่านพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพพะอังอาปาราทังคามาเมพันเตอาโนเทตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังตัพพังสาโตสาโตอะโนโมทามิไปก่อนเธอทุกท่านหันหน้าไปทางพระมหาเถระทุกรูปนะครับจะได้ขอขมาพระมหาเถระทุกรูปวันตาเมพันเตสัพพังอาปาราทังคามาเบพันเตมะญากาตังปุญญังสามินาโมทิตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังตัพพังสาโตสาโตอะโนโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต
พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณประดุงนันทกามหาเถรในภาคบ่ายวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นลงนะครับแถมสกรรมหนึ่งเวลาประมาณ 14 นาฬิกาจะเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกามหาเถรซึ่งในช่วงนี้ก็กำลังเป็นช่วงของการเตรียมพิธีการทางฝ่ายพิธีการนะครับในช่วงนี้ก็จะขอนิมนต์พระมหาเถระได้นั่งพักผ่อนกันสักกำหนึ่งแล้วก็ในขณะนี้ท่านผู้มีเกียรตินะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนถึงผู้ร่วมพิธีทุกท่านก็กำลังทยอยนะครับทยอยเข้ามาสู่ยังบริเวณมณฑลพิธีเพื่อที่จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับก็เมื่อได้เวลาก็จะได้เรียนเชิญทางฝ่ายพิธีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพอันมีท่านอาจารย์ดร.กรภพศรีสันนะครับพร้อมจะได้ดำเนินการเป็นพิธีกรดำเนินพิธีการต่อไปครับในช่วงนี้ก็พระมหาเถระก็จะได้พักผ่อนการตามสะดวกก่อนนะครับลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ที่มาครับพระมหาเถระเข้ามารับมาเอาสังฆทานสังเฆตกรรมเอาสังฆทานสังเฆตเก็บนะครับเพื่อที่จะได้เคลียร์พื้นที่ให้เกิดความกว้างขวางในการที่จะร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ก็ตามกำหนดการนะครับในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะได้เริ่มพิธีการนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนขอไก่รอเรือ2898เชิญท่านไปติดต่อที่รถท่านตัวเองท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนขอไก่รอเรือ2898เชิญไปติดต่อที่รถของท่านในขณะนี้ตัวเองนะครับกับขณะนี้นะครับเราก็กำลังจะเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับซึ่งถ้าหากว่าทางฝ่ายพิธีการพร้อมแล้วก็จะได้เรียนเชิญทางฝ่ายพิธีการได้ดำเนินรายการต่อไปคณะสดาญาติโยมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในขณะนี้ก็
ก็เชิญทุกท่านหลังจากที่เขาร่วมพิธีทักษิณานุปทานเสร็จสิ้นแล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังเตรียมท่านก็สามารถจะพักผ่อนกันก่อนนะครับในช่วงนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญทางฝ่ายพิธีการนะครับท่านอาจารย์ดร.กรพศ ศรีสันพิธีกรในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกมหาเถรได้ดำเนินรายการณบัดนี้ครับน้อมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8วัดไตรมิตรวิทยารามซึ่งได้เป็นพระมหาเถระที่ได้ให้ความเมตตากับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงนามท่านผู้มีเกียรติที่จะได้รับเกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลทั้งรายนามของพระสงฆ์องค์พิธีที่ได้ให้ความเมตตามาประกอบพิธีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในวันนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมการต่อเนื่องตามลำดับเพื่อให้เป็นการบันทึกเอาไว้ซึ่งอนุสรณ์แห่งความทรงจำของบรรดาศิษยานุศิษย์ในโอกาสนี้หากคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งจะบันทึกภาพสำหรับหน่วยงานผู้มีเกียรติที่มาร่วมกันในการประกอบพิธีในวันนี้เป็นเบื้องต้นครั้นบันทึกภาพเสร็จแล้วจะได้เข้าสู่พิธีการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อไปดังนั้นหากว่าส่วนของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติหน่วยงานที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีอันสำคัญทางจิตวิญญาณแห่งคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งที่จะบันทึกภาพขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่าถ้าหากว่าพิธีการเริ่มแล้วจะต่อเนื่องจนแล้วเสร็จถึงการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั่นเองดังนั้นจะไม่มีช่องว่างในการบันทึกภาพครับถ้าหากว่าหน่วยงานใดที่จะบันทึกภาพในช่วงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญหรือในส่วนของคณะสงฆ์นะครับที่จะได้ให้ความเมตตากับคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งนะครับในการประกอบพิธีในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านการส่งสการสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณท่านได้ชื่อว่าเป็นพระมหาเถระรัตตัญญูของคณะสงฆ์เขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เพราะในขณะที่ท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่นั้นท่านมีอายุที่มากกว่าพระมหาเถระรูปอื่นๆในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งในลำดับนี้นะครับพระเดชพระคุณพระบรมเสนาบดีฝ่ายสงฆ์ได้เมตตาเดินทางมาถึงยังบริเวณสถานที่แล้วครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อคณะสงฆ์ทั้งนั้นตลอดจนถึงท่านผู้ร่วมพิธีทุกท่านพร้อมก็จะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปหรืออาจจะมีในส่วนที่จะได้ถวายการต้อนรับพระอิริยาบถแด่พระมหาเถระที่ได้ให้ความเมตตาโดยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7กรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งท่านได้ให้ความเมตตาเป็นอย่างมากกับคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งในคราวที่วัดป่าแพ่งได้นำเสนอในโครงการวัด5 สอนะครับท่านก็ได้ให้ความเมตตาแนะนำกับท่านเจ้าวาดวัดป่าแพ่งพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทธจาโรและการพัฒนาวัดส่งเสริมกิจกรรมของวัดบ้านวัดโรงเรียนพระเดชพระคุณท่านได้เมตตาเป็นอย่างยิ่งครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในบริเวณของวัดป่าแพ่งนั้นเป็นบริเวณที่ไม่กว้างใหญ่เท่าไรนักแต่ว่าเต็มไปด้วยความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านทั้งนี้เกิดขึ้นจากคำแนะนำของพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในวันนี้และทราบมาในเบื้องต้นว่าพระเดชพระคุณท่านจะได้ให้ความเมตตาอยู่ร่วมพิธีจนแล้วเสร็จสลายสรีระสังขารในภาคเย็นด้วยสำหรับพิธีการในตอนเย็นนำเรียนท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาทราบครับหลังจากที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วในสถานที่แห่งนี้จะทำการรื้อถอนสิ่งของต่างๆออกไปนะครับเวลา 18 นาฬิกาจะได้มีการสวดมาติกาจากนั้นทอดผ้าบังสุกุลและสดับรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาจากนั้นกะโลงครั้นแล้วประธานในพิธีจุดไฟสลายสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณนั่นเองดังนั้นท่านที่จะมาร่วมพิธีในช่วงนี้แดดค่อนข้างที่จะร้อนมากพอสมควรนะครับก็หลบอยู่ในร่มนิดหนึ่งในส่วนของการทอดผ้าไตรบังสุกุลที่คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดป่าแพ่งได้นำเรียนท่านผู้มีเกียรติหลายฝ่ายหลายคณะนะครับเพื่อได้ร่วมทำบุญสลายสรีระสังขารซึ่งการสลายสรีระสังขารนั้นคือการคืนสู่ความเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะหลายท่านเป็นเจ้าภาพหลายๆส่วนเจ้าภาพในแต่ละอย่างทั้งหมด7รายการซึ่ง7รายการนั้นได้รวมปัจจัยที่ทำบุญก็คือ 7,500 บาททั้งถวายพระสงฆ์ทั้งจตุปัจจัยทายธรรมตลอดจนถึงผ้าไตรย่ามตลปัดต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็จะรับครบทั้งหมดทุกอย่างฉะนั้นในวันนี้นะครับถือว่าเป็นความงดงามแห่งการบูชาพระมหาเถระผู้รัตตัญญูผู้เอกอุในเรื่องของการเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ตันแบบฉบับล้านนาหลายท่าน10 ปีที่ผ่านมาจะรู้ถึงเกียรติศัพท์ร่ำลือของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณว่าท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านของประเพณีและการสวดมนต์ตันล้านนาโดยพระมหาเถระหลายรูปเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่และวันนี้มาถึงคราวที่ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลอยู่ที่แผ่นดินของประเทศไทยในดินแดนล้านนาที่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณได้สร้างสมอบรมมาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดงดงามที่สุดประณีตที่สุดในวันนี้จึงเป็นภาพแห่งความงดงามว่าความดีที่เราทุกคนทุกท่านทำเอาไว้นั้นทำดีให้โลกลือสร้างชื่อให้คนกล่าวขานและสร้างตำนานให้คนระลึกถึงจะถูกบันทึกไว้ตราบนิจนิรันดร์ท่านที่เคารพทุกท่านครับณเบื้องหน้าแห่งปราสาทนกหัสดีลิงอันเป็นสถานที่สลายสรีระสังขารขององค์หลวงปู่อันเป็นที่เคารพยิ่งนี้องค์หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณท่านชี้จุดและตำแหน่งว่าหากว่าท่านได้ละสังขารไปแล้วขอให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้นำสรีระสังขารของท่านมาสลายที่นี่ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการจัดสร้างออกเมนพระราชทานเพลิงศพและสร้างปราสาทนกหัสดีลิงถวายองค์หลวงปู่นั่นเองครับ
โดยการร่วมบุญในส่วนของท่านที่มาร่วมบุญต่างๆขออนุญาตนำเรียนเพื่อทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากำหนดการนะครับกำหนดการถัดจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลจากนั้นบังสุกุลจะทอดทั้งหมดนะครับ100 ไตรตามเจตนาปรารภของคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดป่าแพ่งโดยจะขอรับเกียรติเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ทางคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดป่าแพ่งได้นำเรียนเชิญไว้เป็นชุดละ10 ท่านนะครับโดยได้รับครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งตลอดจนถึงคณะครูโรงเรียนที่ได้รับเกียรติเรียนเชิญร่วมปฏิบัติพิธีการทางศาสนาให้เป็นผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติโดยวิธีการปฏิบัตินั้นนำเรียนเพื่อทราบว่าเมื่อถึงเวลาแล้วคณะครูที่เป็นผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลจะตั้งแถวโดยนำผ้าไตรบังสุกุลวางบนพานถือเป็นระเบียบทิวแถวจากนั้นจะยืนที่เบื้องต้นณด้านหน้าบันไดปราสาทนกหัสดีลิงเป็นแถวมาครั้นแล้วพิธีกรประกาศรายนามของท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเกียรติเรียนเชิญในแต่ละชุดท่านใดที่มีรายนามก็ขอให้ออกมาณเบื้องหน้าแล้วยืนตรงรอเบื้องหน้าผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลครั้นพร้อมแล้วครบทั้ง10 ท่านพิธีกรจะได้เรียนเชิญท่านรับผ้าไตรบังสุกุลจากนั้นเรียนเชิญขึ้นไปที่ชั้นที่1ของฐานปราสาทพญานกหัสดีลิงแล้วยืนรอณด้านหน้าครั้นพร้อมแล้วจึงทอดผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกันครับนั่นเป็นชุดที่1ถือแนวปฏิบัติเช่นนี้แม้นชุดที่2ที่3ที่4จนถึงชุดที่10ก็ถือแนวปฏิบัติเช่นเดียวกันจึงนำเรียนคณะเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติที่ได้ขอรับเกียรติไว้ได้ทราบเป็นเบื้องต้นครับลำดับนี้พระสงฆ์ที่คณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดป่าแพ่งได้ทอดฎีกาอาราธนาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในภาคบ่ายขอรับเมตตาอาราธนานั่งอย่างเก้าอี้รับรองที่จะได้ประกอบพิธีต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลตอนนี้ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับอีกประมาณ3 นาทีจะได้เริ่มพิธีกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งกราบนมัสการพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับลำดับนี้พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลในพิธีออกเมนพระราชทานเพลิงศพ
อุทิศถวายแด่หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทโกอายุ93ปีพรรษา72ณเมนชั่วคราวสนามโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงตรงกับวันอาทิตย์21มกราคมพุทธศักราช2567กระผมดร.กรภพศรีสันพิธีกรได้รับเมตตาธรรมจากคณะสงฆ์วัดป่าแพงให้เป็นผู้ดำเนินพิธีการบัดนี้ได้เวลาประกอบพิธีการทอดผ้าไตรบังสุกุลแล้วลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในชุดที่หนึ่งในการทอดผ้าไตรบังสุกุลมีรายนามดังต่อไปนี้ครับท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเกียรติเรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่1จำนวน10ท่านเมื่อกระผมประกาศรายนามแล้วเรียนเชิญได้ออกมาณเบื้องหน้าถัดจากนั้นยืนให้ตรงหน้าเจ้าหน้าที่ผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลครั้นพร้อมแล้วกระผมจะให้สัญญาณในการรับผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกันจากนั้นรับผ้าไตรบังสุกุลแล้วถือขึ้นไปยืนเป็นแถวหน้ากระดานณเบื้องหน้าครั้นพร้อมแล้วจะขอเรียนเชิญได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกันครับท่านผู้มีเกียรติชุดที่1มีรายนามดังต่อไปนี้ครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากคุณนฤทธิ์เฮงจีรจรัสท่านที่2ขอได้รับเกียรติจากคุณอรุณศรีบำเพ็ญท่านที่3ท่านที่3ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์สุริพรขันธศรีมาท่านที่4ขอได้รับเกียรติจากคุณทิพย์วิมลผู้ประดิษฐ์ท่านที่5ขอได้รับเกียรติจากคุณประยูนชุ่มใจท่านที่6ขอได้รับเกียรติจากคุณสมบูรณ์วิชจุธากุลท่านที่7ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์นิกรจันทรประเสริฐท่านที่8ขอได้รับเกียรติจากคุณณัฐประภัทรทวีวุฒิพันธุกรและท่านที่9ขอได้รับเกียรติจากคุณประภาสีปรีชามาศหลานของหลวงปู่ท่านที่10ขอได้รับเกียรติจากคุณเพชรรัตน์ใหม่ชุมพูขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในชุดที่1ครับเรียนเชิญได้ไปยืนรอให้ตรงณเบื้องหน้าของเจ้าหน้าที่ผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลครับท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่1จะได้พร้อมกับอีก2ท่านขอเรียนเชิญคุณบรรลบนามวงพรหมนะครับนายกสหธรรมเชียงใหม่เรียนเชิญครับเมื่อพร้อมแล้วเรียนเชิญรับผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกันครับถัดจากนั้นถือผ้าไตรบังสุกุลขึ้นไปที่ณเบื้องบน
ชั้นที่หนึ่งของปราสาทพญานกหัสดีลิงแจ้จากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้ให้คำแนะนำท่านครับโอกาสนี้ขอรับเมตตาธรรมมารัตนาพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่หนึ่งดังต่อไปนี้ครับหนึ่งขอรับเมตตาพระครูวิบูลย์เจตยาธรรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนสองขอรับพูนสามขอรับเมตตารัตนาพระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์เจ้าคณะตำบลศรีเตี้ยจังหวัดลำพูนรูปต่อไปขอได้รับเมตตารัตนาพระครูรัตนสุตานุโยคเจ้าวาดวัดดอนแก้วรูปที่ห้าขอได้รับเมตตารัตนาพระครูสุนทรวิริโยภาสรูปที่หกขอได้รับเมตตารัตนาพระสมุนิคมจัตตานุรักษ์โขรูปที่เจ็ดขอได้รับเมตตารัตนาพระอธิการสุรชัยสุรชโยรูปที่แปดขอได้รับเมตตารัตนาพระครูอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายรูปที่เก้าขอรับเมตตาอาราธนาพระครูบัณฑิตวราภิมลวัดดงหนองเป็ดและรูปที่สิบขอรับเมตตาปัญโยกราบเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับเมื่อพระคุณเจ้าได้ขึ้นพร้อมหน้าเบื้องหน้าจะได้พิจารณาผ้าไตรบังสกุลในชุดต่อไปนะครับในชุดต่อไปที่ทอดผ้าไตรบังสุกุลจะขอเมตตาอนุญาตพระคุณเจ้าให้ท่านผู้มีเกียรติที่ทอดผ้าไตรบังสุกุลนั้นลงมาก่อนนะครับลงมาก่อนเนื่องจากว่าแดดค่อนข้างที่จะร้อนก็เป็นการดูแลสุขภาพสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่หลายท่านอายุมากแล้วครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับชุดที่สองจำนวน10ท่านเตรียมตัวนะครับกับลงสองข้างซ้ายขวานะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับในชุดที่สองนี้หลังจากทอดผ้าไตรบังสุกุลเสร็จแล้วเรียนเชิญลงบันไดสองข้างซ้ายขวาได้เลยนะครับครับขอทางด้วยนะครับเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะร้อนขอความรวดเร็วในการทำหน้าที่แต่ละฝ่ายนะครับชุดที่สองมีรายนามดังต่อไปนี้ครับหนึ่งขอเรียนเชิญคุณพ่อมานิตโตไพบูลย์สองขอเรียนเชิญอาจารย์สุทธิศักดิ์ประสิทธิ์บุรีรักษ์สามขอเรียนเชิญนางสาวพัทธีราอินทรพานิชสี่ขอเรียนเชิญดร.พิสมัยตรีวิชาห้าขอเรียนเชิญคุณเบญจวรรณบุญมาประเสริฐหกขอเรียนเชิญคุณสมพรเหมรานนท์เจ็ดขอเรียนเชิญคุณสุวิทย์วุฒิใสแปดขอเรียนเชิญคุณวิมาลาพัวพันธ์เสรีเก้าขอเรียนเชิญทันตแพทย์กิจจาตั้งทางธรรมและสิบขอเรียนเชิญคุณพิเชษฐ์ธนัญชัยในการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่สองเมื่อทั้ง10ท่านพร้อมและทอดผ้าไตรบังสุกุลเสร็จแล้วเรียนเชิญลงที่บันไดซ้ายขวาได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับรอประนมมือด้านล่างนะครับโอกาสนี้ขอรับเมตตาอาราธนาพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลดังต่อไปนี้ครับหนึ่งขอรับเมตตาอาราธนาพระครูวรสัจจานุกูล
เจ้าวาดวัดเมืองขอนเจ้าคณะตำบลป่าไผ่2กราบอาราธนาพระครูบัณฑิตธรรมาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวัดพระนอนขอนตาล3กราบอาราธนาพระครูมโนนบุญญากรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ริม4กราบอาราธนาพระครูพิพัฒนสารโกศลเจ้าอาวาสวัดต้นซ่านสามัคคีอำเภอฝาง5กราบอาราธนาพระครูไพศาล6กราบอาราธนาพระครูศรีสิทธิพิมลเจ้าคณะตำบลเวียงเขต2วัดศรีบุญเรือง7กราบอาราธนาพระครูวิสุทธิธรรมรักษ์เจ้าคณะตำบลเวียงเขต1 8กราบอาราธนาพระมนัสพุทธสโรวัดแม่อายหลวง9กราบอาราธนาพระประหลัดจรูญญาณวิทย์วชิระปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแม่อายหลวงและ10กราบอาราธนาพระมหานิคมมหาพินิกขมโนเจ้าวาดวัดภาวนานิมิตรอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ขอรับเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่20ท่านโดยมีคุณพ่อมานิตโตไพบูลย์อาจารย์สุทธิศักดิ์ประสิทธิ์บุรีรักษ์นางสาวพัทธิราอินทรพานิชดรพิสมัยตรีวิชาคุณเบญจวรรณบุญมาประเสริฐคุณแม่สมพรเหมรานนท์คุณสุวิทย์วุฒิสัยคุณวิมาลาพัวพันธ์เสรีทันตแพทย์กิจจาและคุณพิเชษฐ์ธนันชัยครับโอกาสนี้พระคุณเจ้าในชุดที่2ได้รับเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับลำดับนี้พระสงฆ์ที่คณะสงฆ์วัดป่าแพ่งทอดดีการัตนาพร้อมแล้วกราบนิมนต์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับครับลำดับต่อไปเป็นรายนามของท่านผู้มีเกียรติในชุดที่3นะครับชุดที่3มีรายนามดังต่อไปนี้1ขอเรียนเชิญนางสาวพัชรีพันธ์แสงเนตรผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาท่าแพ2ขอเรียนเชิญคุณพัทราโตไพบูลย์บริษัทโรงน้ำแข็งรัตนโกสินทร์3ขอเรียนเชิญอาจารย์พงศ์สวัสดิ์นิยมค้า4ขอเรียนเชิญคุณแม่ศรีพันธ์ขันธศรีมา5ขอเรียนเชิญคุณนครวสุวัฒน์6ขอเรียนเชิญนางสาวเยาวลักษณ์สุภมิ่งมงคล7ขอเรียนเชิญคุณแม่ประทุมพรสุรวัฒนวิเศษ8ขอเรียนเชิญอาจารย์นิกรจันทรประเสริฐ9ขอเรียนเชิญอาจารย์พัฒนุชชนะนนท์และ10ขอเรียนเชิญคุณธนันชิตอัศรางอังกูลเรียนเชิญทั้ง10ท่านครับ
ลำดับนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้ง10ท่านได้พร้อมณเบื้องหน้าของเจ้าหน้าที่ผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลแล้ว โอกาสนี้เรียนเชิญรับผ้าไตรบังสุกุลพร้อมกันขอเรียนเชิญครับและขอรับเมตตาอาราธนาพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่3ดังต่อไปนี้ครับ 1. กราบอาราธนาพระครูประหลัดปรีชาเจ้าคณะตำบลแม่อายวัดพระธาตุปู่แช่ 2. ขอรับเมตตาอาราธนาพระครูรัตนวรานุรักษ์เจ้าคณะตำบลแม่สาววัดกาวีละ 3. กราบอาราธนาพระครูวรกิจจาพรเจ้าคณะตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตอง 4. กราบอาราธนาพระครูสถิตธรรมาภินันท์รองเจ้าคณะอำเภอสันป่าตองวัดอินทวิชัย 5. กราบอาราธนาพระครูประภัสชัยคุณเจ้าคณะตำบลสันปู่เลยเขต2วัดชัยสถาน 6. กราบอาราธนาพระครูสถาพรธรรมโชติเจ้าคณะปู่เลยเขต1วัดดอนชัย 7. กราบอาราธนาพระครูวิสิทธิ์ธรรมกรเจ้าคณะตำบลสันกลางวัดศรีมาราม 8. กราบอาราธนาพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าฝางอำเภอดอยสะเก็ด 9. กราบอาราธนาพระครูพิพัฒน์ศรีละสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลและ 10. กราบอาราธนาพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเมืองขอนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในชุดต่อไปเตรียมตัวนะครับแต่ยังไม่ต้องออกมาขอประกาศรายนามเตรียมตัวไว้ก่อนครับ10ท่าน1เจ้าสุรีณเชียงใหม่2คุณณลินีปรัชญานนท์3อาจารย์เรนูชุ่มวารี4คุณจันเพ็ญอนุวงศ์ปฐม5นางสาวธิตินันชีววัฒน์6คุณสมพรหุตะวรากร7คุณจิรนันท์ศรีอาจ8คุณวนิดากันทสา9คุณประภาพัฒน์จงสถาพรทรัพย์และ10คุณสมบูรณ์มหาวันบ้านแม่อายครับเตรียมตัวในชุดต่อไปครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่3และกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่3ที่ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลไปแล้วซึ่งประกอบด้วยนางสาวพัชรีพันธ์แสงเนตรคุณพัทราโตไพบูลย์อาจารย์พงศวัสดิ์นิยมค้าคุณแม่ศรีพันธ์ขันทศรีมาคุณนครวสุวัฒน์นางสาวเยาวลักษณ์สุภมิมงคลคุณแม่ประทุมพรสุระวัฒนวิเศษอาจารย์นิกรจันทรประเสริฐอาจารย์พัฒนุชชนะนนท์และคุณธนันชิตอัศรางอังกูลครับลำดับต่อไปเป็นรายนามท่านผู้มีเกียรติในชุดที่4จำนวน10ท่านดังต่อไปนี้ครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากเจ้าสุรีณเชียงใหม่ท่านที่2ขอได้รับเกียรติจากคุณณลินีปรัชญานนท์ท่านที่3ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์เรนูชุ่มวารีท่านที่4ขอได้รับเกียรติจากคุณจันเพ็ญอนุวงศ์ปฐมท่านที่5ขอได้รับเกียรติจากคุณธิตินันชีววัฒน์ท่านที่6ขอได้รับเกียรติจากคุณสมพรหุตะวรากรท่านที่7ขอได้รับเกียรติจากคุณจีรนันท์ศรีอาจท่านที่8ขอได้รับเกียรติจากคุณวนิดากันทสาท่านที่9ขอได้รับเกียรติจากคุณประภาพัฒน์จงสถาพรทรัพย์และท่านที่10ขอได้รับเกียรติจากคุณสมบูรณ์มหาวันบ้านแม่อาย
พระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลจำนวน10 รูปดังต่อไปนี้ครับ 1. ขอรับเมตตารัตนาพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพง 2. กราบอาราธนาพระครูสุนทรวิพาทที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภออมก๋อยวัดแสนทอง 3. กราบอาราธนาพระครูบุรีตารกานุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดอินทารามอำเภอเชียงดาว 4. ขอรับเมตตากราบอาราธนาพระครูปลัดสุวัฒนเมตตาคุณเจ้าคณะอำเภอสันทรายธรรมยุทธวัดเจดีย์หลวง 5. กราบอาราธนาพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอวัดป่ารัชดารามจังหวัดลำพูน 6. กราบอาราธนาพระครูสุวัฒน์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเสมิง 7. กราบอาราธนาพระครูมงคลวิสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม 8. กราบอาราธนาพระครูสันตจิตตาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอดอยเต่า 9. กราบอาราธนาพระครูสุทธิยานรังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางและ 10. กราบอาราธนาพระครูสุนทรขันติรัตน์เจ้าคณะอำเภอสันป่าตองขอรับเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติในชุดที่5นะครับเตรียมตัวไว้ขอประกาศรายนามแจ้งให้ทราบเบื้องต้นก่อนนะครับ 1. คุณยานิพัฒน์ไทยสวัสดิ์ 2. คุณปรุงปฐมรังสียางกูล 3. คุณเพ็ญพักยงศิริวัฒน์ 4. คุณแม่เองอรัญญสิทธิ์ 5. คุณกฤษณะสุกเกษม 6. คุณแม่ปุผาจันเที่ยง 7. คุณการทีราการนาดี 8. คุณณพัฒน์กิมเหลียง 9. คุณนันทการนิมานวัฒนาและ 10. คุณแม่ถนัดอุ่นกันทาบ้านแม่เลียบจังหวัดเชียงรายครับเตรียมตัวในชุดที่5ครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระคุณเจ้าองค์พิจารณาไตรบังสกุลในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติในชุดที่5ที่กระผมได้ประกาศรายนามแล้วเตรียมตัวนะครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากคุณยานิพัฒน์ไทยสวัสดิ์ผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ริม 2. ขอได้รับเกียรติจากคุณปรุงปฐมรังสียางกูล 3. ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญพักยงศิริวัฒน์ 4. ขอเรียนเชิญคุณแม่เองอรัญญสิทธิ์ 5. ขอเรียนเชิญคุณกฤษณะสุกเกษม 6. ขอเรียนเชิญคุณแม่ปุผาจันเที่ยง 7. ขอเรียนเชิญคุณการทีราการนาดี 8. ขอเรียนเชิญคุณณพัฒน์กิมเหลียง 9. ขอเรียนเชิญคุณนันทการนิมานวัฒนาและ 10. ขอเรียนเชิญคุณแม่ถนัดเช่นเดียวกับชุดก่อนๆยืนรอให้พร้อมณเบื้องหน้าของผู้เชิญผ้าไตรบังสุกุลครับขอรับเมตตารัตนาพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลดังต่อไปนี้ครับ 1. ขอรับเมตตาพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดง 2. ขอรับเมตตาอาราธนาพระครูกันตะศรีลานุยุตเจ้าคณะอำเภอเวียงแหงวัดกองลม 3. กราบอาราธนาพระครูพิสารธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอแม่แตง 4. กราบอาราธนาพระครูสิริอาภากรเจ้าคณะอำเภอแม่ริม 5. ก
กราบอาราธนาพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทราย 6. กราบอาราธนาพระครูมงคลศรีละวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด 7. กราบอาราธนาพระครูวิมลญาณประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอสันกำแพง 8. กราบอาราธนาพระครูสาธรกิจโกศลเจ้าคณะอำเภอสารพี 9. กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวีรธรรมมุนีเจ้าคณะเขตสัมพันธวงศ์และ 10. กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ขอรับเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับในชุดที่ 6 ขออนุญาตประกาศรายนามเพื่อเตรียมความพร้อมไว้นะครับในชุดที่ 6 ประกาศรายนามเตรียมความพร้อมไว้นะครับ 1. ท่านอรุณีกระจ่างแสง 2. พันเอกพิเศษสุนทรมานวะ 3. อาจารย์มานิตขันธศรีมา 4. คุณเสกสรรขันธศรีมา 5. คุณคงเดชธรรมสิทธิ์ 6. คุณสุปรีวงคำมา 7. นายแพทย์สัตวัฒน์ทองสวัสดิ์ 8. คุณวีนากุลจลา 9. คุณอำนาจเปรียบปรางและ 10. คุณสมศักดิ์บุญตระกูลภูลทวีเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับลำดับต่อไปรายนามของท่านผู้มีเกียรติในชุดที่ 6 ครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากท่านอรุณีกระจ่างแสงผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 5ท่านที่ 2ขอได้รับเกียรติจากนายชัยธรปัญญาผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการแขวงทางหลวงชนบทพะเยาท่านที่ 6ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์มานิตขันธศรีมาท่านที่ 4ขอได้รับเกียรติจากคุณเสกสรรขันธศรีมาท่านที่ 5ขอได้รับเกียรติจากคุณคงเดชธรรมสิทธิ์ท่านที่ 6ขอได้รับเกียรติจากคุณสุปรีวงคำมาท่านที่ 7ขอได้รับเกียรติจากนายแพทย์สัตวัฒน์ทองสวัสดิ์ท่านที่ 8ขอได้รับเกียรติจากคุณวีนากุลจลาท่านที่ 9ขอได้รับเกียรติจากคุณอังและท่านที่ 10ขอได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์บุญตระกูลภูลทวีอดีตเทศมนตรีนครเชียงใหม่ขอเรียนเชิญครับและขอรับเมตตาธรรมอารัตนาพระคุณเจ้าอมพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดที่ 6 ดังต่อไปนี้ครับ 1.
พระครูอมรธรรมทัตวัดพันอ้น 2. พระครูอาทรสังวรคุณวัดบ้านท่อ 3. พระอธิการวิรัตปัญญาวัฒโนเจ้าวาดวัดเชตวัน 4. พระอธิการสมพงษ์อธิจิตโตเจ้าวาดวัดสำเภา 5. พระครูประหลัดปรีดาปัญญาวโรเจ้าอาวาสวัดดอกเอื้อง 6. พระสมุสิทธิชัยสิทธิยานวโรวัดอุปคุต 7. พระครูวรธรรมปราโมทย์วัดนันทาราม 8. พระครูประกาศชินธรรมวัดช่างของ 9. พระครูสุทธิจิตตารัตน์วัดหมื่นสารและ 10. พระมหาสมบัติชวนะเมธีขอรับเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับท่านผู้มีเกียรติในชุดที่ 7ที่จะได้รับเกียรติในการทอดผ้าไตรบังสกุลกระผมขออนุญาตประกาศรายนามเตรียมตัวนะครับ 1. คุณพ่อรัตน์ปาลพงศ์ 2. คุณชัญญาภาพิริยะอานันต์ 3. นายชาตรีเชื้อมโนชาญ 4. นางสาวพรฤดีพุทธิศรี 5. คุณสิริวัฒน์บุญเชื้อ 6. คุณสวัสดิ์เจริญสุข 7. คุณเกรียงศักดิ์เจียนสาธิต 8. นางสาววรัญญาเลิศวรกิจพิพัฒน์ 9. คุณมงคลยงสิริวัฒน์และ 10. คุณปิ่นนครศรีจันทร์เตรียมตัวในชุดที่ 7นะครับลำดับนี้พระสงฆ์องค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลได้พร้อมเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลในชุดที่ 6ครับลำดับต่อไปเป็นรายนามของท่านผู้มีเกียรติที่ได้ขอรับเกียรติในการทอดผ้าไตรบังสกุลชุดที่ 7ดังต่อไปนี้ครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากคุณพ่อรัตน์ปาลพงศ์ประธานกรรมการบริษัทพึ่งน้อยเบเกอรี่ท่านที่ 2ขอได้รับเกียรติจากคุณชัญญาภาพิริยะอนันต์สจ.เขตเชียงใหม่ 3ขอได้รับเกียรติจากนายชาตรีเชื้อมโนชาญอดีตรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ 4ขอได้รับเกียรติจากนางสาวพรฤดีพุทธิศรีสมาชิกสภาเทศบาลแขวงนครพิงค์ 5เรียนเชิญคุณสิริวัฒน์บุญเชื้อสมาชิกสภาเทศบาลแขวงนครพิงค์ 6ขอเรียนเชิญคุณสวัสดิ์เจริญสุขบริษัทสุขสวัสดิ์ขาไม้ 7ขอเรียนเชิญคุณเกรียงศักดิ์เจียนสาธิตภัตตาคารเจียทุ่งเฮง 8ขอเรียนเชิญนางสาววรัญญาเลิศวรกิจพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเซ็นทรัลเมโมเรียล 9ขอเรียนเชิญคุณมงคลยงสิริวัฒน์บยาวัชกรวัดป่าแพงและ 10ขอเรียนเชิญคุณปิ่นนครศรีจันทร์กรรมการอุปถัมภ์วัดป่าแพงเรียนเชิญทั้ง10ท่านในชุดที่ 7ครับและขอรับเมตตาอาราธนาพระคุณเจ้าอมพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่7นะครับ 1. พระครูสมุอนนท์อินทปัญโย 2. พระครูสมุบุญเลิศชยวังโส 3. พระครูวิโรธศรีลาภรณ์ 4. พระประหลัดจรินทร์ธรรมวโร 5. พระมหาโสพลโสภณสุธี 6. พระอาจารย์ประยูรกิติโสพโน 7. พระประหลัดวิทูลภูริวัฒโน
8พระรณชัยสัญญสัจโจ 9พระอนุสรณ์ธิตะรัตนยาโนและ10พระหนู ขอกราบเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับรูปที่10พระหนูซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่ครับในช่วงที่พระคุณเจ้าจะพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ขออนุญาตประกาศนำเรียนรายนามของท่านผู้มีเกียรติในชุดที่8ได้เตรียมตัวไว้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับท่านแรกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่2รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่3คุณจิโรจน์โรจนสวภาคท่านที่4คุณสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านที่5ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่6วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่7ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่8รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ท่านที่9ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่7เชียงใหม่และท่านที่10นายกพุทธสมาคมเชียงใหม่ครับเตรียมตัวในชุดที่8นะครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระคุณเจ้าองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่8ครับลำดับต่อไปเป็นรายนามของท่านผู้มีเกียรติในชุดที่8ดังต่อไปนี้ครับท่านที่1ขอได้รับเกียรติจากคุณพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่2ขอได้รับเกียรติจากคุณวิภาวันวรวุฒิพงษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่3ขอได้รับเกียรติจากคุณจิโรจน์โรจนสวภาคอดีตรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่4ขอได้รับเกียรติจากคุณสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านที่5ขอได้รับเกียรติจากคุณอารีพันจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่6ขอได้รับเกียรติจากคุณทวัชชัยอุบลพิทักษ์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่7ขอได้รับเกียรติจากคุณติรวัฒน์สุจริตกุลประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่8ขอได้รับเกียรติจากนายแพทย์สิริพจน์ศรีบัณฑิตกุลรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ท่านที่9ขอได้รับเกียรติจาก10เอกอำนวยปารมีแจ้ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่7เชียงใหม่และท่านที่10ขอได้รับเกียรติจากคุณพันนีบุญประเสริฐนายกพุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านครับ
โอกาสนี้ขอรับเมตตากราบอาราธนาพระมหาเถระองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุคุณตามลำดับรายนามต่อไปนี้ครับ 1. พระครูพิสารธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอแม่แตง 2. พระครูสิริอาภากร 3. พระครูโกศลธรรมวิจัย 4. พระครูมงคลศีลวงศ์ 5. พระครูวิมลญาณประยุทธ์ 6. พระครูสาธรกิจโกศล 7. พระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนี 8. พระเดชพระคุณพระสิทธิวชิรานุกูล 9. พระเดชพระคุณพระกิตติวิมลและ 10. พระเดชพระคุณพระศรีธรรมโสพลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับชุดที่9เตรียมตัวนะครับดังรายนามต่อไปนี้ครับชุดที่9 1. นายสุนทรยามสิริ 2. นางณภาพรยามสิริ 3. นายสาครขัตติยะ 4. นายสุธีสายสมาธิปัญญา 5. นายราชินตันตรานนท์ 6. นายอาคมกันทวงศ์ 7. นายสิทธิพันธ์เจิมจันทร์ 8. นายไพฑูรย์ปั้นแก้ว 9. นางสาวดาริกาเตชะวังและ 10. ว่าที่ร้อยตรีเตรียมตัวนะครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระมหาเถระองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุคุณในชุดที่8ครับลำดับต่อไปเป็นรายนามของท่านผู้มีเกียรติในชุดที่9ชุดรองสุดท้ายครับขอได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติรายนามดังต่อไปนี้ 1. ขอเรียนเชิญนายสุนทรยามสิริรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ 2. ขอเรียนเชิญนางนภาพรยามสิริรองประธานสภา 3. ขอเรียนเชิญนายสาครขัตติยสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงเมงราย 4. ขอเรียนเชิญนายสุธีสายสมาธิปัญญาสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงเมงราย 5. ขอเรียนเชิญนายราชินตันตรานนท์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงเมงราย 6. ขอเรียนเชิญนายอาคมกันทวงศ์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงเมงราย 7. ขอเรียนเชิญนายสิทธิพันธ์เจิมจันทร์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงเมงราย 8. ขอเรียนเชิญนายไพฑูรย์ปั้นแก้วผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ 10. ขอเรียนเชิญ 9. ขอเรียนเชิญนางสาวดาริกาเตชะวังผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรมและ 10. ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีชสิทธิวัฒน์กันยายนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสตอยขอเรียนเชิญครับและขอรับเมตตาธรรมกราบอาราธนาพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลดังต่อไปนี้ครับ
1. พระครูวรสัจจานุกูล 2. พระสมุโอฬารวชิระปัญโย 3. พระครูบัณฑิตวราภิมล 4. พระครูศรีพัฒนกิจ 5. พระอธิการสุรชัยสุรชโย 6. พระสมุนิคมจัตตานุรักษ์โข 7. พระครูสุนทรวิริโยภาส 8. พระครูรัตนสุตานุโยก 9. พระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์และ 10. พระครูอินทวุฒิคุณขอรับเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติในชุดสุดท้ายที่จะได้เตรียมตัวไว้นะครับในชุดสุดท้ายที่จะได้เตรียมตัวนะครับมีท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นายภวริศกาญจนเกตนายธีรวิทย์ธีรสวัสดิ์นายวีรวิทย์ธีรสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีนายพิสุทธิ์ทกุลรองนายกเทศมนตรีนายสุทัศน์สีล้อมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนายกันกวีอินทธิรานายศักดิ์พลยอดบางเตยนายดุสิตบูรณพิมพ์นางสาวสุธารัตน์สุดเขตและนายมนชัยพลเกียรติก้องครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่สองขอได้รับเกียรติจากนายภวริศกาญจนเกตรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่สามขอได้รับเกียรติจากนายวีรวิทย์ธีรสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่สี่ขอได้รับเกียรติจากนายพิสุทธิ์ทกุลรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่ห้าขอได้รับเกียรติจากนายสุทัศน์สีล้อมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านที่หกขอได้รับเกียรติจากนายกันกวีอินทิราสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงนครพิงค์ท่านที่เจ็ดขอได้รับเกียรติจากนายศักดิ์พลยอดบางเตยสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงนครพิงค์ท่านที่8ขอได้รับเกียรติจากนายดุสิตบูรณพิมพ์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงนครพิงค์ท่านที่9ขอได้รับเกียรติจากนางสาวสุธารัตน์สุดเขตรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่และท่านที่10ขอได้รับเกียรติจากนายมนชัยพงเกียรติก้องรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ขอเรียนเชิญครับโดยในชุดที่10นี้ขอรับเมตตารัตนาพระมหาเถระองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลดังต่อไปนี้ครับ1ขอรับเมตตาพระเดชพระคุณพระกิตติวิมลรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ธรรมยุทธ์ขอรับเมตตาอารัธนาพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหริพูนชัย
3. กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ห้องสอนวัดป่าดาราพิรมย์ 4. ขอรับเมตตาธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 วัดไตรมิตรวิทยาราม 5. ขอรับเมตตากราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระสุวรรณเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ 6. ขอรับเมตตาอาราธนาพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดวัดวังสิงคำ 7. กราบอาราธนาพระครูโอภาสปัญญาคมรองเจ้าคณะอำเภอเสมิง 8. กราบอาราธนาพระครูอนุยุทธสังฆกิจ 9. กราบอาราธนาพระครูสาธรกิจโกศลและ 10. กราบอาราธนาพระครูวิมลญาณประยุทธ์กราบเมตตาด้วยความเคารพอย่างสูงครับโดยเมื่อพระมหาเถระองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดสุดท้ายพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ที่แต่งกายชุดปกติขาวที่ทางเจ้าภาพคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดป่าแพ่งได้ประสานไว้จะเตรียมตัวตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานครับโอกาสนี้พระมหาเถระในชุดสุดท้ายพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระมหาเถระองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดสุดท้ายโดยเป็นความเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 วัดไตรมิตรวิทยารามที่ได้ให้ความเมตตาต่อคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งซึ่งท่านได้ร่วมพิธีในการบำเพ็ญกุศลสวดในคืนสุดท้ายและนอกจากนี้เป็นเมตตาธรรมอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ห้องสอนซึ่งพระเดชพระคุณได้เมตตาเป็นเจ้าภาพการบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมด้วยนั่นคือการทอดผ้าไตรบังสุกุลและพระมหาเถระพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับโอกาสนี้เจ้าหน้าที่ที่จะประสานงานในด้านหน้าซึ่งจะขอเรียนเชิญข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาวติดแขนทุกเพื่อที่จะได้รับกล่องเพลิงพระราชทานต่อไปซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ที่ได้ยืนรับกล่องเพลิงพระราชทานครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในลำดับพิธีการกระผมขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเพื่อทราบว่าเมื่อเจ้าหน้าที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามายังพื้นที่แล้วท่านที่อยู่ที่เต็นท์ประรำพิธีทุกท่านนะครับก็ขอให้อยู่ในอาการอันสงบครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งแต่งกล่องเพลิงพระราชทานพร้อมณที่อันเหมาะสมแล้วจากนั้นจะนำเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับครับโดยการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อเสร็จสิ้นพิธีการแล้วนำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาทราบว่าทางเจ้าหน้าที่วัดป่าแพ่งไม่ได้แจกดอกไม้จันทร์ให้กับผู้ร่วมพิธีครับแต่จะขอรับเกียรติเรียนเชิญท่านได้มารับที่ด้านหน้าโดมพิธีการนะครับโดยจะขอกล่าวความกรุณาตั้งเป็น2 แถวนะครับในการขึ้นในการที่จะได้รับดอกไม้จันทร์นะครับซึ่งจะหยิบบนพานที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้เมื่อขึ้นไปที่ชั้น1ของปราสาทนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ก็ขอให้ลงซ้ายและขวาจากนั้นรับของที่ระลึกนะครับซึ่งก็จะมีข้าราชการครูนะครับที่ได้ข้าราชการครูนะครับที่จะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการแล้ววันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะประกอบพิธีสลายสรีระสังขารหรือภาษาชาวบ้านของเราคือเผาจริงนะครับซึ่งในการสลายสรีระสังขารนั้นหลายท่านได้เคยเห็นภาพบรรยากาศการสลายสรีระสังขารของพระมหาเถระดินแดนล้านนาซึ่งเป็นไปด้วยความนอบน้อมและบูชาเป็นการถวายความเคารพต่อพระมหาเถระที่คณะศรัทธาได้เคารพเป็นอย่างยิ่งโอกาสนี้นะครับก็จะเรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้แนะนำข้าราชการที่แต่งกายชุดปกติขาวยืนรับกล่องเพลิงพระราชทานแนววิธีการปฏิบัติต่อไปขอเรียนเชิญครับ ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กลุ่มหน่วยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับนี่คือแนววิธีการปฏิบัตินะครับหลังจากที่ไหว้แล้วทุกท่านจะแยกย้ายไปนั่งที่เก้าอี้รับรองที่เหมาะสมนะครับส่วนท่านที่อยู่ในบริเวณพิธีทั้งหมดนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามาขอให้นั่งอยู่ในอาการอันสงบนะครับการลุกซึ่งจะลุกเพียงครั้งเดียวคือตอนที่ประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างสูงยิ่งเรียนนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถระอายุ93ปีพรรษา72อดีตเจ้าวาดวัดป่าแพ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่21มกราคมพุทธศักราช2567โดยมีลำดับพิธีการดังนี้เบื้องแรกข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาวติดแขนทุกตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานจากนั้นเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทานตั้งแต่งในที่อันเหมาะสมแล้วเมื่อสถานที่พร้อมโดยเบื้องต้นกระผมจะได้ขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ได้รับเกียรติจากพันเอกพิเศษสุนทรมานวะประกาศหมายรับสั่งถัดนั้นผู้อำนวยการวิธิมากันยายนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งประกาศประวัติเกียรติคุณและคำไว้อาลัยและลำดับสุดท้ายดร.เสพบัณฑิตโหน่งบัณฑิตอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายขับเสภาถวายเป็นอาจาริยกรรมการมหาเถรสมาคมครั้นแล้วประธานในพิธีทอดผ้าพิจารณาผ้าไตรประธานและประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับบัดนี้เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วลำดับต่อไปขอรับเกียรติเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่จะปฏิบัติหน้าที่หันหน้าไปทางทิศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ถัดจากนั้นถวายเคารพ1 ครั้งและกลับหลังหันเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปขอเรียนเชิญครับบัดนี้เกียรติคุณอันสูงยิ่งแห่งชีวิตแห่งสมณเพศของพระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถระอดีตเจ้าวาดวัดป่าแพ่งศิษยานุศิษย์น้อมใจถวายเป็นอาจาริยบูชาและได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพลำดับนี้ขอรับเกียรติเรียนเชิญพันเอกพิเศษสุนทรมานวะอ่านหมายรับสั่งเรียนเชิญครับที่16711สำนักพระราชวัง15พฤศจิกายน2566พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทโกอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งณเมนชั่วคราวโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่21มกราคม2567เวลา 15.00 นาฬิกาพระราชทานเพลิงหน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณเพื่อทราบติดต่อ
ขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังเกียรติคุณยังปรากฏเกียรติยศยังลือชาเพราะความดีที่ทำมาออกบัญชาให้เป็นไปท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเกียรติคุณแห่งคุณงามความดีของพระมหาเถระรูปหนึ่งได้ถูกบันทึกเอาไว้เป็นเกียรติอันสูงยิ่งแห่งวงศ์ตระกูลลำดับนี้ขอได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการวิธิมากันยายนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งประกาศเกียรติคุณประวัติและคำไว้อาลัยขอเรียนเชิญครับนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาที่เคารพสูงยิ่งเรียนนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านดิฉันนางวิธิมากันยายนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้รับเกียรติจากคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ให้เป็นผู้ประกาศเกียรติคุณประวัติและคำไว้อาลัยของพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งเพื่อได้กรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณนามเดิมพดุงรัตนะถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่3 เมษายน 2473 ปีมะเมียณบ้านป่าแพ่งวังสิงคำถนนเมืองสมุทรตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เป็นบุตรของนายคุณรัตนะและนางน้อยรัตนะมีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวน4 คน 1. นายวิ่งรัตนะ 2. นางพวงสร้อยพัฒนวงศ์ 3. พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณ 4. พระบุญเป่งกิติทโรในวัยเยาว์บิดาและมารดาได้ตั้งชื่อว่าอยู่เซียงต่อมานายเม่งคุณแซ่โคผู้เป็นบิดาได้เดินทางกลับไปประเทศจีนแม่น้อยจึงได้พาเด็กชายอยู่เซียงไปอยู่กับลุงชื่นรัตนะตั้งแต่นั้นมาครั้นเข้าเรียนชั้นประถม2จึงได้เปลี่ยนชื่อสกุลใหม่ว่าบุญมารัตนะในประวัตินี้ขอเรียกขานนามของท่านว่าหลวงปู่ความที่ลุงชื่นเป็นสลาผู้มีความเชี่ยวชาญในการก่อสร้างจึงเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปขณะนั้นหลวงปู่จึงได้มีโอกาสติดตามลุงชื่นไปหลายแห่งโดยเฉพาะการก่อสร้างภายในวัดทำให้หลวงปู่เข้าออกวัดเป็นประจำจนเป็นอุปนิสัยเคยชินกับวัดเรื่อยมาคราวหนึ่งท่านได้พบครูบาเจ้าศรีวิชัยซึ่งคณะศรัทธาห้อมล้อมเป็นจำนวนมากทำให้จิตใจของท่านน้อมสู่ร่มกาสาวพักตร์ทวีคูณขึ้นครั้งแรกท่านได้ฝากตัวเป็นขโยมวัดคอยรับใช้พระสงฆ์ช่วยงานพระสงฆ์เมื่อพระอธิการบุญปั่นเห็นว่ามีอัธยาศัยมั่นคงในสมณเพศแล้ว
จึงได้อนุญาตให้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช 2490 โดยมีอธิการหมวกสุภาโร เจ้าอาวาสวัดเชียงมั่นเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมความจำเป็นเลิศจำบทสวดได้แม่นยำตั้งแต่เป็นสามเณรจนพระอธิการบุญปั่นยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาพุทธศักราช 2492 ท่านได้สอบได้นักธรรมชั้นตรีและนักธรรมชั้นโทในปีถัดมาแต่ไม่ผ่านนักธรรมชั้นเอกเนื่องจากมีอุปสรรคด้านครูสอนขณะเดียวกันท่านได้ร่วมกับเจ้าอธิการศรีนนท์ช่วยสอนหนังสือและช่วยงานวัดเป็นอย่างดีจนได้รับความไว้วางใจจากท่านเจ้าอาวาสและคณะศรัทธาเสมอมาหลวงปู่ได้รับการอุปสมบทเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2494 ณ พันธสีมาวัดป่าแพ่งได้รับฉายาว่านันทโกโดยมีพระอภัยสาตันทวังโสเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเชตวันเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอธิการอินถาเจ้าอาวาสวัดเชียงมั่นเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการบุญมีเจ้าอาวาสวัดลอยเคาะเป็นพระอนุสาสวนาจารย์ครั้นเมื่อพระอธิการศรีนนท์สุภาโรเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งมรณภาพลงหลวงปู่ได้รับให้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งและดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอีก2 ปีถัดมาพุทธศักราช 2513 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอนุจรตรวจข้อสอบนักธรรมสนามหลวงและเป็นกรรมการสอบบาลีและช่วยงานคณะสงฆ์ตามลำดับการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแม้ต้องรับภาระธุระพระศาสนาหนักเพียงใดก็ตามหลวงปู่ได้ทุ่มเทพัฒนาวัดควบคู่กับขัดเกลาจิตใจด้วยการสร้างศาสนวัตถุและศาสนบุคคลดังนี้ด้านสร้างศาสนวัตถุท่านได้รับการอุปถัมภ์จากคณะศรัทธาในการสร้างและบูรณะศาสนวัตถุในวัดป่าแพ่งที่ยังไม่เสร็จก็สร้างให้สมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มพูนให้ดียิ่งขึ้นไปบูรณะวิหารให้งดงามอุปถัมภ์สร้างโบสถ์ให้มั่นคงส่งเสริมเจดีย์เนรมิตวัดให้น่าอยู่เชิดชูพระศาสนาให้ถาวรดังนั้นจึงเห็นได้ว่าท่านได้เป็นนวกรรมมัฏฐายีที่ยอดเยี่ยมอีกท่านหนึ่งของคณะสงฆ์ด้านศาสนาบุคคลท่านมุ่งเน้นส่งเสริมการศึกษาตั้งมั่นในพระธรรมวินัยใส่ใจปฏิบัติฝึกหัดเทศนาเมตตาสาธุชนดำรงตนเป็นชินบุตรให้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งศาสนาทายาทผู้นำทางจิตวิญญาณตลอดชีวิตแห่งสมณเพศหลวงปู่ท่านเป็นยอดแห่งพุทธบุตรปรากฏความโดดเด่นในด้านต่างๆคือท่านเป็นนักสวดที่แม่นยำท่านเป็นผู้นำด้านสมาธิท่านเป็นยอดดำรินักสร้างท่านมีพลังนักเสกท่านเป็นเอกนักส่งเสริมท่านเป็นยอดอนุรักษ์ของเดิมโบราณท่านเป็นยอดมุ่งมั่นการศึกษา
ท่านเป็นยอดเมตตามหาชนทุกกิจที่ท่านทำทุกคำที่ท่านสอนทุกพรที่ท่านให้คือหัวใจที่ท่านอุปถัมภ์ด้วยเมตตาแผ่บารมีให้แก่สายญานุศิษย์ให้ตั้งมั่นบุญเดิมเพิ่มเติมบุญมีชีวิตที่สดใสและมีจิตใจที่สดชื่นบันเทิงทั้งทางโลกและทางธรรมดั่งนามที่พระอุปชาได้มอบให้ในมณฑลอุปสมบทว่านันทโกแปลว่าผู้บันเทิงในทางโลกและทางธรรมหลวงปู่มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านการสวดมนต์ตันประเพณีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ล้านนาเทศนาแบบพื้นเมืองตลอดถึงศึกษาค้นคว้าตำรายาสมุนไพรจนเป็นที่ประจักษ์หลวงปู่เป็นพระมหาเถระที่มีสุขภาพแข็งแรงเพราะท่านใช้สมุนไพรที่ท่านศึกษามาบำรุงร่างกายกระทั่งเมื่ออายุได้80 ปีคณะศิษยานุศิษย์เป็นห่วงสุขภาพของหลวงปู่จึงได้อาราธนาหลวงปู่งดรับกิจนิมนต์และพักผ่อนอยู่ประจำที่วัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากระทั่งต้นปี 2566 หลวงปู่เกิดอาการปวดท้องศิษยานุศิษย์จึงได้นำส่งพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้และได้รักษาตามอาการเรื่อยมาเนื่องด้วยหลวงปู่มีอายุมากแล้วจึงทำให้อวัยวะบางอย่างเสื่อมโทรมไปจึงทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอีกหลายอย่างตามมาทีมแพทย์จึงได้รักษาเพียงตามอาการเช่นเดิมอย่างเต็มกำลังความสามารถแต่ก็ไม่สามารถหยุดยื้อสังขารไปลมหายใจสุดท้ายของพระมหาเถระผู้ทรงอันเป็นที่เคารพยิ่งได้ในที่สุดท่านจึงได้ละสังขารไปเมื่อวันเสาร์ที่18 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 17:01 นาทีสิริอายุ93 ปี 72 พรรษาในโอกาสสุดท้ายนี้ทั้งหลายขอเชิดชูปูชนียบุคคลมหาเถระบูชาด้วยลำนำเสภาคารวะด้วยจิตนบน้อมเคารพยิ่งขอเชิญท่านด็อกเตอร์เสพบัณฑิตโหน่งบัณฑิตอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายได้ถวายสัทธเสภามหาเถระบูชาเป็นลำดับต่อไปอาจาริยบูชานันทกาพิทุติคาถาหังราภิจาลาภานังลาภสการโรจะปูชิโตสัพเพเดวาสัพเพมนุสสปิยัมรักขันตุมามนุสสะเดวาภิปูจิโตโหติ
สีรวาโยมหาเทโลสุสิกขิโตสุสังวุโตเมธาวีมันตทาโรจามันตสัจชายโกวิโดธัมมานุธัมมะสัมปันโนเมตตาการุญญาธารโกอุชนิโยจะสิทสานามปัสสาดิโกมนุญญโกอภิโชอติสันตุโธเวโชเพสัชชการโรวะวุฒโธคาดิราวาเสนันดโกติมหาเทรัญจะปาโมขังสังฆานันจะปิตังวามหาชนัมปิปาทิปังวะตังสิรสานามามิหันติวิสุทธิทรงองค์ปราดวาทพจน์วิสุทธิปรตองค์ธรรมคำพระศาสตร์วิสุทธิศีลวิสิทธิลำตามรอยบาทวิสุทธิชาติสาวกพุทธอุตตมงโกสลาสาธยายมันตรยานโกวิทะสัจชาการชาญกิจทรงวิทะปรีชายุทธพุทธวงศ์วิเศษทรงองค์ธงชัยเนยชนวันธนปูชาปารมีสีประสงค์เอกเผ่าพงพดุงศาสตร์ญาติมักผลพดุงธรรมคำจุนนุนนำตนนามมงคลพระครูอุปธรรมศาสนคุณ
ท่านที่เคารพทุกท่านครับในลำดับนี้เพื่อเป็นการนอบน้อมไว้อาลัยด้วยจิตคารวะยิ่งแด่พระมหาเถระอันเป็นที่สักการะบูชาขอกราบนิมนต์เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านประสานมือที่หน้าตักหลับตาไว้อาลัยเป็นเวลาสักครู่หนึ่งขอบพระคุณครับพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถระอายุ93ปีพรรษา72อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่21มกราคมพุทธศักราช2567ลำดับนี้ได้เวลาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีทอดผ้าไตรประธานในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมขอเรียนเชิญครับและขอรับเมตตาธรรมยิ่งจากพระเดชพระคุณพระบรมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ประธานในพิธีพิจารณาผ้าไตรประธานในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับและโอกาสนี้นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านลุกขึ้นยืนเรียนเชิญครับตุปาจารามมานัมปันจโยอาติปาตินาจาโยเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ
ลำดับนี้พระมหาเถระจะได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์โดยจะรับดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าครับจะขอรับเมตตาเป็น2 แถวซึ่งพระมหาเถระที่ได้ให้ความเมตตาในวันนี้มีพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ได้นำพระมหาเถระจากนั้นพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอทางเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกให้พระมหาเถระด้วยนะครับรอพระสงฆ์ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วนะครับจะได้ขอรับเกียรติท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่โดมประรำพิธีนะครับต่อเนื่องจากพระสงฆ์โดยท่านผู้มีเกียรติจะขอความกรุณาท่านเป็น2 แถวนะครับท่านที่อยู่ฝั่งซ้ายก็จะหยิบดอกไม้จันทร์ด้านซ้ายท่านที่อยู่ฝั่งขวาก็จะหยิบดอกไม้จันทร์ด้านขวานะครับแล้วก็ลง2 ฝั่งนะครับลงด้านหน้าของพญานกหัสดีลิงและด้านหางของพญานกหัสดีลิงนะครับในโอกาสนี้เมตตาพระมหาเถระคณะสงฆ์ที่ร่วมในการถวายอาลัยและส่งสการสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณซึ่งจะขึ้นวางดอกไม้จันทร์ต่อเนื่องตามลำดับในนามของคณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดป่าแพ่งกราบขอบพระคุณนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกรรมมหาเถระครับและกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดปทุมคงคาที่ได้กรุณาและเมตตาธรรมอย่างยิ่งต่อคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งในส่วนของพระสงฆ์องค์พิธีครับเป็น2 แถวนะครับเป็น2 แถวจะได้ขยับแถวได้เร็วขึ้นนะครับท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมไว้อาลัยขอเรียนเชิญตั้งแถวเป็น2 แถวได้เลยนะครับขอเป็น2 แถวครับซึ่งนับว่าเป็นบารมีธรรมอย่างดียิ่งที่ศิษยานุศิษย์ได้รับจากน้ำธรรมคำสอนของพระครูปถัมภ์ศาสนคุณได้พร่ำสอนให้แก่มวลศิษยานุศิษย์ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีให้ตั้งมั่นอยู่ในการประพฤติชอบเรียกว่าเป็นพระมหาเถระผู้ทรงรัตตัญญูและธรรมะปฏิบัติที่หลวงปู่ได้พร่ำสอนเอาไว้นั่นก็คือการได้มีเมตตาต่อแถวเรียนเชิญเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้เลยนะครับท่านที่ขึ้นฝั่งซ้ายก็ลงซ้ายท่านที่ขึ้นฝั่งขวาก็ลงขวานะครับซึ่งทางด้านขวามือท่านอัศนีบรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยเป็นอย่างดียิ่งนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีนะครับหลังจากที่ลงซ้ายลงขวาแล้วรับของที่ระลึกจากทางเจ้าหน้าที่คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งที่มาอำนวยความสะดวกให้เราไม่รีบช้าๆใจเย็นๆนะครับโดยเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ครับจะได้สลายสรีระสังขารนะครับโดยจะเริ่มพิธีในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นท่านที่วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้ว
ตอนเย็นนะครับจะไม่มีการวางดอกไม้จันทร์อีกแล้วนะครับจะมีเฉพาะช่วงเวลานี้ส่วนท่านใดที่จะน้อมรำลึกนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบว่าในส่วนของสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะได้ปรับเปลี่ยนสถานที่เพราะฉะนั้นวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วท่านที่จะบันทึกภาพนะครับก็ยังพอทันอยู่นะครับโอกาสที่จะได้บันทึกภาพในขณะนี้ผู้ร่วมพิธีที่ร่วมกันวางดอกไม้จันทร์กับท่านที่มาร่วมพิธีนะครับตอนนี้จิตใจจดจ่อนะครับอยากจะถวายสักการะในวาระสุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามครับแดดร้อนอาจจะไม่ต้องแออัดจนเกินไปนะครับเพราะว่าท่านได้ถูกล็อกสเปคไว้แล้วนะครับเป็น2 แถวเท่านั้นจะขึ้นมากกว่าแถวก็ไม่ได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือด้านบนนะครับด้านบนนั้นรองรับได้ค่อนข้างที่จะจำกัดอย่างมากนะครับค่อนข้างจำกัดอย่างมากซึ่งในขณะนี้นะครับศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมถวายอาลัยแด่หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณซึ่งท่านได้พรั่งพร้อมด้วยคุณธรรมแห่งวิสุทธิศีลวิสุทธิสงฆ์และดำรงศาสตร์จนได้รับพระราชทินานามว่าพระครูปถัมภ์ศาสนคุณนั้นได้มาด้วยคุณงามความดีของท่านเองฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆรับดอกไม้จันทร์จากเจ้าหน้าที่ที่นำดอกไม้จันทร์เพื่อวางร่วมไว้อาลัยถวายส่งสการสรีระสังขารของหลวงปู่อย่างไรก็ตามครับสำหรับท่านที่ยังไม่กลับในภาคเย็นวันนี้วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วไปรับโรงทานภายในวัดนะครับเติมกำลังก่อนเดี๋ยวเรามาร่วมแสดงความเคารพส่งสการของหลวงปู่เป็นวาระสุดท้ายจริงๆณตอนนี้นะครับเวลานี้คือเป็นพิธีการที่มีความงดงามสมบูรณ์แบบเป็นความตั้งใจของมวลศิษยานุศิษย์ที่ตั้งใจให้เป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์และจะถูกบันทึกเอาไว้ตราบนิรันดร์ในใจของผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับเป็นช่วงของการสวดหน้าไฟนะครับเป็นธรรมเนียมของการสวดหน้าไฟเป็นพระอภิธรรมทำนองหลวงนะครับที่ได้สวดหน้าไฟอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในพิธีพระราชทานเพลิงศพก็จะต้องมีการสวดหน้าไฟซึ่งการสวดหน้าไฟในพระอภิธรรมทำนองหลวงนะครับก็ได้รับเมตตาจากพระสงฆ์ผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสวดทำนองก็ช้าๆใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มาร่วมพิธีสำหรับท่านที่สูงวัยนะครับท่านที่สูงวัยอาจจะขึ้นบันไดไม่สะดวกก็ขอโปรดระมัดระวังด้วยนะครับทั้งทางขึ้นและทางลงวันนี้นะครับทางที่ขึ้นและทางที่ลงนั้นจำกัดอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มาร่วมส่งสการสรีระสังขารขององค์หลวงปู่นะครับส่วนท่านที่ยังเข้าแถวอยู่ก็ไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ท่านที่ได้รับไปแล้วนะครับก็จะโปรยทานเป็นการร่ำลาคณะศรัทธาสานุศิษย์ว่าทรัพย์สินนั้นส่งได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานนั้นส่งได้แค่เชิงตะกอนขอเอาทุนทรัพย์อันน้อยนิดนี้เป็นผลิตภัณฑ์แห่งความงดงามขอให้ตั้งมั่นในศีลยินดีในธรรมชุ่มฉ่ำในศาสนาและชีวิตชีวาก็จะตั้งมั่นอยู่ในความสุขทุกท่านนะครับครับทางเจ้าหน้าที่ที่มีลังขอนำลังไปถ่ายเทดอกไม้จันทร์ด้านบนด้วยนะครับตอนนี้ล้นแล้วขอมีลังเปล่านะครับขอถ่ายเทดอกไม้จันทร์ที่ด้านบนด้วยดอกไม้จันทร์ล้นแล้วนะครับล้นบนโต๊ะทั้ง3ตัวที่ตั้งอยู่ด้านหน้าแล้ว
นะครับก็ขอความกรุณาด้วยนะครับอาจจะขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับการที่จะขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเป็นความตั้งใจที่หลวงปู่อยากจะให้ศิษยานุศิษย์นั้นอยู่ในระเบียบแบบแผนนะครับระเบียบแบบแผนตามเจตนารมณ์ที่หลวงปู่ได้ตั้งใจว่าภาพแล้วขอนะครับขอให้สลายสรีระสังขารของท่านที่นี่ณสถานที่แห่งนี้และท่านมาชี้จุดด้วยนะครับดังนั้นนะครับด้วยความเคารพอย่างยิ่งต่อองค์หลวงปู่เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านส่งสการถวายเป็นอาจาริยบูชาโดยมีพระมหาเถระที่เดินทางมาจากที่ต่างๆอาทิประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7กรรมการมหาเถรสมาคมวัดปทุมคงคาพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรักษาการเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพพระเดชพระคุณพระวชิรโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดศรีโสดาพระเดชพระคุณพระธรรมคุณาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค8วัดไตรมิตรวิทยารามพระเดชพระคุณพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6วัดศรีอุโมงค์คำจังหวัดพะเยาพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7พระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ห้องสอนธรรมยุทธวัดป่าดาราพิรมพระรามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7วัดปากน้ำพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมสุนทรเจ้าคณะเขตป้อมปราบศัตรูป้ายปฐมวันพระเดชพระคุณพระราชกิตติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระราชปัญญาเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เป็นต้นนะครับเป็นพระมหาเถระที่ได้ให้ความเมตตานะครับต่อคณะสงฆ์และคณะศรัทธาตลอดจนถึงศิษยานุศิษย์สังขารขององค์หลวงปู่ที่จะได้นอบน้อมส่งสการในวันนี้นะครับขอช้านิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าหลวงปู่ยังอยู่กับพวกเราจนถึง2 ทุ่มหมด2 ทุ่มนี้แล้วนกหัสดีลิงอันวิจิตรมวลดอกไม้ปุบผาชาติเป็นประหนึ่งว่าป่าหิมพานต์ก็จะประราศนาการไปหายไปในพริบตานั้นคือธรรมชาติของสังขารเพราะสังขารชีวิตร่างกายของเราทุกคนสุดท้ายก็ต้องสลายไปในที่สุดท่านจะเห็นว่าบัดนี้พญานกหัสดีลิงได้กระดิกหูได้สายหัวได้สะบัดงวงเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างจะคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินกนั้นก็จะหายไปสรีระสังขารของหลวงปู่ก็จะหายไปเหลือแต่เพียงนะครับก็เรียนเชิญนะครับขอเป็น2 แถวเช่นเดิมนะครับ2 แถวเช่นเดิมส่วนท่านใดที่จะถ่ายภาพด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้ตรงที่มีพัดยศของหลวงปู่นะฮะสามารถเข้ามาถ่ายได้เลยครับแล้วก็วางดอกไม้จันทร์ทีหลังเรียกว่าเป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเป็นการบันทึกภาพอนุสรณ์ช่วงนี้ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปจะเป็นภาพที่งดงามนะครับเป็นภาพที่งดงามเพราะว่าแสงแดดที่แผดจ้าลงสู่พญานกหัสดีลิงนั้นจะมีแสงที่แจ่งกระจ่างเรืองรองสีทองเป็นสีโอรสบดบังร่วมกับแสงแดดที่แผดลงมาทำให้พญานกหัสดีลิงนั้นเกิดความเด่นสง่าและสวยงามและความสวยนี้จะถูกบันทึกไว้จนถึงนาทีสุดท้ายแห่งสรีระสังขารของหลวงปู่ที่ท่านอยู่กับศิษยานุศิษย์ถึง93 ปี 72 พรรษาครับท่านที่จะวางดอกไม้จันทร์นะครับก็ยังต่อเนื่องได้เรื่อยๆตามลำดับนะครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณในกุศลจิตศรัทธาของเจ้าภาพทุกคณะที่ได้รับ
รับเป็นเจ้าภาพงานนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้โดยสมบูรณ์ไม่ได้นะครับถ้าหากว่าขาดมวลพลังศรัทธาสาธุชนที่ให้การสนับสนุนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นต้นทุนหรือเกิดขึ้นด้วยทุนทรัพย์การที่เราทุกคนทุกท่านมาบูชาแบบหลายอย่างเช่นบูชาหลัวนี่ยังสามารถที่จะบูชาได้นะครับโดยหลวงปู่ได้รับยกย่องจากครูบาบุญปัญโยนะครับอดีตเจ้าวาดวัดป่าแพ่งว่าเป็นผู้ที่มีพยาหม้อนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีปัญญาดีมากนะครับมีปัญญาดีมากเพราะฉะนั้นการได้บูชาหลัวนั้นก็คือการได้บูชาให้เกิดแสงสว่างโดยแสงสว่างจากพระบารมีจากบารมีขององค์หลวงปู่นั่นแหละให้เกิดเป็นแสงแห่งปัญญาเหมือนปัญญาขององค์หลวงปู่ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านที่จะบูชาหลัวซึ่งในขณะนี้นะครับในแถวตอนท้ายๆแล้วนะครับดอกไม้จันทร์ยังคงอยู่นะครับท่านใดที่จะรับดอกไม้จันทร์ที่ยังคงอยู่นะครับยังคงอยู่ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับกระผมได้แจ้งไปแล้วครับว่าช้าๆใจเย็นๆเพราะดอกไม้จันทร์ได้จัดสรรไว้ให้กับท่านครบถ้วนตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าเราวางดอกไม้จันทร์ไปแล้วดอกไม้จันทร์ทางคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดป่าแพ่งเตรียมไว้ให้กับท่านต่อไปนะครับท่านก็เรียกว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์ทำบุญดอกไม้จันทร์นะครับที่กองอำนวยการนะครับชำระหนี้สงฆ์ที่กองอำนวยการทำบุญดอกไม้จันทร์ได้นะครับไปชำระหนี้สงฆ์20 บาทก่อนออกจากวัดแล้วก็โรงทานทุกๆโรงทานครับร่วมกันมาชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์ถามว่าไปเป็นหนี้ตอนไหนไม่ได้เป็นหนี้หรอกครับเพราะทุกอย่างนั้นเป็นธรรมบารมีเป็นธรรมจัดสรรที่หลวงปู่ให้แต่เราอยากจะทำเพราะเห็นคุณค่าความตั้งใจของศิษยานุศิษย์โดยมีท่านพระอาจารย์มหาประเสริฐภัตตจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งองค์ปัจจุบันนะครับและมีหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์สมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลช้างม้อยท่านพระครูพิสารบุญยนิวิทย์เจ้าคณะตำบลช้างม้อยนะครับเรียกว่าเป็น3แม่ทัพใหญ่ขับเคลื่อนงานการทำงานในวันนี้จนสำเร็จลุล่วงเป็นความสวยงามสมเกียรติแห่งธรรมบารมีที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมานั่นเองครับสำหรับท่านนะครับท่านที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์นะครับก็ขอเชิญได้มาวางดอกไม้จันทร์นะครับคณะทำงานครับที่กองอำนวยการเป็นผู้ซุ่มอยู่เบื้องหลังส่วนได้จนถึง2 ทุ่มนะครับก็คือถ้าเลยช่วงพิธีการช่วงกลางคืนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้วางแล้วนะครับท่านใดไม่วางดอกไม้จันทร์วางไม้หลัวครับไม้หลัวนี่แหละสุดท้ายจริงๆเราจะบูชาไม้หลัวแล้วไปวางถวายนะครับถวายแด่องค์หลวงปู่ไม้หลัวยังบูชาได้เรื่อยๆนะครับส่วนท่านใดที่จะรับโรงทานเติมกำลังก่อนเพราะว่าถ้าจะอยู่ยาวเรี่ยวแรงก็อาจจะหดหายไปเชิญตามเติมพลังก่อนนะครับเชิญตามพลังก่อนเติมพลังก่อนนะครับโรงทานยาสมุนไพรของท่านสจ.กิ่งนะครับสจ.กิ่งนางสาวชัญญาภาพิริยะอนันต์นำยาสมุนไพรนะครับนำยาสมุนไพรมามอบให้ตั้งไว้ที่ด้านหน้ากองอำนวยการก็มีตั้งไว้ที่วงดนตรีก็มีนะครับแต่วงดนตรีนั้นไม่เห็นป้ายเสียดายครับเสียดาย
แต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวว่าแจกไม่หมดเย็นนี้หมดครับเย็นนี้หมดแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ยาสมุนไพรอย่าเพิ่งกลับนะครับรอกลับตอน2 ทุ่มเพราะว่าต้องรับนะครับต้องรับยาสมุนไพรก่อนนะครับแล้วก็ขนมนะครับอย่าลืมพิธีกรด้วยนะครับท่านขอเชิญเรียนเชิญชุดปกติขาวถ่ายรูปชุดปกติขาวขอเรียนเชิญบันทึกภาพนะครับถ่ายภาพส่วนท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ก็ปฏิบัติงานไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแจกของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกส่วนดอกไม้จันทร์นั้นมาได้นะครับมาได้วางไว้ตรงนั้นแหละก็จะไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับเป็นความเมตตาอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณพระบรมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7ซึ่งพระเดชพระคุณท่านอยู่ให้กำลังใจกับคณะศรัทธาเห็นศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์ตากแดดร้อนนะครับท่านก็อยู่ให้กำลังใจนั้นเป็นความเมตตาของพระมหาเถระต่อคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ชุดปกติขาวนะครับที่มาปฏิบัติงานขอเรียนเชิญนะครับมาบันทึกภาพที่จุดที่นัดหมายกันไว้นะครับขอเรียนเชิญนะครับชุดปกติขาวที่มาปฏิบัติงานขอเรียนเชิญมาบันทึกภาพในจุดที่นัดหมายไว้ครับวันนี้เวลา 18 นาฬิกาจะเป็นพิธีสังขารนะครับจะเป็นพิธีสลายสรีระสังขารโดยจะมีพิธีสวดมาติกาจากนั้นทอดผ้าไตรบางสกุลและสดับรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองจากนั้นกะลงและขอขมาสรีระสังขารเผาจริงนะครับเผาจริงสุดท้ายอยากให้ทุกท่านได้ร่วมสัมผัสกับบรรยากาศที่ศิษยานุศิษย์ได้น้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาในครั้งสุดท้ายท่านจะเห็นว่าในอาณาบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยพลุตะไลไฟพเนียงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา2 ทุ่มซึ่งเป็นเวลางดงามยามดีนะครับที่หลวงปู่จะได้จากลาคณะศรัทธาไปอย่างนิรันดร์เราก็จะเหลือเพียงภาพแห่งความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้โดยเครื่องบันทึกภาพวิดีโอบ้างโทรศัพท์บ้างส่งต่อกันไปซึ่งอนาคตต่อไปข้างหน้าการสร้างบารมีธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะมนุษย์ทุกคนอยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมเช่นเดียวกันกับหลวงปู่นั้นตามประวัติแล้วท่านงดรับกิจนิมนต์ไม่รับกิจนิมนต์ที่ไหนเลยนะครับรับอยู่เฉพาะที่วัดดังนั้นท่านใดที่จะมานิมนต์ท่านก็จะรับได้เฉพาะที่วัดจะไม่ไปที่ไหนเป็นเพราะส่วนของศิษยานุศิษย์นั้นต้องการที่จะให้หลวงปู่ได้ดำรงธาตุขันธ์อยู่นานๆนะครับแต่แล้วเนี่ยพยามัจจุราชพยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารนั่นเองครับและสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากศรัทธาสาธุชนไว้นั่นก็คือหลวงปู่ชอบฉันผักนะครับเพื่อดูแลสุขภาพเป็นผักต้มเป็นน้ำพริกเป็นอาหารแบบเมืองพื้นเมืองนั่นคือสิ่งที่ท่านฝากเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างให้สุขภาพแข็งแรงอยากมีอายุยืนนานก็ดูแลรักษาสุขภาพดังเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ดำรงธาตุขันธ์อยู่ครับน้อมส่งพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดปทุมคงคาประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ที่ได้ให้ความเมตตามาประกอบพิธีในวันนี้จนแล้วเสร็จอย่างงดงามน้อมส่งพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่น้อมส่งหลวงพ่อพระครูวิทิตศาสนาธรและพระมหาเถระทุกรูปทุกนามน้อมส่งพระเดชพระคุณพระราชปัญญาเวทีน้อมส่งพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7วัดปากน้ำนะครับที่ได้ให้ความเมตตาซึ่งท่านกำลังเดินทางกลับโดยขออนุญาตเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนะคะมาถ่ายรูปด้านนี้ก่อนค่ะคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนะคะเดี๋ยวจะต่อด้วยโรงเรียนเทศบาลวัดเกตการามวัดท่าสต่อยนะคะตอนนี้เดี๋ยวช่างเตรียมตัวแล้วค่ะมาด้านหน้าปรำนี่เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะทีมเปล่าสู้งาน
กับน้อมส่งพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7วัดปากน้ำตลอดจนถึงพระมหาเถระนะครับที่ได้ให้ความเมตตาเป็นอย่างยิ่งตอนนี้นะครับท่านใดที่จะบันทึกภาพเวลาเลยจากนี้ไปภาพยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแดดจะอ่อนลงไปแสงจะได้ระดับพอดีนะครับท่านใดที่จะถ่ายภาพที่ป่าหิมพานต์เสกสรรเมื่อตี 2เมื่อคืนที่ผ่านมาครับแล้ววันนี้ก็จะอันตรธานไปในเวลา2 ทุ่มอยู่ไม่ถึง24ชั่วโมงเก็บไว้เยอะๆเมมโมรี่มีเท่าไหร่ใส่เต็มแม็กนะครับแบตมีเท่าไหร่ถ่ายให้หมดเก็บเอาไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีนะครับที่ได้ให้ความเมตตากับคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งแล้วก็ทุกท่านทุกคณะที่มาในวันนี้ครับนะครับเจ้าหน้าที่วัดป่าแพ่งทั้งมัคคณายกและแม่บ้านนะครับขอเชิญได้มาบันทึกที่ด้านหน้าด้วยนะครับเจ้าหน้าที่วัดป่าแพ่งมัคคณายกแล้วก็แม่บ้านนะครับกลุ่มแม่บ้านที่ช่วยงานมาตลอดเลยนะครับซึ่งสถานที่ที่เห็นความเรียบร้อยนะครับมีกลุ่มของแม่บ้านวัดป่าแพ่งที่คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับดังนั้นแม้จะเป็นพื้นพรมแม้จะเป็นพื้นแบบไหนก็ตามแม่บ้านสู้ตายตลอดงานนะครับตอนนี้ก็เห็นความงดงามของพิธีว่าความรักและบูชาในพระมหาเถระผู้ทรงคุณอันประเสริฐของวัดป่าแพ่งคือหลวงปู่ประดุงนันทโกนะครับท่านได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วทุกคนต่างตั้งจิตตั้งใจที่จะน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาเป็นอย่างยิ่งกลุ่มแม่บ้านนะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็มัคคณายกวัดป่าแพ่งขอเรียนเชิญนะครับได้มาบันทึกภาพร่วมกันส่วนคณะอื่นๆนะครับที่จะบันทึกภาพก็ขอเรียนเชิญได้ตอนนี้นะครับตอนนี้นะท่านจะเลือกมุมใดมุมหนึ่งมุมไหนได้ตามสะดวกเลยนะครับได้ตามสะดวกได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแต่ที่สำคัญครับไปหาโรงทานก่อนเติมพลัง6 โมงเย็นเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ประสานลุงเสรีนะครับโดยช่วยเก็บเต็นท์นะครับเก็บผ้าเต็นท์ก่อนนะครับแล้วก็คณะสงฆ์นะครับวงเล็บตู้เจ้านะครับวัดป่าแพ่งคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งเจ้าหน้าที่วัดป่าแพ่งนะครับนัดหมายบันทึกภาพเมื่อวานนี้ได้เวลาบันทึกภาพแล้วนะครับเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งตอนนี้ท่านเจ้าวาดวัดป่าแพ่งพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทธจารโรนะครับได้มาพร้อมแล้วนั้นก็ขอเชิญนะครับขอเชิญเข้ามาได้เลยนะครับคณะสงฆ์นะครับขอพร้อมเพรียงนิดหนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับที่จะบันทึกภาพร่วมกันส่วนท่านอื่นๆนะครับคณะอื่นๆยังสามารถที่จะบูชาหลัวนะครับบูชาผ้าไตรที่จะทอดถวายสุดท้ายสุดแล้วใครจะทำบุญเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกันเนาะเป็นคนสุดท้ายนะก็บูชาเยอะหน่อยนะคนสุดท้ายเนี่ยเพราะคนสุดท้ายเรียกว่าเทหน้าตักบูชาหมดใจแด่องค์หลวงปู่นะครับนั้นตอนนี้ท่านเจ้าวาดวัดป่าแพ่งนะครับได้มายืนรอแล้วคณะสงฆ์ครับคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่มาเลยครับที่อยู่ด้านหลังเต็นท์โดมเข้ามาได้เลยครับกราบน้อมกราบพระเดชพระคุณน้อมกราบพระเดชพระคุณพระวีรธรรมพระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีนะครับขอเมตตาบันทึกภาพร่วมกับคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งด้วยนะครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับกำลังซ้ายย่างหนอขวาย่างหนออยู่ครับมาเลยครับมาด้านหน้าเลยครับอันนี้โรงเรียนอะไรคะเดี๋ยวแจ้งให้โรงเรียนอะไรคะพวกช้างพวกช้างเชิญค่ะคนละ
มีกล้องของจังของโรงของวัดค่ะพี่แดงเดี๋ยวเขากล้องของวัดเดี๋ยวเขาเล็งให้เอ้าครูคำไม่ได้เหรอได้เหรอค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปขอโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสต่อยนะคะค่ะเดี๋ยวไปค่ะท่าสต่อยต่อไปดอกเงินใช่ไหมคะหมื่นเงินกองพร้อมไหมครบไหมเหลือ2ค่ะงั้นเดี๋ยวต่อเลยเนาะเมื่อกี้ถ่ายเป็นชุดแล้วเดี๋ยวถ่ายรวมก็ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นโรงเรียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเชิญท่านเสิร์ชค่ะเอาเป็นโรงเรียนไปก่อนคณะครูปรับแห้งเปลี่ยนชุดหรือยังคะคณะครูปรับแห้งตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะเปลี่ยนชุดหรือยังคะจะถ่ายรูปรวมค่ะคณะครูปรับแห้งค่ะพอดีตั้งไม่ได้มานัดกันแล้วเลยที่240เลยไม่แน่ใจนะนี่ก็แค่ของเนี่ยเหลือตัวน้อยๆเนี่ยเหลือแค่ตัวนี้ตัวน้อยๆเนี่ยจำนะเจ้านี่ของใครนี่ของเจ้าคนนั้นตะเกียบน่าจะทีมปากแห้งนะครับเขาไม่ได้จัดเอาละเดี๋ยวหอยหน่อยโอเคเกือบเอามาขวาเลยเป็นนี้ค่ะขอบคุณนะคะเป็นที่ไหนดีคะเร่งสองในช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการคณะแม่บ้านมัคคณายกนะครับพระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพ่งเฮาบันทึกภาพกับท่านอาจารย์เจ้าวาดก่อนนะครับนิมนต์ตั้งหน้าเด้อตั้งหน้า
เจ้าหน้าที่แม่บ้านเจ้าหน้าที่พ่อบ้านกลุ่มมัคคณายกเรียนเชิญครับเรียนเชิญทางหน้าเลยหลวงพ่อเจ้าวาดยืนรอแล้วเรียนเชิญเลยครับแม่บ้านอยู่ไหนขณะนี้ท่านอาจารย์ผอ.และรองผอ.โรงเรียนเทศบาลบ่อแพร่งบันทึกภาพนะครับต่อท้ายท่านอาจารย์ผอ.ขอคณะบุคลากรของวัดป่าแพร่งทุกคนทุกท่านมาพร้อมกันเลยนะครับขณะนี้ท่านอาจารย์เจ้าว่ายืนด้านหน้าละถ้าเขาพร้อมแล้วจะได้กล่าวอาราธนาพระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีได้มาบันทึกภาพเอาตุเจ้าก่อนเนอะอันนี้มนต์ตุเจ้าก่อนมีท่านอาจารย์มหาดรเศรษฐาศิริวัฒโนนำทีมครับนิมนต์ท่านอาจารย์มหาดรครับอินโดเจ้าว่าอาจารย์เจ้าว่าถอนละอันนี้มนต์พระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพร่งกลุ่มเลยพระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีจะบันทึกภาพร่วมด้วยนะครับเจริญนะครับนิมนต์ครับขณะนี้ท่านเจ้าสุรีนั่นจังใจได้ครับนิมนต์พระสงฆ์สามเณรครับตามหมดเลยมาไปตั้งต้นถ่ายเลยนิมนต์ครับมีไหนหมดพระสงฆ์สามเณรมาเรียนมานิมนต์เลยครับแม่บ้านเจ้าหน้าที่มายืนรอเลยเด้อเดี๋ยวอาจารย์เจ้าคุณครับท่านมหาประเสริฐหลวงพี่บีนิมนต์ครับพระอาจารย์วิโรจน์พระอาจารย์ทักษิณมานิมนต์เลยครับสามเณรบรรเจิดสามเณรรัชพงศ์มีไหนมาครับท่านอาจารย์บีนิมนต์ครับเลยครับหลังจากพระสงฆ์สามเณรเสร็จกลุ่มแม่บ้านของเฮาคณะบุคลากรของเฮาทุกคนนะครับทีมมัคคณายกทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยเนอะกระจายพระอาจารย์สุภนันท์เป็นภาพที่งดงามนะครับภาพเป็นงดงามพญานกหัสดีลิงมองกล้องเนอะพอกล้องพระสงฆ์สามเณรเนร2ลูกหาแซฟ1 2ไม่ต้องพูดให้ลดโอเคเปิดลดแล้วครับเรียบร้อยครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ทีมงานบุคลากรฝ่ายคารวะทุกคนเลยเดินเชิญครับนำโดยโรงเรียนก่อนเนาะโรงเรียนอย่างโรงเรียนป่าแพร่งโอเคท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะตอยกับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพร่งบันทึกภาพร่วมก่อนนะครับครับขอบคุณครับขอเชิญทีมงานบุคลากรของวัดป่าแพร่งทุกท่านครับท่านอาจารย์เฉลิมพงษ์จิตะวัฒนพงษ์ท่านอาจารย์อาทิตย์ชัยมงคลแม่บ้านทุกคนมาเลยแม่บ้านทีมงานอาจารย์สุรพลไอ้ชัยมาขจายครับเจ้าวาดยืนรอละขจายเนื้อขจายเร็วเจ้าวาดยืนรอเจ้าวาดหอนขจายเดี๋ยวเขายืนเสร็จปุ๊บจะได้นิมนต์พระเดชพระคุณพระวีรธรรมมุนีเดี๋ยวกันประชาสัมพันธ์ควรจะไปยืนก่อนประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่เจ้าวาดวัดประแพงรวมตัวหน้านกหัดเพื่อบันทึกภาพนะเอากับผมจะ
เอาผมก็จานห้องจะได้เจ้าหน้าที่นะขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่เข้ามาเจ้าว่าท่านร้อนแล้วประกาศไดเวอร์ผู้ขับรถรางอยู่ตรงไหนแผนงานนะครับแผนงานต่อไปท่านที่ยังไม่ทันได้ถ่ายภาพตอนนี้ผมให้เวลา20นาทีเดี๋ยวจะเก็บด้านหน้าแล้วนะครับด้านหน้าเก็บทั้งหมดเลยนะครับท่านที่บูชาผ้าไตรนะครับก็บูชาแล้วไปวางบนปราสาทอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับเชิญได้เลยเวลาอีก20นาทีครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าขอพัก20นาทีเดี๋ยวจะเริ่มทำงานต่อจะเก็บทั้งหมดนะครับจะเก็บทั้งหมดโดยแสลมพรมเครื่องอัฐบริขารนะครับแล้วก็ป้ายนิทรรศการรูปหลวงปู่
อุปกรณ์ต่างๆจะเริ่มทยอยเก็บนะครับฉะนั้นเก้าอี้หลุยก็เก็บครับเหลือไว้แค่ประมาณสัก10 ตัวด้านหลังสุดนะฮะเอาไปไว้ด้านหลังสุดพรมสีแดงในประรำในโดมพิธีเก็บหมดนะครับเหลือแค่สแลมเอาไปไว้ด้านหลังครับด้านหลังนี่อาคารคุณธรรม47ถ้าสะดวกแล้วก็เคลื่อนย้ายได้เลยท่านที่อยู่จะรอจนถึง6 โมงเย็นอาจจะเลทนิดๆรอให้เก็บสถานที่เสร็จช่วงนี้ก็ทานยาสมุนไพรฆ่าเวลาไปก่อนนะครับสจ.กิ่งนำยาสมุนไพรมาแจกจ่ายนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ร้อนเต็นโดมด้วยครับ อันนี้จ้ะนั่งก่อนกระต่ายอันนี้จ้ะมารอในวัดละตอนนี้เขายังนั่งอันนี้อยู่ไงทราบว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของโดมมารอแล้วครับฉะนั้นเราก็คงจะได้ขยับออกแรงกันอีก2 ยกนะครับ2 ยกเบื้องแรกเก้าอี้หลุยก่อนครับเอาเก้าอี้นวมก่อนตอนนี้เก็บผ้าคลุมได้เลยครับเก็บผ้าคลุมเก้าอี้นวมแล้วก็ซ้อนเก้าอี้นวมนะครับก็เอาไว้ไหนที่ห่างไฟก่อนจันด็อกเตอร์ครับเก้าอี้หลุยนี่จะไปจัดรองรับพระเถระตอนจะมาสลายร่างหลวงปู่นี่จะจัดที่ไหนอยู่ด้านหลังนะครับตรงกลางเลยถนนประธานสงฆ์ไว้10 ตัวครับหน้าอาคารใช่ไหมหรือว่าถนนตรงนี้ครับตรงนี้แหละรื้อแค่ผ้าครับไม่ได้รื้อโครงตอนนี้คือเก้าอี้หลุยเก็บไหมเก้าอี้หลุยเก็บเอาไว้10 ตัวครับ10 ตัวเนาะครับจานอยู่ไหนยกมือหน่อยที่ไม่เห็นเลยผมนอนหลับครับครับเอาแถวนี้เก็บไว้เนาะเอาแถวหลังเก็บไว้ครับ2 แถวหน้าเก็บนะเก็บได้เลยครับขอแรงนะครับ2 แถวหน้าเก้าอี้หลุยเอาไว้ที่อาคารคุณธรรมนะครับไปที่อาคารคุณธรรมเลยครับเอาไปกองไว้ก่อนนะฮะได้ครับได้ทั้งเก้าอี้หลุยเจ้าหน้าที่เราเก็บผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมโต๊ะเคียงรถดำครับรถดำเห็นว่าจะใส่รถดำไปเลยครับครับนายสาวัตถีครับนายสาวัตถีครับช่วยนำรถดำมาด้วยครับท่านที่มีแรงน้อยอาสนะสงฆ์นะครับแทนอาสนะสงฆ์นั้นพับเก็บเลยครับช่วยกันครับพับไปก่อนด้านหลังนะครับด้านหลังนั้นรูดเต็นท์ขึ้นมาก็ส่งเก้าอี้หลุยไปด้านหลังได้ครับ
โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โล1 2ให้พี่น้องศรัทธาคณะถวายผ้าไตรเพื่อนต่อทัดอ่านแล้วเขาก็ทำพิธีตอดบาห้าบางสกุลวางผ้าบางสกุลเฮ้อกับหลวงปู่แถมคณะศรัทธาสาธุชนที่มาขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนเนอะขออนุโมทนากับคณะลูกศิษย์หลวงปู่จากจังหวัดเชียงรายนายมานพวันโตนายวุฒิชัยตาบุญได้มาร่วมทำบุญถวายผ้าไตรแล้วก็มาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ในฐานะลูกศิษย์ก็สาธุเนาะมาจากจังหวัดเชียงรายเพิ่งมาถึงก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางบ้านเนอณวัดนี้งานบำเพ็ญกุศลศพพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่พระโคอุปถัมภ์ศาสนคุณก็ยังดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับมาซึ่งเวลา 13 นาฬิกาเราได้ทำพิธีสวดพุทธมนต์ถวายทายธรรมพระสงฆ์80 รูปเวลา 14 นาฬิกา
ได้ทำบุญวางผ้าไตรบางสกุลจำนวน100 ไตรเวลา 15 นาฬิกาพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อยณโอกาสนี้ก็รอเวลา 18 นาฬิกาจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมถวายและจากนั้นก็มีลำดับขั้นตอนต่างๆเพิ่มเติมจนถึงเวลา2 ทุ่มเป็นประมาณเรียกว่าเวลา2 ทุ่มเป็นประมาณในการประชุมเพลิงศพหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณซึ่งเป็นพระมหาเถระที่มีอายุพรรษาการนักที่สุดในอำเภอเมืองเชียงใหม่คณะลูกศิษย์ก็ได้ทำบุญถวายท่าน5 วัน6-7 วันสุดท้ายตั้งแต่วันที่15เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้คณะสัตยาสาธุชนที่อยู่ต่างบ้านอยากจะมาหันพิธีประชุมเพลิงพระมหาเถระในอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ขอเชิญยังมาตันอยู่ซึ่งท่านตั้งหลายอาจจะเป็นห่วงว่าไปตอนนี้กว่าจะอดเข้าน้ำมาได้กินเตื้อที่วัดวันนี้ตอนค่ำมีลงทานอยู่ประมาณ30-40ลงทานเอาไว้คอยบริการเพื่อท่านตั้งหลายที่มาร่วมงานได้กินข้าวกันอย่างอิ่มมีปริมาณก็ไม่ต้องกังวลใจขอเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่อยู่ในอำเภอต่างๆที่อยู่ในที่ต่างๆหรือว่าจะเป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่หรือว่าอำเภอรอบสันกำแพงก็ดีสันทรายก็ดีแม่ริมก็ดีอำเภอหางดงก็ดีก็อยากจะมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพก็มีที่จอดรถในวัดป่าแพงคืนนี้ตอนนี้ที่จอดรถสะดวกสบายสามารถจอดรถในบริเวณวัดก็ได้ในลานจอดรถของวัดมีที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้กับท่านทั้งหลายอย่างเต็มที่มีคณะตำรวจภูธรตำรวจจราจรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งคณะเจ้าหน้าที่ที่ต่างวัดปัดได้ประสานไว้ได้มาอำนวยความสะดวกให้ความปลอดภัยคณะศรัทธาก็ระมัดระวังมิจฉาชีพโดยอาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามาปะปนในงานด้วยกที่เรานั้นไม่รู้สึกตัวก็ตอนนี้ให้หอมบางผ้าบางสกุลเนาะรับผ้าบางสกุลก่อนแม่รับผ้าบางสกุลก่อนแล้วก็เอาไปหาตู้เจ้าที่นั่งตรงหน้านี้เอาไปให้ตัวเจ้าวางฟังเสพิจารณาบางสกุลก่อนนานเอาอุ้มมาเลยนั่นเลยเอาไปนั่งที่หน้าตัวเจ้าเถอะตัวเจ้านั่งรออยู่ฮะนะตนใดก็ได้ตนใดก็ได้บำเพ็ญขณะนี้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมก็ยังทยอยกันมาวางผ้าบางสกุลส่วนใหญ่หลายท่านแต่เจ้าคนนักคนหลายบัตรตันตอนนี้คนกับเผาลงน้อยหนึ่งและก็หลายท่านกำลังเลิกจากทำงานหลายท่านเลิกจากทำงานมาบางพระบางสกุลแล้วมียาฟรีแจกมียาแจกฟรีขอทุกพี่เขาช่วยแจกตัวเอายาแจกให้โยมโยมบางพระบางสกุลแล้วครับยาไปตัว1 ขวดมียาแจกปีนี่ยาแจกฟรีขวด490ก่อนนะถ้าไปซื้อกาด490วันนี้มางานบุญหลวงปู่ได้ยาฟรีเป็นส่วนหนึ่งอันเดียวกันมาช่วยทำบุญร่วมกันยาฤทธิ์สีดวงทวารลุกโอยนั่งโอยเดินกับโอยเอาไปกินได้พ่อแม่พี่น้องที่มาแล้วขอเชิญเอามาถ้าพ่อแม่พี่น้องศรัทธาอยากได้ยาฟรีมีจำนวนประจำกัดจะทางสจ.กิ่งได้เตรียมมาถึง 3,000 ขวดที่อยู่ต่างๆอำเภอรอบนอกตอนนี้ก็ยังมารับได้อยู่ตลอดเวลา
คณะศรัทธาบางพระบางสกุลแล้วครับยาฟรีเนอะแม่เนอะใครอยากได้ยาฟรียาดีๆแต่ฟรีวันนี้ยาดีใครอยากได้ตำหายาใครอยากได้หนังสือคาถาอาคมของหลวงปู่มาปูจาได้เนอะมาปูจาได้เป็นตำรับตำราคาถาอาคมหลวงปู่มาเลยมาให้หอมกันตามกำลังมาให้หอมกันตามกำลังสติกเกอร์เอาไปติดบนหัวเนอะได้สติกเกอร์หลวงปู่เอาไปติดรถก็ได้ติดประตูบ้านก็ได้ติดบนหัวนอนก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมใครได้อยากได้คาถาหลวงปู่ที่รูปหลวงปู่มีคาถาประจำตัวของหลวงปู่อยู่เนอะเอาไปท่องไปอ่านไปจำกันเอาไว้ติดเนื้อติดตัวเดินทางใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมตตาภัยร้ายทั้งหลายบ่ได้มาเบียดเบียนบ่ได้มาใกล้มากายวันนี้ยกมือใส่90 นิ้วยกมือใส่ศีรษะยกมือใส่หัวว่าสาธุวันนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้มาให้มาหอมได้มาห่วมกินห่วมทานปารมีธรรมกับหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณแล้วก็ขอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหน้าขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนดังกับหลวงปู่นั้นมีอายุถึง93 ปีสุขภาพแข็งแรงเป็นท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาอาจินจำเป็นยอดมีความเฉลียวฉลาดเป็นเยี่ยมหูตาก็ดีตากับบ่ฟ้าบ่ฟางหูก็มีได้ยินอย่างชัดแจ้งแจ่มแจ๋วเอาก็ขอกุศลกุศลทานปารมีธรรมของหลวงปู่ได้มากำจุอุดหนุนวันนี้ได้มาให้มาหอมมาห่วมทำบุญกันตุปี้ตุนะน้องลูกตุน้องเนนเขาได้อยู่ด้วยกันระวังรถหน่อยเนอะระวังรถหน่อยเอาไปที่ฐานปุ้นก่อนแล้วก็มาวางผ้าเพโยมพี่เอาผ้ามาวางเพเอาผ้ามาวางที่นี่ก่อนเอาผ้ามาวางที่นี่ที่ตัวเจ้าเพก่อนโดนปนนี่บ่ใจที่ตัวเจ้าเพนะรอกันก่อนกะรอกันก่อนใจเย็นๆเนาะนึกว่าจะไปหลงใจเย็นๆใหญ่ไม่ต้องฟังรอกันก่อนนั่นคณะศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญเนอะตามกำลังศรัทธาของเราอธิษฐานจิตเอาสตางค์ใส่ตู้ฮับวัตถุมงคลที่ระลึกฮับหลัวฮับฟืนจากเจ้าหน้าที่แต่ละคนนี้คอยบริการท่านยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยจิตใจเบิกบานศรัทธามาเนอร์มีทางใดตอนนี้หลวงมีอยู่เยอะแยะเลยนั่นมีหลวงแล้วหลวงให้ศรัทธาก่อนจะเย็นๆไม่ต้องฟังกันเขามีเวลาทำบุญกับหลวงปู่แฮมจนถึง20 ทุ่มพุ่นนะมีเวลาจนถึง20 ทุ่มคณะศรัทธาวันนี้เป็นโอกาสแล้วนะเป็นโอกาสของเราได้ทำบุญกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่สาธุสาธุสาธุได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจแคล้วคลาดปลอดภัยมีสติปัญญาทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองยักการยักงานก็ขอให้มีสตุ้งสตางค์ได้เก็บได้ใช้ได้จ่ายอย่าได้เหื่อขาดมือเดินทางใกล้ไกลก็ขอเหื่อแคล้วคลาดปลอดภัยอธิษฐานเอาไปทางใดก็ขอเหื่อพบแต่คนดีๆมีแต่ความสุขความเจริญอธิษฐานขอเหื่อกุศลกุศลทานกุศลปัญญาปารมี
ของหลวงปู่ได้คุ้มครองรักษาเชิญไปกินข้าวกันในวัดเนอมีโรงทานให้กินกันอย่างเต็มที่กินข้าวแล้วจะไปฟังปิกกันเตื้อมาห่วมทรงสักการตันคาบหลวงปู่ในค่ำคืนนี้เป็นวาระสุดท้ายปลาลูกปลาหลานปลาพี่ปลาน้องมาพอมากอยเขาจะได้หู้ได้หันว่าเปิ้นทรงสักการตันคาบพระมหาเถระนั้นเปิ้นทำจะได้กันท่องซึ่งมันบ่มีในตำราเฮียนเนอะเอาไปเสาะเฮียนที่ไหนก็บ่มีครูก็บ่ได้สอนเฮาก็ต้องปลาลูกปลาหลานมาพอเป็นประวัติศาสตร์กับตนกับตัวเป็นความรู้กับตนกับตัวขอฝากคณะศรัทธาของเฮาเนอะคืนนี้กองอำนวยการไฟบ่มีเตื้ออาจจะแก้ปัญหาไฟโดยว่ามันมืดลงกำน้อยแล้วสปอตไลท์มีตังใดถ้าบ่อันก็ไปปลดสปอตไลท์หน้ากุฏิท่านมายืมมาก่อนไปเชิญพ่อแม่พี่น้องศรัทธามาให้มาแม่รับผ้าแล้วมาตังเพชรเนอโยมพี่เนอรับผ้ามาตังตุ้เจ้าเพชรนานรอกันก่อนรับผ้าแล้วเอามาวางผ้าบางสกุลวางผ้าบางสกุลแล้วก็เอาหลวงไปถวายไปตานที่หน้านกพัสดีลิงหน้าปราสาทใครอยากได้วัตถุมงคลอยากได้คาถาอาคมของหลวงปู่ก็เชิญเนอหมดแล้วมีตึกวันนี้วันเดียวนะวันอื่นก็บ่มีแล้วร่วมให้ร่วมหอมกันมีนักมีน้อยก็ให้หอมตามกำลังของเฮา100 200 300 400 500ก็เอาเต้าที่เฮาทำแล้วสบายใจไปหน้าตู้เจ้าเลยขอนิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหวังเฮาวัดป่าแพงมาเพิ่มสักตนเนอะตอนนี้รู้สึกว่าโยมมาต้นกันนักละโยมมารอกันนักคนเก็บหลวงกับบ่มีพระเนนเจิดมาช่วยนี้ก่อนพี่เนนเจิดมาคณะศรัทธาสาธุชนนิมนต์ครับตัวเจ้าของเฮานะครับมานิมนต์มาฟังโยมพิจารณาพระบางสกุลถ้าเจิดนั่งนี้นั่งก่อนโยมพี่วางตัวนี้ห้องก็ได้นี่วางนี้ห้องใจเย็นๆค่อยๆรอกันบ่ต้องฟังแต่เจ้าไผ่วางแล้วรอบค่ำก็สามารถวางผ้าบางสกุลได้รอบเจ้าแล้วก็สามารถวางรอบค่ำได้แถมไผ่ประตันตอนเจ้าเขาก็วางตอนค่ำแต่เจ้าพิธีหลวงเปิ้นวางผ้าด้วยพิธีพระราชทานเพลิงศพตอนนี้ก็เป็นพิธีของคณะราษฎรพ่อแม่พี่น้องของเราได้ทำถวายหลวงปู่ตอนเวลาบ่ายโมงนั้นพิธีถวายหลวงปู่เวลา 13-14 นาฬิกาตอนนี้เป็นเวลาตอนเด็ดลมตกกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาของเรามาถึงบริเวณงานแล้วอย่าได้ให้เสียโอกาสใครยังอยู่ที่อื่นที่ไกลอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างตำบลตอนนี้ก็ยังมาตันเนอะคณะศรัทธายังมาทันกันตอนนี้ก็ยังมาตันอยู่ฟังตุปีตุเจ้าเขาเปิ่นเฮือศีลเฮือปอนพิจารณาผ้าบางสกุลศรัทธาของเขาตอนนี้ลงแล้วว่างละเนอหน้ากองอำนวยการว่างแล้วใครจะวางผ้าบางสกุลก็มาตอนนี้ให้หอมตามกำลังศรัทธานิมนต์ครับตุปีตุลุงตุนะอยากจะหอมปูจาอยากให้ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่ไปเป็นที่ระลึกซึ่งเขาก็ได้ใส่เกศาหลวงปู่ลงไปได้ใส่ผ้าสังฆาติของหลวงปู่ลงไปหลวงปู่นั้นเวลาปลงผมนั้นเปิ้นจะเก็บเกศาเก็บผมของเปิ้นไว้ตลอดเวลาไม่ใช่ได้นักเนอะกว่าจะเก็บนี่หลายปีไหนได้หาน้อยหนึ่งแต่ปลงผมแต่ละครั้งหลวงปู่ก็ค่อยๆเก็บไว้บางทีพระเจ้าพระสงฆ์มีพิธีกรรมทางศาสนาต่าง
จะทำวัตถุมงคลกับมาขอกับหลวงปู่กับแบ่งกับปั่นไปส่วนที่เหลือก็เก็บไว้เฮาก็ได้เอาเกศาหลวงปู่มาใส่ในวัตถุมงคลเพราะว่าจะเป็นพระผงของที่ระลึกกับท่านทั้งหลายผงเกศาจันหอมก็ดีพระขุนแผนเกศาจันหอมก็ดีเราเก็บหลวงปู่ก็ดีวัตถุมงคลหลวงปู่นั้นเป็นพระมหาเถระที่มันสวดมนต์มีอาจินจำมีสติปัญญาเป็นเลิศจำได้หมดกูสูตรบอกว่าจะเป็นธรรมจักรกับปวัตนสูตรอารักขณัตอนัตตลักษณสูตรตลอดถึงอาทิตตปริยายสูตรตลอดถึงพระปาริตต่างๆมหาสมัยสูตรงานหลวงปู่สามารถท่องได้หมดเป็นอาศัยจำเป็นเลิศเป็นเยี่ยมเพื่อนก็ได้บรรจุพลังจิตสมาธิจิตนั้นลงในวัตถุมงคลสามารถเอาไปบูชาคุ้มครองกับตนกับตัวได้ศรัทธาก็ได้อันใดก็มีหลายราคาเลือกเอาเลือกใจได้จะมาร่วมทำบุญ100 200 300 400 500ปัน2ปัน3ปันเอาที่เฮาสบายใจได้ตานเต้วอิ่มอกอิ่มใจนั่นละตอนนี้ก็รอกันก่อนตรงไหนที่ตู้เจ้าว่างเข้าไปได้เลยตรงไหนว่างเข้าไปได้ซึ่งหลวงปู่นั้นเป็นคนดั้งคนเดิมของป่าแพ่งเนอป้อนั้นเป็นคนจีนเชื้อสายจีนมาจากพม่าแต่ก่อนเมืองจีนนี่จะต้องเดินทางข้ามผ่านทางประเทศพม่ามาป้อเป็นคนจีนได้หลายภาษานะป้อหลวงปู่เน้นโอ้จีนก็ได้พม่าก็ได้เมืองไทยก็ได้จึงมาทำงานในเมืองไทยได้เป็นช่างใหญ่ถ้าเมื่อหลวงปู่นั้นมีเชื้อจีนตัวได้เชื้อไตตัวได้เชื้อเมืองตัวถ้าเมื่อเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอาจินดีความจำดีซึ่งผลงานของพ่อของหลวงปู่นั่นก็คือกุฏิสงฆ์ของวัดหนองคำสำหรับบุคลากรที่มาช่วยงานวัดในส่วนต่างๆวัดจะได้มอบวัตถุมงคลและก่อสิ่งของที่ระลึกให้กับท่านหลังจากเสร็จงานแล้วก็ขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบโดยเพราะว่าทางพระมหาประเสริฐพระราชโลเจ้าอาวาสนั้นท่านได้ตั้งที่มีกุศลจิตตั้งใจจะมอบแทนความขอบคุณกับส่วนต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าเฮายังบัดตันได้แจกได้เฮือเตื้อก็คงจะเสร็จงานหลวงปู่แล้วก็จะได้มอบหมายมอบของที่ระลึกและก่อวัตถุมงคลให้กับในส่วนต่างๆที่ได้มาช่วยงานก็ขอทำความเข้าใจครับคณะศรัทธาในภาคส่วนที่มาช่วยงานวัดว่าแจกให้หมดเฮาจะได้ก็หาได้แน่นอนอาตมาภาพรับประกันแทนท่านเจ้าอาวาสว่าทุกท่านจะได้แน่นอนที่มาช่วยงานวัดบอกว่าจะเป็นส่วนจราจรส่วนดับเพลิงส่วนคนทำความสะอาดในส่วนต่างๆตลอดถึงพระเจ้าประสงค์ที่มาช่วยงานวัดในส่วนต่างๆทุกท่านทุกคนจะได้รับวัตถุมงคลพร้อมทั้งหนังสือที่ระลึกต่างๆจากทางวัดอย่างแน่นอนคณะศรัทธาสาธุชนที่มาถึงแล้วอยากจะร่วมทำบุญ100 200 300 400เอาแม่เอาโยมจะเอาผ้าและจัดผ้าให้โยมเนอนั่นโอ้ยบาบักขาดตอนบักขาดสายเหมือนดังสายน้ำแม่น้ำปิงแม่น้ำโยมแม่น้ำน่านที่หลั่งไหลประเดประดังกันเข้ามากายเป็นดังสายบุญสายทานน้ำจิตน้ำใจสายธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ยาวนานทอดไหลมาถึง 2,560 กว่าปี70 กว่าปีบาขาดสายดังสายบุญของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่ประเดประดังเข้ามารวบรวมปากันเข้ามาจะให้จะหอมจะร่วมทำบุญกันกับมาถามมาไทยทางกองอำนวยการของเฮาว่าแม่จะทำบุญ100แม่จะทำบุญ200 300จะเนี่ยจะได้อย่างพ้อง
เจ้าหน้าที่ก็จะจัดผ้าไตรจะจัดหลวงจะมอบวัตถุมงคลเอาไปทอดที่หน้าตุเจ้าจะพิจารณาอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโขจะปันสินปันปอนตั้นตั้งหลายจะทายหูบก็ได้เน้อว่ามีชุดจะได้พ่องทายหูบส่งเฮ้อปี่เฮ้อน้องเฮ้อญาติมายังตันอยู่เบาวังสกุลจนถึง2 ทุ่มบุญนะตอนนี้มากระตันบ่ต้องห่วงว่ามาแล้วเขายังไม่ได้กินข้าวเตื้อบ่ต้องกลัวในวัดมีโรงทานไปกินเต็มที่เน้อในวัดมีโรงทานไปหาตู้เจ้าเน้อตนไหนว่างเสียบเข้าไปเลยตนไหนว่างเข้าไปเลยพระเจ้าพระสงฆ์เขาก็มาช่วยกันเน้อพระเจ้าพระสงฆ์เขามาช่วยกันเก็บผ้ามาช่วยกันพิจารณาผ้าบางสกุลคณะศรัทธาสาธุชนเอาหลัวแล้วก็เข้าไปวางเน้อตีนาสนุกฮัสดีลิงไผ่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตอนนี้แดดลมตกถ่ายรูปออกมางามบ่ฮ้อนเจิญถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกซึ่งคณะลูกศิษย์ลูกหายศรัทธาญาติโยมทุกคนได้มีส่วนร่วมสร้างปราสาทถวายหลวงปู่ปราสาทหลังนี้ใช้งบประมาณในการสร้าง 890,000 บาท 890,000 บาทเน้อนกฮัสดีลิงตัวนี้นะยังมานับรายจ่ายต่างในการตกแต่งสถานที่ในการจัดสถานที่ในการจัดงานซึ่งกระจายทุนทรัพย์ไปเป็นจำนวนนักหลายล้านบาทศรัทธาเฮาก็มาให้มาหอมตามกำลังหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนตามกำลังของแต่ละท่านตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนคณะศรัทธาสาธุชนที่มาแล้วอยากจะถ่ายรูปก็เชิญมาถ่ายรูปสามเณรน้อยมาหาหน้าตุปีพุ่นเลยมาวันตาพระปีนี่นานบางก่อนพนมมือขึ้นพนมมือขึ้นวันนี้ก็น่ายินดีเนรน้อยตัวน้อยก็ยังมาวางผ้าบางสกุลถวายคุณกับหลวงปู่ก็ขอให้มีสติปัญญาจินจำดังกับหลวงปู่เนอะมีเฉลียวฉลาดอยู่ได้อยู่ในบวรพุทธศาสนาอันยืนยันนั้นพระน้อยเอายาไปตัวเอาไปฝากพ่อฝากแม่ก็ได้ยานี่ยาฟรีเอาไป2 ขวดเลยนั่น3 ขวดเลยนั่นท่านสจบนใจดีบนแจกเอาไม่หลวไปไว้ที่ปุ้นเลยพระมาเน้นน้อยของเราคนเมืองจะห้องพระน้อยภาษากลางก็จะห้องสามเณรสาบกุฏิสักกระสอบดีก็สักลังนี้ก็ยาเนี่ยคณะศรัทธาสาธุชนที่อยู่ทางนอกเนอตอนนี้มียาลิสีดวงทวารแบบกระปุกอย่างดีในราคาท้องตลาด490 บาทแต่ตอนนี้มาอยู่ที่วัดป่าแพ่งมณฑลพิธีสนามโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนี้ฟรีไม่ได้คิดตังค์ฟรีสามารถยิบเลยแม่ยิบเลยนั่นเอาไปฝากที่บ้านได้2 ขวดปัน1แต่ตอนนี้อยู่วัดป่าแพ่ง2 ขวดกับฟรีศรัทธาสาธุชน10 ขวดกับฟรีพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่มาแล้วเจิญเนอร์จะมาให้มาหอมมาทำบุญกันแม่มาตั้งเพเนอร์พ่อมาตั้งเพกองในการอยู่เพเนอร์มาให้หอมตามกำลัง100 200 300ก็ได้ถามเจ้าหน้าที่เลย
หอม100 บาทก็ได้ผ้าไตรกับหลัวผ้าไตรกับหลัวนั่นเอาไปวางหน้าตัวเจ้าที่ว่างพุทธ2 ขวดเลยแม่2 ขวดปันแต่วันนี้ฟรี2 ขวดปันแต่วันนี้ฟรีพ่อลุงเอาหลัวเอาฟ้าเพชรเอามาตั้งหน้าตัวเจ้าเพชรนั่นถ้าอยากจะบูชาผ้าจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้จะจ่ายเป็นสแกนจ่ายก็ได้เนอะ100 200 300 400แม่ค้าแม่ขายของเฮาเดี๋ยวนี้แม่ค้าจากตลาดเมืองใหม่ทั้งนั้นปากันมาของเฮอค้าขายเจริญรุ่งเรืองโควิดก็บ่สามารถมาเป็นอุปสรรคในการค้าการขายเอาผ้ามาวางตามเพชรเนอตั้งที่ตัวเจ้านั่งตั้งซ้ายตั้งขวามือเฮาเพชรตั้งขวามือเฮายาจะหมดแล้วยาตั้งกล่องอำนวยการจะหมดแล้วเอามาแฮมใครอยากได้ยาฟรีมีจ่ายเอาโยมไปที่หน้าตุปีเลยมาหน้าตุปีเลยนาตนได้ก็ได้เลือกเอาเตอะนาตนได้ก็ได้นานเอาวางแล้วก็นั่งลงพนมมือขึ้นนานวางก่อนพนมมือตัวเจ้าก็จะได้พิจารณาผ้าจะได้ปั่นปอนเอาไปที่ตัวเจ้าตนที่ว่างพูดเลยโยมพี่ไปเลยไปเลยเนอะตัวเจ้าตนไหนว่างโยมพี่เสียบเข้าไปเลยนั่งเข้าไปเลยที่ห้อมที่ตัวเจ้าว่างนะแล้วก็เอาหลัวไปที่หลวงปู่พุ่นนอเอาไปที่ศพหลวงปู่พุ่นที่ปราสาทนกหัสดิลิงส่วนวัตถุมงคลเอาปิกบ้านเนอร์ยาฟรีหยิบไปเลยวันละ500วันนี้ฟรีสมุนไพรบะมีผลต่อสุขภาพในบะมีพิษกับร่างกายเพราะว่าเป็นสมุนไพรปลอดสารวัตถุดิบที่เอามาก็เป็นวัตถุดิบที่ชื่อวัตถุดิบที่ปลอดสารโยมปอดทั้งหลายมายิบไปได้เลยยิบไปได้ขวดก็ได้2 ขวดก็ได้ติดใจเราไปกินพอก่อนศาสาธุชนอยากได้ยาฟรีกับมาเอาเนอจะมาให้หอมร่วมกันทำบุญจะบูชาเล่าเก็ดหลวงปู่จะบูชาวัตถุมงคลก็ยังมีเหลือน้อยเดียวแล้วนะบันนักละคืนนี้ก็จะหมดละหมดแล้วหมดเลยบ่มีแถมแล้วจะมาร่วมบางผ้าบางสกุลตนใดก็ได้ตนใดก็ได้นั่งเลยซึ่งหลวงปู่ของเรานั้นกับปกครองดูแลวัดป่าแพ่งมาถึง54 ปีเป็นอยู่ถึงยาวนานอายุชุดละ100 บาทสแกนใจก็ได้คุณโยมสแกนใจก็ได้จะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้จะสแกนใจก็ได้เอามีสแกนใจก็ดีเงินเข้าตรงกับธนาคารเลยตนได้ก็ได้โยมพี่พอไปเลยตนได้ก็ได้ที่เขาสะดวกเมให้หอม100 บาท200ก็ได้เนอ100 บาทก็ได้1 ชุดได้หลัว1 อันได้วัตถุมงคลแห่ง1 ชุดจะได้วัตถุมงคลโดยได้หลัวโดยได้คาถาหลวงปู่โดยได้ล็อกเก็ตโดยท่านที่อยากได้หนังสือคาถาหลวงปู่ก็มาเนอะเอายิบให้เลยเนอะน้องแทนเก็บผ้าตัวนี้ครับเจอกันเก็บผ้าศรัทธาเฮาวางผ้าบางสกุลแล้วก็เอาหลัวไปถวายที่หน้านกหัสดีลิงเนอะจะจ่ายสดก็ได้จะสแกนใจายก็ได้แล้วก็มาหาวัตถุมงคลที่ระลึกไปตัวตนไหนว่างก็เอาให้ตนนั้น
ตอนนี้ก็แดดล่มลมตกอากาศเย็นสบายคณะศรัทธาเฮาเลิกจากการจากงานแล้วก็มาร่วมทำบุญกันพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่จะมาร่วมกันลาหลวงปู่หรือว่ามาทรงสักการหลวงปู่ในค่ำคืนนี้เริ่มเวลาตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปใครมีเวลาแล้วออกจากบ้านจากจองออกเฮียนมาร่วมกันทำบุญทรงสักการตานคาบของหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณของเฮาท่านที่อยู่ทางใดก็เชิญเนออยู่บ้านอยู่จองอยู่หออยู่เฮียนตอนนี้ก็สามารถมาร่วมบุญกันได้โยมเอาหลัวไปไว้ที่นกหัสดิลิงเนอเอาหลัวไปไว้ที่ปราสาทเลยเอาหลัวไปไว้ที่ปราสาทไปไหว้ไปกราบหลวงปู่ก่อนอยู่ตรงหน้าพุ่นไปไหว้ไปกราบก่อนเดี๋ยวเขาจะเจ้าหน้าที่เขากำลังจะจัดตอนนี้ไม่ฟืนไม่หลัวจะขาดละบะปอละเอามาเพิ่มแถมเอามาเพิ่มแถมไม่หลัวจะหมดละไปเอาหน้าพุ่นมาก็ได้ถามว่าตอนนี้มีอยู่บ่ ส่วนคณะศรัทธาเจ้าภาพลงทานเจ้าภาพไทยธรรมต่างๆที่วัดก็ยังมีวัตถุมงคลมอบเป็นที่ระลึกให้กับท่านเนอะเอาลงกันลุ่มเลยเอาตรงนั้นลุ่มเลยเทียก่อนเอาทีเลยเอาออกเอาหลวเอาก่อนเอาหลวออกเสี่ยงๆเลยอาจจะเนี่ยเราออกเสี่ยงๆก่อนแล้วก็เอาไก่เทน้ำแข็งกว้างตอนนี้ขอขอบคุณไออุดเนอร์เป็นสลายใหญ่เป็นแม่แห่งใหญ่ในการติดตั้งไฟสำรองในค่ำคืนนี้เราก็ต้องใช้ไฟหลายหลอดอยู่เนอร์ขอได้สัก3 หลอดก็ยังดีมี2 หลอดก็ยังดีของมันแจ้งๆเต็มที่เถอะคณะศรัทธามาถึงแล้วจะมาให้หอมบริจาคจะมาวางผ้าบางสกุลให้หลวงปู่จะมาบูชาวัตถุมงคลจะมาค่ได้หนังสือคาถาอาคมก็มาอาจจะมาเชิญเนอเข้ามาไทยถามกองอำนวยการเลยว่าจะให้หอมจะทำบุญจะได้คณะกรรมการจะได้บอกกล่าวให้กับท่านทั้งหลายได้หูได้ทราบว่าจะมีวิธีปฏิบัติกระทำจะได้พ่องคณะศรัทธาสาธุชนถ้าหากมาถึงแล้วจะมาร่วมทำบุญก็สามารถมาที่กองอำนวยการเสร็จแล้วก็มารับวัตถุมงคลกับต่างคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ของวัดได้จัดเตรียมขออนุโมทนาคณะศรัทธา
นางพิญญพรคณะศิษย์และคณะเพื่อนครอบครัวร่วมทำบุญตันไปหาหลวงปู่พระดุงนันทกามหาเถระและขออนุโมทนาคุณธงชัยคุณพัทรินอมฤตธรรมพร้อมบุตรธิดาลูกหลานก็ร่วมทำบุญถวายไปให้กับหลวงปู่ก็ขออนุโมทนาเนอคุณโยมทั้งสองท่านทั้งสองคณะมาคู่วันก็ทำบุญทุกวันเจริญพรโยมแม่ลำไพไปต้นสุดเดี๋ยวรอสักกรรมก่อนเนอโยมแม่ลำไพแม่กายใหญ่ประจำตลาดคำเตี้ยงก็มาลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ได้มาตอนเย็นตอนค่ำเอากับบัตันเวลาอยู่ละเอามาตอนกลางวันอากาศมันร้อนมาบัตันก็มาตอนเย็นตอนค่ำคณะศรัทธาเมื่อมาถึงแล้วก็มาพุ่งมาที่หน้ากล่องอำนวยการได้เลยพระเจ้าประสงค์ตนไหนว่างก็เชิญเข้าไปหาตนนั้นนะตนไหนว่างก็เข้าไปหาได้เลยคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาร่วมทำบุญวางผ้าบางสกุลลืมหลัวเนอศรัทธาคนใดท่านใดลืมหลัวมาเอาหลัวไปถวายหลวงปู่ก่อนแม่ลำไพเอาหลัวไปถวายหลวงปู่พุ่นก่อนป่าเอาไปถวายหลวงปู่พุ่นติโต๊ะพุ่นเลยไปติโต๊ะหน้าปราสาทหลังน้อยเอาไปตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานมอบถวายว่ามาร่วมบุญถวายเพลิงหลวงปู่คณะศรัทธามาให้มาหอมกันเชิญขอบว่าพ่อแม่พี่น้องคณะว่ากรรมการของเราตั้งหน้าโยมมาแล้วตั้งหน้ามาแล้วหายใจโยมมาแล้วดำทำบุญนี่เลยสแกนได้สแกนจ่ายได้100 200 300ได้หมดคณะศรัทธาจะให้จะหอม100 บาทก็ได้200 300ก็ได้ขอเชิญตอนนี้กำลังมากันนักไปที่หน้าตู้เจ้าเลยตู้เจ้าตนไหนนั่งว่างก็โยมเข้าไปที่หน้าตู้เจ้าเสร็จแล้วก็ฮับยาฟรีเนอะมียาฟรีหยิบไปได้บัตรเสียสตังค์ขอประชาสัมพันธ์อ่อนที่เล่นต่างนานได้เล่นต่างหน้าระวังตัว ตกลงว่าเต็นท์เฮาบ่ย้ายเฮาย้ายก็หลังคาเต็นท์อย่างเดียวเฮายังทำงานปกติของเฮาย้ายก็ใบเต็นท์ไอ้อุดทีมงานมาย้ายใบเต็นท์
แค่3 คนเขาจะย้ายตอนใดดีอนุสรณ์มาเจรจากันก่อนถ้าเต็นท์ถ้าจะย้ายไปเต็นท์นี่ตอนนี้เลยเหรอก็เพิ่งจะเผา3 โมงอันขอไอ้อุดย้ายไปเต็นท์หลังเราคงเต็นท์ไว้อยู่ถ้าจะติดไฟจะได้แจ้งกันหน่อยหนึ่งตามนี้คณะศรัทธาสาธุชนมาถึงแล้วเจิญมาให้มาหอมกันได้ตามกำลังศรัทธา100 200 300 400ก็มาให้มาหอมหัวบุญกับหลวงปู่ในค่ำคืนนี้เขาได้ทำบุญถวายให้หลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณเอาสตางค์เก็บจะเอาผ้าเต็นท์ออกอย่างเดียวผ้าขาวไม่ต้องออกมันจะเป็นอย่างผ้าขาวเขามีไปแล้วคณะศรัทธาสาธุชนขอเชิญเนอมาให้มาหอมมาห่วมทำบุญกันตามกำลังใครอยากจะวางผ้าบางสกุลก็มาวางห่วมบุญกับหลวงปู่เขาจะย้ายกับผ้าเต็นท์หลังคาอย่างเดียวส่วนโครงเต็นท์เขาบ่ย้ายไปไหนเอากาหลังคาเต็นท์ออกขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา
อันเต้นเขาบ่ต้องย้ายมันไหลเขาก็ซื้อกันเขาจะย้ายเพราะเต้นเดียวกันไปคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเนอท่านที่จะมาถึงแล้วอยากจะมาให้มาหอมอยากจะมาร่วมทำบุญกุศลในครั้งนี้ย้ายได้ป่ะเอาวางบนบันไดปราสาทเลยคณะศรัทธาหลวงนั้นเอาวางบนบันไดปราสาทเลยก็ได้เนอะเอาวางตีเอาวางบนปราสาทท่านเลยก็ได้นั่นเอาวางบนปราสาทเลยปราสาทหลังเล็กคณะศรัทธาสาธุชนที่มาถึงสถานที่แล้วอยากจะมาร่วมทำบุญตอนนี้กลับมาได้หลวงนี้ก็เอาไปวางบนปราสาทหลังน้อยได้เลยยามีเยอะแยะพุ่นตรงหน้าแหมตรงหน้าพุ่นแหมกันนักขนาดเอาไปเลยเอาไปสัก10-20 ขวดก็ได้เจ้าหน้าที่อาสาเอามานักมีตรงหน้าพุ่นแหมเจ้าหน้าที่อาสาพุ่นเอาเข้าไปเอาเลยคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องมาถึงแล้วอยากจะมาร่วมงานบุญวางผ้าบังสกุลก็ขอเชิญเข้ามาได้คณะศรัทธาสาธุชนถ้ามาถึงก็ขอเชิญเข้ามาณมณฑลพิธีเนอมาห่วมมาให้มาหอมกันตอนนี้เขาก็รอเวลากำหนดการทำบุญซึ่งเวลาประมาณ18 นาฬิกาจะมีการฟังสวดพระอภิธรรมแล้วก็ฟังเทศธรรมทานเทศธรรมกำเมืองฟังสวดพระอภิธรรมจากนั้นก็จะได้กระลงอำลาหลวงปู่จะได้ประชุมเพลิงเวลาประมาณ20 ทุ่มโดยประมาณท่านที่อยู่ต่างบ้านต่างจองต่างหอต่างเฮือนก็สามารถมาร่วมทำบุญมาร่วมส่งสักการตั้งคาบหลวงปู่เป็นวาระสุดท้ายในค่ำคืนนี้ได้พระเจ้าประสงค์คณะศรัทธาสาธุชนที่มาแล้วก็หาที่นั่งตามวัธยาศัยคณะศรัทธาสาธุชนที่มาถึงแล้วอยากจะมาบูชาวัตถุมงคลอยากจะมาให้หอมปู่จะมาให้หอมศรัทธาสาธุชนจะมาร่วมทำบุญครับคณะศรัทธาตอนนี้ก็ยังมาทำบุญร่วมกับทางวัดได้นะครับทางนี้ยังบริการอยู่นะครับมาเลยนะครับถ้าเวลา
ตอนนี้ยังรอถึง2 ทุ่มกันเนาะตอนนี้ก็ทำตามระยะสายมีเวลามาทำบุญก็มาบูชาวัตถุมงคลก็เชิญนะครับตีเต็นท์ตรงนี้นะครับตอนนี้เจ้าที่ต่างๆกำลังเคลียร์สถานที่ต่างๆนานาก่อนเพื่อจะทำการพระราชทานเพลิงของหลวงปู่ในคืนนี้วัน2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนะครับอีกเวลาอีก2 ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ท่านที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับถวายพระไตรบางสกุลก็เชิญนะครับชุดละ100นะครับส่วนวัตถุมงคลก็มาดูนะครับท่านจะเอาส่วนมงคลอย่างไหนที่เป็นส่วนมงคลกับตัวท่านตัวครอบครัวท่านก็มาที่ของหน่วยการตรงนี้นะครับนะครับก็เชิญชวนนะครับมาร่วมทำบุญขายที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับถวายพระไตรบางสกุลนะครับชุดละ100 บาทนะครับวันนี้ท่านสจ.เพื่อมามอบยานะครับเพื่อไปรักษานะครับฤทธิ์ดวงทวารนะครับก็มารับได้นะครับก็เป็นยาที่มีคุณภาพที่ดีสุดครับเอาไปฝากพ่อเฒ่าคนป่วยบ้านก็ได้นะครับคนละกล่องคนละขวด2 ขวดซึ่งก็เป็นยาที่มีคุณภาพครับที่มาจากโรงงานของท่านสจ.ที่โดยตรงนะครับเนาะก็ทางกองบริการก็ตอนนี้บริการอยู่นะครับท่านจะยังไม่ได้มาทำบุญถวายพระไตรบางสกุลนะครับให้กับหลวงปู่ก็เรียนเชิญมาเลยนะครับมาทางนี้เลยครับชุดถวายพระไตรบางสกุลก็100 บาทนะครับส่วนวัตถุมงคลก็มีหลายแบบหลายอย่างครับไม่ต้องตำราวัดตำรายาต่างๆรวมทั้งตะกรุดต่างๆก็เชิญนะครับมาสนใจอันไหนก็มาเลือกนะครับบูชาให้กับตัวเองนะครับครอบครัวหรือไปฝากที่อื่นเพื่อนก็ได้นะครับเชิญนะครับก็ยังบริการอยู่สำหรับกองด้วยกันในวันนี้ครับเพื่อทำบุญเพื่อกับในงานของพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่นะครับเชิญนะครับได้ยินเสียงนี้ก็บอกต่อๆนะครับกองด้วยการเขายังบริการอยู่มาบูชาวัตถุมงคลต่างๆไปเป็นสิริมงคลกับครอบครัวกับตัวเองได้นะครับส่วนถ้าใครยังไม่ได้ถวายพระไตรบางสกุลก็เชิญนะครับชุดละ100 บาทนะครับยังมีเวลาครับยังมีเวลาในการที่ต้องรอนะครับวิธีการถวายพระราชทานเพลิงของหลวงปู่นะครับเย็นนี้2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มตรงนะครับก็มาครับหลังจากรับประทานอาหารลงทานในวัดนะครับที่สุสานแล้วก็เข้ามาในพิธีครับมาช่วยทางเจ้าที่ต่างๆเคลียร์สถานที่ตัวก็ดีนะครับตอนนี้ทางเต็นท์ใหญ่ก็จะทำการรื้อนะครับรื้อแล้วครับเต็นท์ใหญ่ๆครับก็ทำการรื้อเต็นท์ออกไปก่อนเพื่อให้บริเวณที่จะพระราชทานเพลิงศพมันก็จะได้ทำได้เต็มที่คงคือของกระโดดหลังคาของเต็นท์นะครับเพราะนั้นก็ให้ผู้ชายครับต่างๆก็ช่วยทั้งคนกันได้นะครับช่วยเจ้าที่ของวัดครับหรือเต็นท์ต่างๆออกไปครับส่วนที่หน้ากองรายการครับท่านที่อยากได้ยกยานะครับจากท่านสจ.ก็มารับไปเลยนะครับที่ประธานออดนั่งอยู่ข้างหน้าในกองรายการครับเชิญครับประธานออดนั่งรอนะครับกองรายการครับยาที่มีคุณภาพกับโรงงานโดยตรงนะครับวันนี้มาร่วมทำบุญนะครับในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ของเขาครับทางกองรายการเขาก็จะบริการนะครับเรื่องของถวายพระไตรบางสกุลนะครับชุดละ100 บาทนะครับเจ้าที่เขายังรอรับจนถึง2 ทุ่มนะฮะจนกว่าจะเสร็จพิธีนะครับก็มาครับแล้วก็มาบูชาพุทธมงคลต่างๆนานามีหลากหลายนะครับมีหลายอย่างมาดูครับมีล็อกเก็ตของหลวงปู่ก็มีนะครับเข็มขัดของล็อกเก็ตของหลวงปู่ก็มีนะครับมาบูชาครับชุดละ140 บาทนะครับส่วนล็อกเก็ตของปู่ก็99 บาทนะครับมีหนังสือมีตำรามีตะกรุดมีองค์พระต่างๆที่ท่านนับถือที่ท่านชอบแล้วก็มาดูมาชมได้มาดูได้ครับมาบูชาครับไปเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับและกับครอบครัวหรือเป็นของฝากก็ได้นะครับในงานของพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่นะครับส่วนนะครับเชิญนะครับเชิญทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาร่วมกินน้ำตาลด้วยกันนะครับแล้วก็มาร่วมอาหารพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ของเขานะครับวัดแห่งเรานี่นะครับเชิญนะครับเชิญเจ้าที่ของบริการเขาก็ยังคอยบริการอยู่นะครับท่านที่ยังไม่ได้ถวายพระไตรบางสกุลก็มาเลยครับ
บางท่านก็บอกโอ้นะครับไปถวายที่ไหนอย่างไรน่าจะเจ้าในวิธีการแฮมเส้นแฮมอย่างหนึ่งนะครับที่ได้จองผ้าไตรบางส่วนใหญ่ๆต่อไปถวายบนเวทีที่วิธีการนะครับส่วนนี้ก็สำหรับบริการทั่วไปที่ครับยังไม่ได้ถวายอยากถวายผ้าไตรบางส่วนให้กับหลวงปู่ก็มาทางที่กองบริการเลยนะครับจะมีบริการอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับยังไม่มีการหยุดนะครับบอกกันต่อไปเลยครับบอกกันต่อเลยสำหรับพี่น้องที่มารับลงทานนักบุญก็มากินเสร็จแล้วครับก็เข้ามาทางด้านในพี่นะครับบริเวณสถานที่นะครับได้เลยครับครับก็ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับต่องานของผู้ชายที่มาร่วมงานวันนี้นะครับช่วยทางเจ้าหน้าที่ได้ครับเจ้าหน้าที่ของผมอัดข้องครับท่านมาสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าก่อนเอาไปความเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยของเจ้าที่เขาก็ได้ครับนะวันนี้ต้องการใช้แรงงานในการยกนั่นยกนี่นะครับในการเคลียร์พื้นที่ก็ไปเลยครับหลายท่านก็จะถ่ายรูปเป็นที่ด้วยก็ดูด้วยนะครับเนาะถ่ายตรงไหนอย่างไรครับที่ขัดขวางหรือแค่การทำงานการทำงานของเจ้าที่ก็ถ่ายรูปได้นะครับดูด้วยครับส่วนกองการเขายังบริการอยู่นะครับเชิญเลยครับยังบริการอยู่นะครับเรื่องของการถวายพระไตรบังครูนะครับแล้วก็บูชาวัตถุมงคลของวัดตัวแท่งเขาครับล็อกเก็ตของหลวงปู่นะครับเชิญนะครับมาเราจะทำหน้าที่อยู่ปกตินะครับจนกว่าจะถึงเวลาที่สมควรนะครับก่อนที่จะมีพระราชทานศพเวลา2 ทุ่มตรงนี้ครับก็เชิญนะครับเชิญนะครับระวังรถนะครับรถเข้ามานะครับเนาะรถเข้ามาร่วมพิธีก็ระวังรถที่จะเข้ามาร่วมพิธีด้วยนะครับอันนี้เราขอบคุณเจ้าที่นะที่มาช่วยนะฮะในการนำในโคส่วนในการจราจรรถเขาออกนะครับเชิญชวนนะครับทุกท่านทุกคนนะครับยังมีเวลานะครับเห็น2 ชั่วโมงนะครับมาร่วมทำบุญถวายพระไตรบังครูได้เลยครับร่วมบูชาวัตถุมงคลนะครับก็เชิญชวนนะครับเนาะมาที่กองในการนะครับเจ้าที่เขายังคอยบริการให้กับทุกท่านอยู่ที่ยังไม่ได้มาร่วมทำบุญในตอนเช้านะครับอาจจะมาตอนเย็นนะครับหรืองานมาหลังพิธีเบื้องนะครับก็ยังทำอยู่ครับตอนนี้เรายังมีกิจที่ท่องทำอยู่อีกข้อหนึ่งสุดท้ายใน2 ทุ่มนี่ครับในการพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เขานะครับเชิญชวนนะครับเรามียาฟรีบริการครับของท่านสดเจ้านิ่มเนาะอยู่ตรงหน้าตรงบริการครับโดยเพื่อมาตั้งโต๊ะไว้ก็มาเอายาได้นะครับยุกยาฟรีนะครับฝากคนป่วยที่บ้านก็ได้นะครับยาจะโรงงานโดยตรงนะครับส่วนทางกองในการเขายังบริการครับการถวายพระไตรบังครูครับชุดละ100 บาท100 บาทนะครับส่วนของวัตถุมงคลก็มาเยี่ยมมาดูนะครับที่ท่านชื่นชอบล็อกเก็ตของหลวงปู่ห้อมเข็มนะชุดละ140 บาทนะครับล็อกเก็ตของหลวงปู่ก็99 บาทมีองค์พระต่างๆครับพระพุทธก็มีครับหลายอย่างครับที่ท่านอาจจะชอบนะครับมาดูนะครับนะยังเป็นมงคลที่ใช้จำหน่ายในงานนี้เพื่อสมทบของทุนพัฒนาของวัดของเขานะครับโดยท่านอาวาสงานท่านมหาวิเศษนะครับได้มหาปุ๊กนะครับอย่างบริการนะครับเชิญชวนนะครับระวังรถรอนะครับรถทางรถนะฮะเปิดทางรถเข้าออกเลยนะครับระวังนอนนะครับนอนเนาะนอนนักเรียนเอาเด็กๆลูกหลานไทยก็ดูด้วยนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วก็ส่วนวิชาชีพนะครับท่านก็ช่วยกันดูแลนะครับนะช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับคนที่จกที่ล่วงนะฮะขี้ลักเพื่อนนะครับนะมันคอยจ้องนะครับพร้อมกับคอยจับดูนะฮะดูแลด้วยครับคนมีพันที่คอยจกล็อกหัวมือล้วงกระเป๋าเปิ่นนะครับล้วงต่างๆของเปิ่นช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะครับเพื่อกันช่วยกันทางหนึ่งให้กับเจ้าที่เรานะครับก็
ที่ผ่านมาก็มีนะครับเอากระเป๋าวางไว้ไฮเซฟนะครับต้องหามพระนะครับกล้องวงจรปิดก็จับน่าจะได้อยู่นะครับจับอาจจะได้อยู่ถ้าจับแต่นะครับเนาะโอดีนี่คือผู้ร้ายนะหวังมาในกลุ่มของงานของเรานะครับช่วยกันสอดส่องดูด้วยนะครับคนไหนไม่ทุกอันนี้นะครับแข่งด้วยนะมาทำบุญมาทำยิ่งบอกคดีนะครับเนาะมาจกมดวักเพื่อนวันนี้นะฮะกินก็ได้กินครับทำบุญก็ได้ทำบุญอย่างต่างๆกันได้นะครับตอนนั้นก็คนผู้ร้ายก็ได้คิดถึงความดีคนที่ทำได้ทำแล้วก็อย่าไปทำความชั่วนะครับในการจกลักมวยเพื่อนนะครับอาหารการกินก็ทางโรงทานเปิ้ลกับบาริคิจินะครับขอท่านเอาไปให้พอดีนะครับกินให้พอดีนะครับคนอื่นยังไม่ได้กินก็มีนะครับถ้าเอาไปบดแล้วถ้ากินว่าเสี่ยงเอาไปกว้างขยะก็มาขำส่งควันนะครับนะเพื่อคนอื่นที่ไม่มีโอกาสได้กินเนาะหลายคนนะครับยังมีโอกาสที่ไม่ได้มาร่วมแต่อยากกินอยู่นะครับอยากมาร่วมงานตัวอย่างอาการนะลูกยาเป็นเจ็บไข้ป่วยง่ายเนาะเอาไปฝากกันนั้นได้อยู่นะครับอย่าไปมากเกินกับบ่ค่อยหวานเนาะเชิญกองบริการเขาก็มีนะครับบริการอยู่นะครับสำหรับถวายพระไตรบางสกุลนะครับแล้วก็บูชาองค์พระสี่เป็นมงคลนะครับกำเดือนสัก6 โมงปลายนะครับมันก็จะมืดแล้วนะครับเพราะนั้นระบบแสงสีไฟก็ฝากไว้เลยครับส่องสาดส่องให้ทั่วนะครับให้ทั่วพื้นที่บริเวณด้วยครับเดี๋ยวความมืดมาก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับไฟเจ้าที่ไฟแสงสีก็ดูด้วยนะครับตัวไหนที่ควรจะสาดไฟใส่นะครับส่องไฟให้กับเอาเรื่องของผู้มาร่วมงานวันนี้โดยให้ได้ความปลอดภัยนะครับในเรื่องของมิจฉาชีพเลยนะครับเนาะมิจฉาชีพมักจะแอบแฝงมาจับกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับยกล่วงกระเป๋าเปิ้ลเดี๋ยวนะครับครับเชิญครับพระไตรบางสกุลครับชุดละ100 บาทนะครับแล้วก็บูชาวัตถุมงคลมาเชื่อมชมนี่หลากหลายครับนะของวัดประแพงเฮานะฮะก็มาบูชาเอาไปหรือบางคนกับตัวเองครับให้กับคนอื่นเป็นของฝากกันได้นะครับวันนี้ทางกรรมชาวนิกิจนะครับพระราชทานเป็นศพของหลวงปู่เขาก็มีผู้ที่มาช่วยหลากหลายนะครับนะไม่ว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับโรงงานคุณหมอต่างๆยาก็มีมาให้นะครับนะยาในหน้ากองในการครับมาจากยาฟรีนะครับมาเลยครับมาเลยครับยาบริการอย่างนะถวายพระไตรบางสกุลครับชุด100 บาทเข้ามาเลยครับที่กองในการเขายาบริการอยู่นะครับทางเจ้าที่ฝ่ายอาหารที่ต่างต้องการรายงานก็เอิญมานะครับข้อมูลรายงานที่มาร่วมงานผู้ชายแข็งแรงหลายคนนะครับมาห้องขอเชิญชวนเพื่อมาช่วยได้เป็นผู้ช่วยนะครับช่วยยกช่วยแบกช่วยเก็บในส่วนที่ทำได้นะครับในส่วนที่ทำได้ก็ช่วยได้เลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วครับเดี๋ยวมันจะมืดนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะฮะ6:10กว่า6:30นะครับคงจะมืดนะฮะมองยังไม่เห็นแสงไฟก็คงไม่ใช่ทั่วเหมือนไฟจากแสงอาทิตย์ที่คุมไปทั่วพื้นที่นะไฟฟ้านี่จะคุมได้ทั่วพื้นที่นะครับเดี๋ยวสักกรรมมันจะมืดนะครับเพราะนั้นรีบๆหน่อยครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเนาะเพื่อส่งหลวงปู่ขึ้นสวรรค์นะครับหรือโลกขัดสติครับเชิญชวนนะครับมาเลยนะครับบูชาวัตถุมงคลนะครับมีพระสงฆ์คอยบริการอยู่มีหน้าที่คอยบริการอยู่ส่วนพระไตรนะครับจะมีพระสงฆ์รอรับนะครับรับถวายพระไตรจากท่านอยู่นะครับชุดละ100 บาทนะครับคือพระไตรบางสกุลพร้อมหลัวนะครับเอาไปให้หลวงปู่นะครับเชิญชวนนะครับยังมีบริการอยู่ทุกต่อเวลาจนถึงก่อนถึงทุ่มนะครับก่อนที่จะมีกิจกรรมแต๊ะนะครับหรือยุทธนะครับ
ยุกยาก็มีแจกฟรีในข้างหน้านะครับนะแจกฟรียาฟรีนะครับยาจากโรงงานครับรักษาโรคสุวรรณที่สุดวงตะวันนะครับมาเลยครับนะฟรีครับนะอย่างมีคุณภาพนะครับโดยท่านสจนิ่มที่เอามาให้นะครับมาบริการนะครับทางครอบครัวนะครับทางลูกเพื่อนเลยมาเลยเนาะใครที่ยังไม่ทำบุญกันมาเลยครับถวายพระไตรบางส่วนกันเชิญนะครับนะตอนนี้มีบริการอยู่ยังไม่จบสิ้นนะครับยังดำเนินการอยู่ครับจนกว่าจะถึงเวลาเหมาะสมนะก่อนที่จะมีการอาราธนาศพนะเวลา2 ทุ่มนะครับเชิญนะครับมาเลยครับมาต้องอยากเข้ามาครับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญเชิญนะครับพี่น้องคนไทยเราพี่น้องชาวบ้านศรัทธาของวัดแห่งทุกคนครับลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามายังสามารถนะครับบูชาพระไตรบางส่วนครับรับของที่ลึกไปเลยนะครับสำหรับคนที่ถวายพระไตรครับรับของที่ลึกไปเลยครับยุกยาตรงหน้านี้เอาได้เลยครับคน1 ขวด1 ขวด1 ขวดนะครับยาที่อยู่ข้างหน้าเอา1 ขวดได้เลยครับนะเชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับเชิญครับมาเลยครับชุดละ100 บาทนะครับเอาการถวายพระไตรบางสกุลนะครับเราก็ยังบริการอยู่นะครับยังทำงานตอนนี้อยู่ทางเท่าที่นะครับทางพระสงฆ์ก็คอยรับการมาถวายพร้อมฟืนนะครับในงานชาปนกิจนะพระราชทานของหลวงปู่เขาเชิญชวนนะครับใครที่ยังครับมาเลยครับเต้นเขานี่รอเต้นใหญ่เคลียร์เนาะทางที่อื่นให้เคลียร์เต้นที่อื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อยมาเคลียร์เต้นกรรมการเป็นคนล่าสุดท้ายเขาเป็นสุดท้ายนะครับอาจจะดูการมาเคลียร์เต็นท์พุ่นก่อนนะครับเต็นท์ตรงไหนที่ใกล้เพลิงไฟอาจจะไหม้ก็เคลียร์ก่อนนะครับโดยเฉพาะเจ้าของเต็นท์เจ้าที่ช่วยกันดูแลมาเลยครับทางเต็นท์ของบริการเขายังบริการอยู่ใช่ไหมครับสำหรับพระไตรมีทุกเจ้ายังให้พระเลยยังถวายพระไตรบางส่วนได้อยู่นะครับชุดละ100 บาทนะครับเชิญชวนนะครับบูชาพระดัวคงก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับก็ยังถวายพระไตรบางสกุลได้อยู่นะครับมานะครับใครที่ยังมันได้ถวายพระไตรบางสกุลครับเชิญนะครับที่กองบริการยังบริการแหมประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวทั้งทุ่ม 1ก็จะเคลียร์พื้นที่นะครับแหมสัก1 ทุ่มเนี่ยจะเคลียร์พื้นที่ที่นี่แล้วครับเพราะนั้นท่านใดยังมาแล้วยังไม่ได้ถวายพระไตรบางสกุลก็เชิญนะครับชุดละ100 บาทครับได้ของรับของที่ลึกไปได้ยาไปนะครับยาเป็นของที่ลึกไปตัวนะครับเชิญเลยครับยังบริการอยู่นะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ1 ทุ่มคนไล่เก็บเขาจะปิดนะครับเชิญนะครับท่านนี้ยังไม่ได้ถวายพระไตรบางสกุลแล้วก็บูชาวัตถุมงคลก็เชิญนะครับเข้ามาที่เต็นท์กำลังบริการยังบริการอยู่ตอนนี้นะครับเชิญนะครับทางหน้านี่ก็ยึดเอายานะครับจากท่านสจไม่ได้เนาะมาเลยครับทางครอบครัวเป็นบริการยาเป็นของที่ลึกนะครับในงานนี้นะครับรับยานะครับลิฟต์ดวงทวารนะครับจากโรงงานโดยตรงนะครับมาเลยเนอะครับขาที่กินข้าวเสร็จแล้วก็ยังได้ถวายพระไตรบางสกุลก็เชิญนะครับท่านที่อยู่ที่โรงอาหารโรงทานต่างๆถ้ากินเสร็จแล้วก็เข้ามาในบริเวณเวทีนะครับได้เลยเนอะเข้ามาอยู่ในนี้มาช่วยกันเคลียร์พื้นที่ตัวตั้งนี้นะครับอันที่รับประทานอาหารลงทานเรียบร้อยแล้วครับก็มาทำคุณรวมคุณให้กับทางวัดทางวาทางกับสถานที่ของเราด้วยนะครับมาช่วยกันเก็บเคลียร์พื้นที่นะครับต้องได้เคลียร์เต้นใหญ่หลังพุทธด้วยนะครับช่วยกันคนละนิดหน่อยนะครับคนจะเซตไวเดี๋ยว6 โมงเกินมันจะมืดแล้วนะมาแล้วครับท่านที่มาใหม่เมื่อเจ้ากวันได้มาครับยังได้ถวายพระไตรบางสกุลก็เชิญที่กองบริการได้เลยครับตอนนี้ยังมีเวลาอยู่เยอะนะครับเวลาทำศพได้ก่อนครบประมาณ1-2 ทุ่มนะครับตอนนี้มีเวลาอยู่นะครับมีเวลาอยู่เชิญมาถวายพระไตรบางสกุลได้นะครับชุดละ100 บาทรวมทั้งบูชาวัตถุมงคลเชิญนะครับเดี๋ยวเวลา1 ทุ่มนะกองบริการเขาจะเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับมาทำตอนนี้มีเวลาอีก1 ชั่วโมงเชิญนะครับทีมได้มาตอนเจ้าตอนบ่ายวันเรื่องงานนะครับวันนี้ตอนเย็นมาร่วมก็มาถวายพระไตรบางสกุลได้นะครับชุดละ100 บาทพระสงฆ์เจ้าเขายังรอรับอยู่นะครับเจ้าที่ของกองบริการเขากับบริการอยู่นะครับวัตถุมงคลเขาก็อยากให้บูชานะครับวัตถุมงคลครับล็อกเก็ตของหลวงปู่นะครับเชิญนะครับเชิญเลยนะครับมาบูชาพระไตรนะครับได้เลยครับมาถวายนะครับชุดละ100 บาทครับพระไตรบางสกุลครับบูชาไปถวายพระครับได้รับฟืนนะครับไปด้วยนะครับเนาะเอาฟืนไปให้วางให้หลวงปู่ด้วยเนาะแล้วก็ได้ของรับของที่ลึกจากเจ้าที่วัดเขานะครับวัดพระแห่งเขาด้วยเนาะที่มาร่วมงานวันนี้เชิญนะครับใครที่ยังได้ถวายพระไตรบางสกุลครับยังมีเวลาอยู่นะครับเร่งๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยว1 ทุ่มตรงนะครับก็ขยายงดบริการนะครับเราต้องยกย้ายเตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการเชิญชวนนะครับท่านที่มาแรงนะครับมาหัวค่ำนะฮะอันนี้รีบมาครับกระเดี๋ยวมันมืดมันจะมองให้เห็นแล้วนะไฟเขาหยอดทั่วนะครับไฟฟ้าคงไม่ทั่วถึงไฟพลังงานแสงอาทิตย์แน่นอนนะครับมาครับบูชาพระไตรบางสกุลไปถวายนะครับพร้อมฟืนนะครับและมาบูชาวัตถุมงคลได้นะครับชุดละ100 บาทครับมาที่100 บาทก็รับชุดพระไตรไปนะครับพร้อมฟืนนะครับไปถวายให้พระนั่งอยู่ตรงไอกองบริการเขาทางซ้ายมือเขาเนี่ยนะครับเชิญนะครับขวามือท่านซ้ายมือของเจ้าที่นะครับขวามือท่านซ้ายมือของเจ้าที่นะครับเชิญนะครับ
อนนี้ท่านที่มาก็ดูด้วยครับตอนไหนที่มันจะติดไฟอันตรายก็พยายามช่วยบอกเจ้าที่เขาจะได้เคลียร์ในการว่าทำกุศลแล้วเขาจะได้ดำเนินการป้องกันนะครับอาชีพภัยที่เกิดขึ้นได้นะครับท่านเตรียมด้วยนะครับตอนนี้เจ้าที่กับเทศบาลนะครับฝ่ายสาธารณภัยก็มาแล้วนะครับมาพะโล้ครับในที่ยังได้ถวายพระไตรบางส่วนนะครับพร้อมปืนก็มาเลยครับที่กองบริการตอนนี้เราบริการนะครับอยู่ถึงประมาณ1 ทุ่มนะครับเราก็อย่ายกย้ายละนะครับมารับของที่เล็กเลยนะครับรับยาด้วยนะครับยาฟรีจากท่านสจนิ่มนะครับก็มารับได้ฟรีนะครับเอาความเพื่อมาร่วมเป็นของที่ลึกให้กับงานนี้นะครับยายุกยาครับข้างหน้ากองบริการนะครับยิบฟรีนะครับมาเลยครับท่านมีคนที่เป็นโรคดิส่วนตัวดอนเลือดดิส่วนตัวดอนก็เอาไปฮื้อไปฝากได้นะต้องชุดละ100 บาทครับสำหรับพระไตรบางสกุลนะครับเนาะเชิญนะครับใครที่ยังไม่ได้มาเด้อพี่น้องไตเฮานะมาเลยนะครับวัตถุมงคลเขาก็บริการอยู่วัตถุมงคลครับบริการนะครับบูชาชุด100 บาทครับสำหรับพระไตรบางสกุลนะครับเชิญนะครับนะเชิญเลยครับเชิญร่วมทำบุญกันนะในการต้อนรับศพของหลวงปู่นะครับเชิญยังมีเวลานะครับเชิญนะครับนะเชิญครับท่านที่ไม่ได้มาสักวันนะครับบ่ายไม่มาวันแล้วนี่ยังมีเวลาอยู่กับเชิญท่านนะครับถวายพระไตรบางสกุลครับรับปืนไปเลยนะครับถวายปืนเลยเนาะเชิญนะครับเด้อมาเลยครับมีเวลาอยู่เนาะเดี๋ยวถ้า1 ทุ่มเขาอยากได้ปิดนะครับสำหรับเราในการในบริการในครั้งนี้นะตอนนี้ไฟเริ่มจะมืดแล้วเนาะไฟทำให้คนแบบรออยู่แต่คงไม่ชัดเจนเหมือนกลางวันเนาะ
สุดครับเดินมาหาก็มีมันนอนฝรั่งใจแค่ขอบคุณเขาในตัวแต่ต้องทักเปิดมีกำลังมากจะมีการกระดาษกำลังนั่งประตูขึ้นไปสู่ยอดของสิ่งเป็นแรงเวลาปลาข้าวทางที่ตกน้ำต้องคอยดูตุ่มนะครับแค่ตั้งคนมีบนของหน้ากากต้นไม้หอมบนพืชของต้นตุ่มมีสัตว์อารมณ์งามที่น่าใส่รักเที่ยวที่นารีที่มาราคาแล้วที่มาเที่ยวสุพรรณฝั่งนี้เพื่อส่งสิ่งลูกและส่วนทางการกับที่อันดับแรกในเบื้องต้นจะเป็นการฝึกฝนเกี่ยวกับธรรมชาติที่ทางระดับไทยขณะที่เรียนตัวตั้งมั่นไว้ด้วยงานตัดต่อบริหารเจ้าของผมนั้นเป็นลูกศิษย์ขององค์พระเดชคุณพระเจ้าพระราชสีปฏิบัติความเข้าในหลวงรองเจ้าคณะตำบลเชียงใหม่เจ้าวัดสุนทรนะครับให้ลูกเรียนผู้ทุกงานให้เรียนเด็กๆนักศึกษาโดยทำความรู้สาธุชนตั้งใจมาลงทุนขึ้นกับเรื่องสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งที่เป็นสมาธิหลวงพ่อเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเชียงใหม่สมัยที่การพัฒนาเดินทางมาในการประกอบดีเรื่องการเป็นธรรมดาเพื่อที่จะติดได้ในเรียนการเที่ยวต่างๆเพื่อพัฒนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นพระพุทธปฏิมาคมจากนั้นจะเป็นการปลูกต้นเดียวเรื่องของน้อยข้างหน้าการเที่ยวเยาวชนที่มาทำเจ้าหน้าพระเดชคุณพระเดชคุณพระบิดาพระพุทธเจ้าคณะเขตสัมพันธ์พระโอษฐ์ผู้ช่วยเจ้าราชวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครเป็นโรงศึกษารุ่นเรียนจบของน้อยข้างหน้าการเที่ยวมาทำเวลาต้องใช้ดีแต่ละเมื่อเกิดความงดงามอาการนี้พระเดชคุณพ่อพระเดชคุณพระบิดาพระพุทธเจ้าคณะเขตสัมพันธ์พระโอษฐ์ผู้ช่วยเจ้าราชวัดไตรมิตรวิทยารามโปรดเมตตาขอที่พระดวงวิญญาณหลวงปู่เจ้าปู่ประทับศาสนาบุญครูบาเจ้ากระดูกนันทโกอดีตเจ้าวัดที่การสมบัติเจ้าอาวาสวัดสังเกตในเมืองเชียงใหม่ที่ตั้งเอาวิญญาณหลวงปู่ครูบาสริสเดียสัมราอยู่ในที่พญาธิมาไตขอได้มาเป็นภาษาอนุโมทนาแด่คณะสงฆ์คณะสัตยาศิษยานุศิษย์อะไรขึ้นติดตามงานคอยร้องหลวงปู่เพื่อเป็นมหาบาตรที่พระเดชพระคุณพระบิดาพระพุทธเจ้าคณะเขตสัมพันธ์พระโอษฐ์ผู้ช่วยเจ้าว่าวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครขอไปว่าเข้าของเขาผู้เทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะเราจะได้ร่วมการพระรัตนเกี่ยวเจ้าต่างสาธุชนน้อมกราบพระกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิทินาสักการะนาพุทธังอภิโอจยามาอิมินาสักการะธัมมังอภิโอจยามาอิมินาสักการะสังฆังอภิโอจยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทสวะโอภะคะวะตะธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมังนัม
ส่งสิ่งรุ่งให้ได้ไปหาสู่พันธะเรื่องต่อไปทางโอกาสครับ มายังของผมอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงก็เดี๋ยวค่อยไปแทนกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมากายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขมัสสุขายอันนายสัมปยุตตาธรรมาปาการธรรมาวิปาการธรรมะธรรมะเดวะเวปาการธรรมวิปาการธรรมะธรรมะอินุปาทานิยาธรรมานุปาทิโนปันนิยาธรรมานุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังเกเรสังเกเรทิตาธรรมาสังเกเรตัสสังเกเรทิตาธรรมาสังเกเรตาสังเกเรทิตาธรรมาเตวิตังกัสเตวิจารานังเตวิตังกวิจารามัตตาธรรมาวิตังกวิจาราธรรมาเกเรสังฆาตาธรรมาสุขันตาธรรมาอุเปกาตาขันตาธรรมาทันตันเจตาขันธรรมาภาวันนายาปะเทวันตังสันเทนะภาวันนายาปะตัพพันปันตังเนนะปะตัพพันตุกาธรรมาภาวันนายาตัพพันตุกาธรรมาเทวันตังสันเทนะภาวันนายาตุกาธรรมากัจจามิโนธรรมาปัญจยัตถามิโนเทวายัตถามิโนนาปัญจยัตถามิโนธรรมาอาธัมมาเทวานะเทวันเทวานะเทวาธรรมาปริตาธรรมาอาหังตัตตาธรรมอันตัมมานาธรรมาปริตารัมมานาธรรมาอาสัตตตารัมมานาอาปัมมานารัมมานาธรรมาเอนาธรรมาปัจฉิมาธรรมาปฏิตาธรรมเมจัตันติยาตาธรรมาสมมุตตันติยาตาธรรมานิยาตาธรรมมัคคารัมมานาธรรมามัคคาอุปาธรรมามัคคาทิปาติโนธรรมาอุปัฏฐาธรรมานุปัฏฐาธรรมาอุปาทิโนธรรมาติตาธรรมานาคาตาธรรมปัจจุบันนาธรรมาเตตารัมมนาธรรมานาคาตารัมมนาธรรมปัจจุบันนารัมมนาธรรมสัตตาธรรมาปะหิทาธรรมาจัตตาปะหิทาธรรมาสัตตารัมมนาธรรมปะหิทารัมมนาธรรมจัตตาปะหิทารัมมนาธรรมสันนิทัสสนัสสะปฏิฆาธรรมานิทัสสนัสสะปฏิฆาธรรมานิทัสสนาปฏิฆาธรรมาตุปัจจยโยพระมณปัจจยโยอธิปัติปัจจยโยอนัตตรปัจจยโยสัมมานันตรปัจจยโยสัมมาชาตปัจจยโยอัญญมัญญปัจจยโยเนสัยปัจจยโยอุเปเนสัยปัจจย
ปุเรชาตปัจจัยโยปัญจชาตปัจจัยโยอาเสวนาปัจจัยโยกัมมปัจจัยโยวิปากปัจจัยโยอาหารปัจจัยโยเอปัญญาปัจจัยโยชนะปัจจัยโยมัคคปัจจัยโยสัมปยุตตปัจจัยโยเวปยุตตปัจจัยโยอัตถิปัจจัยโยนัตถิปัจจัยโยวิคัตตปัจจัยโยอวิคัตตปัจจัยโยพระสงฆ์10 รูปโปรดเมตตาสวดมาติกาเรียบร้อยอาจารย์จำนงครับอันเจ้าหน้าที่ได้ลาบภูสยงไปแล้วขอทอดเฉพาะพระไตรสิทธิ์ไตรก่อนก็ได้ครับพระสงฆ์พิจารณาพระไตรสิทธิ์ไตรแล้วก็เดี๋ยวเทศทำแล้วก็เกียนกันเทศเกียนกันสวดปล่อยบอลพร้อมกันวันนี้เจ้าหน้าที่เตรียมผ้าไตรจำนวน10 ไตรจะได้ขอนิมนต์พระสงฆ์10 รูปโปรดเมตตาทอดผ้าไตรนะครับลำดับที่1ก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระประหลัดนรินทร์สุมังคโลที่ปรึกษาท่านเจ้าว่าวัดป่าแพรกโปรดเมตตาทอดผ้าไตรในลำดับที่1นิมนต์ท่านอาจารย์พระประหลัดนรินทร์ครับรูปที่2ท่านอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เศรษฐศิริประภัสโรวัดป่าแพรกนิมนต์รับผ้าไตรเลยนะครับและน้อมนำทอดเทียบไว้บนภูสายงนิมนต์ท่านอาจารย์พระรณชัยสัญญสัจโจวัดป่าแพรกท่านอาจารย์พระพิชยาประภัสโรวัดป่าแพรกท่านอาจารย์พระสุพนัญญาณวิชโยวัดป่าแพรกท่านอาจารย์พระใบดิกาปฐมประภัสโรวัดป่าแพรกท่านอาจารย์พระครูรัตนสุตาพิมลวัดป่างต้นเดือจากอำเภอแม่อายท่านอาจารย์พระอนุสรณ์ทิตะรัตนยาโนท่านอาจารย์พระมหาไสทิตะธรรมโมวัดป่าแพรกเรานี้ท่านอาจารย์พระวัชชัยจินตกโรได้โปรดที่เป็นคณะสงฆ์ประเภทเป็นมวลเป็นสิทธิ์เพื่อแสดงความกตัญญูต่อหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นครุฐานียบุคคลรุ่นนี้ได้ระเบียบครูบาพันมาแล้วผู้เป็นเจ้าในภาค210 รุ่นนี้ขาดไปกี่รูปนิมนต์เลยนะครับตามที่เราได้นำเรียนอาราธนาไปนอน10 รูปติดต่อรูปรวมไปถึงต่างต้นเดือแม่อายเป็นลูกศิษย์ของครูบาพดุงเหมือนกันมดตึงมวลนะครับชุดนี้เอาศิษย์สยามนุศิษย์ของวัดป่าแพรกทุกคนตอนนี้7 รูปอีก3 รูปนิมนต์ครับอาจารย์พระมหาราชนนท์ศาสนากิติวัดหลวงจำตองนิมนต์ร่วมด้วยช่วยเมตตาเป็นกตัญญูบูชาต่อหลวงปู่ครูบาพดุงพร้อมแล้ว10 รูปน้อมทอดผ้าไตรเกล้านิมนต์ครับขาดเป็น1 บนเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมผ้าไตรและการนี้นิมนต์พระสงฆ์เมตตาเข้านั่งที่เก้าอี้รับรองเราขอกราบพระนาพระสงฆ์10 รูปโปรดเมตตาพิจารณาพระไตรดังสุกุลครับตั้งหลังมาก่อน นิจจวัตตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธจันเตเตสังโวอุปัสสโมสุโขมอนิจจวัตตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธจันเตเตสังโวอุปัสสโมสุโขมอานิจจวัตตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธจันเตเตสังโวปัสสโมสุโขกราบในเมตตาครับผม
บัดนี้พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนวัดป่าดาราพิลมพระหลวงก็เมตตามาก็ขอนิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับเมตตาย้ายเข้าในเต็นท์เลยครับเพราะว่าใกล้บอกไฟก็เดี๋ยวจะได้ดูแลเป็นห่วงบาอาจารย์จะได้พึ่งเจ้าหน้าที่ช่วยยกเก้าอี้ของพระสงฆ์เข้าไปในเต็นท์เลยนะครับได้ครับวันนี้จะได้จุดเทียนส่องธรรมเบื้องหน้าเต้านิมนต์องค์เจ้าพระครูพิพัฒน์มาจากที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าน้อยวัดหลวงปู่ได้เมตตาตามเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมะที่โนนหลวงปู่ครับตอนนี้หลวงปู่ท่านพระครูพิพัฒน์สมาจารย์มีพรรษาอยู่กลางสูงสุดแห่งคณะสงฆ์ทั้งปวงจะได้โปรดเมตตาจุดเทียนส่องธรรมปูจาซึ่งพระธรรมธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยาณังมีความไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังมีความไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังมีความไพเราะในที่สุดไวยสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวากขาโตหากพระพุทธเจ้าเทศนาตั้งไว้ดีนักจักเตียวธรรมวัดอย่างปื้นเมืองเหนือในกันอานิสงส์เสียศพในปรมีธรรมท่านพระบดิกาไกรสอนกิติเวทีวัดป่าไครแม่ดินผู้เมตตานะครับนี่มหาพรมเลยตนองค์อันปราบต้องเต้นกระดานตองใจดีท่าทองเป็นกองนักปราบศรัทธาผู้ขาแต่งลายก็ขอโยอภิวาทวันตายกหัตถาใส่เกลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เตสนาธรรมธัมโมธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเดสุนตังเอกังสัมปัญญังยังมีในกาลขับหนึ่งใส่ปังกับพังเดาให้สัพพัญโยตนเป็นผู้แก่โลกตนนำสัตว์โอข้าสองสันคือถึงนิมปันพรังก็สันทินอยู่แล้วสำลานในสัตว์หันห้องเขตแดนดาวปันติลูกนาลาเพื่อเตสนาพรแก่ปันนาสันตั้งหลายก็มีและตัดหามาหาการลิงเห็นโลยำนั้นยังมีมาหาเห็นเจ้าตนหนึ่งนาจอยจืนโสภาว่ามาหาการลีเป็นเจ้าเรียนนักเล่าเต้นดีลีมีคันติยังมาโอ้ตอนดังมีลายจริง
ได้เรียนกรรมบานทันจังพระโพมบานพุทธแทนเจ้าแล้วก็อำลาเข้าเดินจรไปสุนกรเมืองใหญ่แห่งเต้าไทยสวัสดีจำเลินดีบันย่อปันติบันตามข้อกรรมบาทานอยู่ในปัญจารด้วยตนเองเดียวก็มีเล่นกีฬาดังด้วยโหมานี้อย่างนี้ต้นเศรษฐีชื่อว่าธรรมจินตีนางเมียชื่อว่านางมินทินายังมีลูกสาวหนุ่มน้อยมาจึงจ้อยโสภามีชื่อว่านางเขมาเมื่ออันส่วนนางนอจันเสมาก็มีลุงโสภาอันงามคงใจลามลังไฟดวงเต้าไทยสิเนหาฟงจานหน้าลมลังเพราะว่านานน้อยนั่งปิ่มปากว่าฝนตั้งลายในโล่งเขาจริงซอยส่องไฟหาตัวกาลาเมืองใหญ่ก็มีแลโตปันฐานยาตังเล่งแต่นั้นบ่อนนั้นนางนุ่งคำเกมาอันกำปามเตียนจมไข่มันโจลาไตตัวตันหือนางโสพันจิวาเขมาโดยตายมองลานาเมียนจานย้อนมันเจอลาดความตายมาย่ำตัวนายน้องไทยกันเล่นเจอลาดได้มาตันบ่มีอันเล่นได้ตั้งโหงอย่างไรแหล่งคมดีมันจังต้องฟีเพื่อต่อยกันดอกควันป้ามาลาสานยังอันตาตนให้ยังบ่เท่ามันบ่ถึงตายยังบ่ตึงที่บำบายนี้นานเหมือนดังน้อยนางเทมาลูกงามโซฟาเป็นป้อยอายุยังน้อยเจ้าจีบ่ลังนานนี้จังตายสักน้อยเป็นเล่นมาก็หอยตาไฟนางใส่ใจใต้จางลาคาบเนไว้เสียดายฟงยิ่งใจบอกเตือนแต่มาอายุบอกทานตายไปควรดีฟงไฟหาตั้งจอมพรางตอมโดยตั้งดีสินคำมีเก่าใบควรรีบได้ปฏิบัติตามจางฮืดตัวเหล่างามเป็นปล่อยเลื่อนเสยเลยบากามอันจังนำเข้าสู่เมืองเกี่ยวกู้เกษมมาจางให้บ่อยากเล่นนาปีนี้จังกินตันนาเตสันนายังงานนี้ส่งตรงสร้างการนั้นตรงทาลานยิ่งใจตั้งหลายได้มาเลือกสร้างส่งสักการสะสมเหือเจงก่อนตรงคาลาโพได้นั้นส่งสร้างการคนตรงไล่เห็นใจหาที่อาศัยบ่อยใจผู้สันสงสังได้อานิสงส์300 กำได้เท่าสร้างสมคนไตนั้นจังได้อานิสงส์32 กำได้นานป
ก่อนหน้าเมื่อห้ามไปนั้นก่อนจังได้อานิสงส์เป็นลอยกำโพนได้ตีกองส่งเสไปนั้นก่อนจังได้อานิสงส์สามลอยกำโพนได้นั่นส่งไปถึงปัญจจักได้อานิสงส์250 มกราผู้ใดได้บวนต่อหน้าสมเด็จโยไปดังอันจังได้อานิสงส์เป็นลอยกำแลนจังได้เกินเป็นเทวาบนโยในวิมานคำนี้นางฟ้าหงก็เป็นบริวารเลผู้ใดได้ทรงสร้างการทรงพ่อแม่แห่งตนจังได้อานิสงส์หกตนกันตายจากเมืองคนก็จังได้เกิดเป็นเทวาบนเทวันดามีนางฟ้าหนึ่งก็เป็นปอลิแดงเลโปนได้ทรงสร้างการตุญญาแห่งตนดังอันก็จังได้อานิสงส์หกกฎและเม่นผู้ใดได้เผาญาติกาพี่น้องก่อนดีผัวเผาเมียก่อนดีเมียเผาผัวก่อนดีพ่อแม่ส่งสักการลูกเต้าเล่นลานก่อนดีคนฝูงนี้จังมีอานิสงส์มากนั่งเสมอกันเสียงเล่นเป็นดังมหากาลีเทนเจ้าได้เทศนามานีแลนาแม่นดังเลือก่อนจังได้ทุกสามหักกาตามคำหาทางนาแห่งตนก็ดีแห่งนี้ไม่มีสมานาสันหาและโมลาสักหาวันป่าเพ่งเมืองเจียงใหม่เป็นเก่าพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอเมืองเจียงใหม่พร้อมโดยสักทานโยงทานเอกกาก่อนได้มาผ่านลมซึ่งสลิลาลังสังขารหลวงปู่แพงโคอุ้มปักธรรมศาสนาพลโพมอลานาไปสู่ฟ้าลันโลกไปนานลอนวันได้วางจิตใจไปเมื่อจังใดไปตกวางอ้ามใบก็ขอฮือนาบนตั้งลายคงนี้จงไปองค์ปุ้งเงินยังอองจังพระจังติดโตได้สร้างเบยพาลานามบนทรงตรงกาลดิลีเดเตเงียติบนเต็มปากกานาก็มีโด
ดังกล่าวมานี่แลนะอามันตาปัญหานินทิตังขิญาสงมังลานาวิเศษเอายังห้องเหตุอานิสงสงสักการตามคาบก็บังโกมสมเรสานเดสาธุสาธุท่านอาจารย์พระบริการไกรสอนกิจเวทีวัดตาไคตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมเชียงใหม่เป็นผู้มีน้ำเสียงอันไพเราะนั่งมาทีเนื้อมหาจาตุเวสสันดรชาดกกันทั่วเก้าได้เทศนาธรรมตามแบบเป้าล้านนาอริยประเวณีเตียวธรรมวัดอย่างพื้นเมืองเหนือชื่อธรรมว่าอานิสงส์เสียศพการส่งสการตานข้ามีมาแต่เก้าตามแบบเป้าแต่โบราณติดพญาพิมานพญานกอัศดิลิงลากปราสาทหลังหลวงอันงามปันปวงไปเลิกทราบส่งสการตามโบราณบ้านเมืองเชียงใหม่ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปจะได้เป็นการประเคนถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมกันพระพุทธเป็นพุทธบูชาเก้ากระผมขอนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูพิสารบุญญนิวิทย์เจ้าคณะตำบลจ้างม้อยเจ้าวาดวัดปู่ทรายคำในนามหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลได้เข้าเกณฑ์ถวายเป็นพุทธบูชาด้านหน้าแต้นแก้วพระเจ้าขอนิมนต์หลวงพ่อครับ ต่อไปทายธรรมปูจากันเทศในการนี้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจโรเจ้าวาดวัดประแพ่งสืบศาสนาแทนหลวงพ่อท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณจะได้สืบวัดแทนมาแทนครูบาเจ้าพดุงจากนั้นบัดนี้ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐก็ได้สืบตำรับตำราปักสูตรมนต์ตันต่อจากหลวงพ่อพดุงครับท่านอาจารย์พระมหาดุลภาญญาณสัมปันโนสืบแทนตุลุงครูบาหนอมอย่างที่ได้ปรากฏนะครับ10 รูปก็นิมนต์จะได้ประเคนถวายทายธรรมที่คณะสงฆ์สูตรมาติกาแล้วประกอบด้วยท่านพระครูพัฒนาธิมุตเจ้าคณะตำบลจ้างการเขต 1วัดอุปคุตเมืองเชียงใหม่นิมนต์ตั้งต้นเลยนะครับท่านอาจารย์พระมหาดุลภาญญาณสัมปันโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลจ้างม้อยวัดแสนฝางท่านอาจารย์พระสมุอานนท์อินทปัญโยด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดหนองคำที่มณฑลพ่อพระครูสุจิตวรยานวัดปัตตันเลยนะครับขอหลวงพ่อเป็นต้นเป็นประธานเป็นพระมหาเถระผู้มีวาสายุการท่านอาจารย์พระประหลัดวิทูลภูริวัฒโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลจ้างการเขต 1วัดอุปคุตเจริญคุณมงคลยงศิริวัฒน์วยาวัจกรวัดปักแห่งท่านอาจารย์มานิตขันธสีมานายกยุวพุทธิกาสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ท่านพันเอกสุนทรมานวะคุณเพ็ญพักยงศิริวัฒน์และคุณสุวิทย์กันทองได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมครับปีหลวงพ่อครูสุจิตวรยานวัดปัตตันเรียบฝั่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำปิงทิศตะวันตกมีวัดปัตตันเมืองเชียงใหม่มีวัดปากแห้งใกล้หัวรัตนโกสินทร์แถบนี้บ้านนี้เรียบฝั่งอารยะลุ่มแม่น้ำปิงทิศตะวันตกข้ามลายสะพานมาดังนั้นมีครูบาหลวงวัดปัตตันเป็นต้นนะครับพระสงฆ์มี5 รูปบรรดาคณะสาธุชนอีก5 ท่านนะครับเป็นผู้น้อมประเคนถวายน้อมประเคนถวายได้พร้อมกันเลยครับอยากจะนุ่งเข้าถวายเลยเด้อในนามคณะกรรมการครับขอบคุณครับนิมนต์ก
ลับเข้าสู่ที่รับรองขอบพระคุณท่านเจ้าภาพผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติประเคนถวายเครื่องพยธรรมเรียบร้อยต่อจากนี้ไปเราจะรับพรพร้อมกันขอนิมนต์องค์เทศได้นำอนุโมทนาเลยครับได้ปั่นปอนไปพร้อมเพียงกันต่อไปครับยะถาวดิวะหาปุราปะลิปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนโตสังกปายันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะภิวาทนาสิริสันนิจังบุตตาปัจจายติโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโตสุขังภาลังอัญญาจะขอทานทินาทินาสังฆาสุปฏิทิตาทิกรัตตังหิตายาสัทธานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะยังนิพพาสิโตเตตานะโมชาจักตาอุลาลาลาจะเปียโคนามาโนปัจเจนตังโตเอหิโปยามปัสสุตังอนัปนาปะกัมปิภวัตุสัพพะหารังเลขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสหาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพะปังคลังและขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมเมยุภาเวนัสสหาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพะปังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆาโตภาเวนัสสิภาวันตุเตสาธุอิตังตนะกัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังปานาปัจจโยโหตุโนนิจจังวัตตานิพพานังสุขังตานิพพานังสังตานิพพานังนิพพานังปะมังสุขังกราบในเมตตาพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้โปรดเมตตาสวดมัตติกาและแสดงพระธรรมเทศนาเจ้าหน้าที่ก็ได้เอาย้ายธรรมะย้ายเก้าอี้อาสงเข้ามาในเต็นท์
นายช่างศาลาตั้งบอกไฟขยายแถวเรียบร้อยเลยนะครับเด้อพร้อมทุกอย่างเราจะได้กำขันสู่มาขอขมาคารวะแล้วจะได้กระโลงสู่มาจบเรียบร้อยและเราจะได้เข้ามาทางท่านอาจารย์ไกรสอนเขาจะได้กระโลงเจ้าหน้าที่ยกมาเลยเด้อกระเดียวจะได้กระโลงเซตจะได้ประชุมเพลิงจริงวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพงศ์ศรีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารผู้เมตตาต่อศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเมตตามาเป็นประธานในการส่งสการหลวงปู่ครูบาพดุงนั้นวันนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเจ็ดเป็นต้นเป็นประธานนับว่าเป็นเนื้อนาบุญแห่งศรัทธาวัดแห่งสุของเราทุกบริร้อยงดงามได้ช่างสลาเทียมบอกไฟให้พร้อมเก้าอี้ธรรมะขอแรงกระจายเอาไมโครโฟนมาถวายวัดตากไฟนะครับมาเรียบร้อยต่อจากนี้ไปกำเดียวแห่งสักคำหนึ่งจะได้กล่าวถึงธรรมเนียมการปรงศพแห่งพระสงฆ์เมืองเชียงใหม่ตั้งแต่เจ้นสมัยโบราณในระหว่างที่ยกย้ายธรรมะและตั้งปกไฟจะลวดได้ชี้แจงรถบรรเทาสาธารณภัยด้วยเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปรงวายชีวาประเพณีจาวพารา8จังหวัดภาคเหนือสร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงงามสิงคลิ้งแถวเหือกทองแปลงรูปนกมีเทศเพียงดั่งช้างมีกำลังเจ้าจ้างใน5คิดว่ามีเป็นเพื่อจงแววกีฬานกซ้ายหันขวาพิจารณาหูวัดแก่งงวงอ้างฤทธีบนหลังนกนี้สัญญามากระมุกกับพิมานผ่านเมฆาฝีมือสลาพ่อครูวิสารทัศน์รัตนมงคลเกษมปั้นศาสตร์หลวงผู้มืองานตั้งศาสตร์ไว้ใส่ผ้าผ้ากังแปลงปราสาทน้อยดังทวีปตั้ง4ตั้งวันออกเรียกว่าปลูกพักวิเทนทวีปตั้งใต้ประจมปูที่เขตเมืองนี่ตั้งเหนือเรียกว่าอุตรทวีปใส่บังศูนย์บังวันใส่ชัดตามโบราณประดับประดาที่พญานด้วยมวลสุขันธะภูผาดอกไม้ดังป่าหิมปานเป็นเชิงเขาพระสุเมรุอันเป็นแกนกลางของจักรวาลอันนกฮัตจะบินข้ามมหายกเครื่องทองน้อยมาไปดังมหานาทีสีทันดรอันปรากฏในเตภูมิกถาใจภูมิพระรวกป่านี้พิเศษนักป่านี้มีสระอันเป็นสายเลี้ยงตกป่านี้นกก็มีหัวเป็ดจ้างโคตรจะสารจ้างก็บินบนบนอากาศต้นไม้ออกหน่วยเป็นคนชื่อว่ามักกะลีผลกินนาลีกินนาลาร่ายรำแอนฟ้อนเป็นธรรมเนียมการวิลังครับสมัยก่อนล้านนาไทยศพคนใหญ่หน้าตาที่นำมาจุดจรวดเล็งให้ไวกระเดียวพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีผู้เป็นประธานจะเมตตาจุดบอกไฟฟักแคร์เป็นลูกหนูพุ่งไปเป็นจรวดเล็งให้ไว
เป้าหมายคือปราสาทมีหม้อมากถ่านดินไฟจรวดปุ้งรี่เข้าใส่ติดเฝ้าไหม้ไฟทุกวันชาติมีมือปัจจุบันไตล้านนา8 จังหวัดทลามไปหัวเมืองตากเมืองแม่สอดใจอันเดียวกันยังรักษารีบเก่าก่อนปราสาทงามบวรแห่จักศพยังคงมีปราสาทนั้นคือเมนทำเช่นเมนเคลื่อนที่งามล้ำเรืองรูปจีใส่ล้อเลือดจักลากไปแต่ก่อนเขาลากประเดี๋ยวนี้ลากมาได้ละเพราะว่าสายไฟมันหนักก็เลยจะตั้งปราสาทตั้งไว้นี่เดี๋ยวนี้ทุกแห่งหนประชาชนผู้ดีไพร่จักศพปาคันไหลสู่ปัจจาที่นอกเวียงศาสนาปีนาตเองขึ้นเสียงหาว่าคึดเช่นโบราณจึงได้ตั้งเสาผ้าพิดานไว้4 ต้นนับตั้งแต่พระพุทธปรินิพพานพระมหาอนันตเถรเจ้าได้ปูลาดผ้าก็จึงปูปื้นนกไว้ผืนหนึ่งเรียกว่าผ้ากระดานเคยไว้บนปราสาทผืนหนึ่งเรียกว่าผ้าพิดานหรือว่าผ้าเพดานปูลาดไว้ด้านล่างขึงกันไว้ข้างบนดังนั้นก็จึงงดงามยิ่งนะครับแต่วันนี้พระราชาคณะหลายรูปได้เมตตามาส่งสักการหลวงปู่ครูบาพดุงในช่างสลากติดไฟสัญญาท่าพร้อมเลยบนท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐนำพระสงฆ์องค์เนรกับขันไปสู่มาคารวะขอบคุณครับปัจจุบันนี้นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจโรผู้จะได้สืบวัดแตนมาแตนหลวงปู่และคณะสงฆ์ตำบลช้างม้อยได้เข้าไปที่ชนบันไดด้านหน้าเพื่อจะได้ขอขมาคารวะหลวงปู่มีพรรษายุกาลเราทั้งหลายจะได้ขอขมาหลวงปู่เหมือนกันโมดถึงมวลแต่นั้นขอพระสงฆ์องค์เนรติดตามท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐในโบสถ์ทั้งหมดนะครับไปพร้อมกันไปรวมกันตัดที่นั้นได้รวมกันลงกระทำสหกรรมในอุโบสถในตำบลจ้างม้อยเรานี่มีหลวงปู่ครูบาพดุงมีภาษายุการสูงสุดในสมัยเดิมสูตรมนต์ต่ำฉบับพิสดารออกจากวัดป่าแพ่งเป็นแบบการพุทธาพิเศษอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมโยกมาแต่เดิมดังนั้นในบารมีหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณรุ่นเก่าตามแบบเป้าเมืองเชียงใหม่ได้เรียนอักขระยัญชนะทีฆลสะสละจะหลวงปู่กักขักกะขงะอักษรธรรมล้านนาหลวงปู่สอนพระสงฆ์องค์เนรมาแต่เก่าแต่นั้นบัดนี้เราจะได้ขอขมาแก่วัดล่ามวัดเลขวัดอาจารย์วัดวิยาวัจกรวัดศรัทธาตีนจองมองวัดส่งมือเข้าจังหันในพระพรสาธุชับทูบเทียนดอกไม้น้ำข้าวบินส้มปล่อยขอน้อมปูจาและจิตตักดวงวิญญาณหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณเจ้าพดุงนันทโกอดีตเจ้าอธิการสมปานเจ้าอาวาสวัดประแพ่งเวียงเชียงใหม่หากสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทล่วงเกินหลวงปู่ครั้งเมื่อยังดำรงธาตุขันธ์อยู่
ได้มาใส่บาตรหยาดน้ำฟังธรรมกลางภาษายามแล้งวันศีลได้ปากล้ำกำเหลือไปด้วยประการฉันใดก็ดี หรือสายช่างสลาประสาทบอกไฟได้ขึ้นยืนเตียวกายสรีละล่างหลวงปู่ครูบาพดุงตั้นเจ้ารู้แจ้งทีเป็นพระของพระวิญญาณหลวงปู่ครูบาเจ้าได้อนุญาตโทษคือเป็นอโหสิกรรมแถมประการหนึ่งขอหลวงปู่ครูบาเจ้าอย่าได้ห่วงข้องอะไรวัดวาคือผงกุฏิวิหารศาลาผงต้นไม้ต้นต่อส้มทุกไม้ที่หลวงปู่ว่าคือคนอยู่ภายหลังพระมหาประเสริฐพระธาจโรจะสืบวัดแตนวาไปหน้าท่านอาจารย์พระบดีกาไกลสอนกิติเวทีจะได้กล่าวปุจจาลวกขอสุมาณโอกาสบัดนี้ครับนิจจังปฏิยังมาเป็นทินนาความตายเป็นเกิดกายมาพิเศษไปดังโลกเป็ดนาหองแล้วแหมเสียงสันเสียงเหตุเพลงโหยหาเสียงที่ลาเวตนาให้เสียงสิเลศรัทธาบนโสเอียงยาพิโอลาอเมตวังโสกายอมือสานใส่เขาวันตั้งกาย
ลังน้ำส้มปล่อยน้ำแม่พร้อมดังเลยนะขออย่าปีนบาปสายจงได้อาภัยอันเจสลีลาลางจินตวิญญาณหลวงปู่เจ้าสายมนาหลวงปู่พระโคปธรรมศาสนาโอใต้เตาขอยามใดอยู่เฝ้าอาวาสไหลลอยากได้มีใจพะโมอะไรห่วงของขอดวงวิญญาณหลวงปู่เจ้าจงได้เสวยบุญไปเป็นเทวบุตรตนอีกเสกสร้างสมเวยพองหมดห่วงกังวลปากแห่งตีตองว่าวันนี้เมตนาโสโสภติรังสาสมบันติปาจงได้ข้าส่งสารยากลายสู่ห้องนิพพาน
นุโมทิตังปังสามินาตังปุญญังไม่หังอาตังเป็นเสตุแห่งโมตายวิวันตายวิสัพพังปะลาหังธัมมังเวทันเตมยากะตังปุญญังสามินาโนโภติตังปังสามินากะตังปุญญังไมหังอาตาปังสาธุอะนุโมทามิวันตายมิพันเตสัพพังเนเตเวพันเตมยากะตังปุญญังสามินาโนโภติตังปังสามินากะตังปุญญังไมหังอาตาปังสาธุอะนุโมทามิท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพระธจโรจะบังขันน้ำขมิ้นสมปล่อยบังขันประตอกดอกไม้ไว้ตัดติดแต่งฐานแห่งภาษาพญานกนัสดีลิงวันนี้ขอหลวงปู่อย่าได้ห่วงข้องอะไรอย่าได้ห่วงส้มซุปลูกไม้ต้นไม้ต้นตอกที่เคยปลูกไว้ลากุฏิวิหารลาอุโบสถลาศาลาที่เคยสร้างลาศรัทธาที่ได้เคยส่งมือเข้าจังหันศรัทธาขนุอุปถาสันนิบานตามเข้าจุดุมเข้ายิงใจหลวงปู่เป็นสมเด็จเจ้าหลวงปี 2512ได้มาลาวัดปี 2566 ย่าง 67ดังนั้นเป็นเจ้าอาวาสอันยาวนานมาตั้งแต่เก่าในเมืองเชียงใหม่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนจะน้อมรับเอาคำสอนหลวงปู่ไว้ดำเนินชีวิตไว้ดำเนินในการพัฒนาวัดพัฒนาบ้านคือรุ่งเรืองพระศาสนาจะรุ่งเรืองในเมืองเชียงใหม่ดวนที่หลวงปู่เคยอยู่อักขระอักษรปรับสูตรมนต์ขันสัพวัดประแห่งเป็นที่ประแห่งจึงมดหลวงปู่เป็นผู้นำในการเรียบเรียงอักษรเหล่านั้นเป็นปันติตะนักปราชญ์แห่งบ้านเมืองเชียงใหม่บ้านเมืองเชียงใหม่เรามีครูดีมีอาจารย์ดีตั้งหลวงปู่ครูบาเจ้าพดุงเจ้าหน้าที่ลดบรรเทาสาธารณภัยทุกคันได้โปรดฟังทางนี้นะครับการจะฉีดน้ำเข้าในปราสาทนั้นห้ามฉีดเข้าไปโดยพละการคือฟังสัญญาณจากพิธีกรอาจารย์นี้เท่านั้นนะครับถ้าว่าฉีดปุ้งเข้าไปก็ฉีดตรงเข้าไปถ้าฉีดเข้าไปโดยเด็ดขาดเราจะช่วยกันประคับประคองงานด้วยงานที่ผ่านมาเราได้ร่วมมาปฏิบัติหน้าที่นี้งานหลายครั้งอยู่ตลอดดังนั้นห้ามใช้ตัวฉีดที่ติดกับรถประสิทธิภาพมันน้อยคือใจสายยางที่ลากออกมาจากรถได้รอฟังสัญญาณเท่านั้นถ้าไม่สั่งให้ฉีดไม่ฉีดนะครับถ้ามัดไฟมันไปทางศาลาหรือไปทางอาคารเรียนในทางเต็นท์จะว่าไม่ฉีดเป็นม่านเป็นฝอยตั้งขึ้นกันมัดไฟถ้าไปทางใดจะดูทิศทางลมด้วยหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติมาจะเรียบร้อยทุกครั้งดังนั้นขอให้รถดับเพลิงได้เตรียมความพร้อมใช้สายยางเท่านั้นนะครับปัจจัยตัวฉีดที่ติดกับบนรถประสิทธิภาพน้อยเจ้าหน้าที่ปิดไฟทุกดวงนะครับไฟนี้ปิดทุกดวงลงไฟหมดสถานที่นั่งอยู่ให้ระมัดระวังเตรียมความพร้อมนายช่างศาลาพร้อมแล้วนะครับนอกปัจนี้หลวงปู่ครูบาเจ้าพดุงจะลาวัดลาวาลาศาสนาพระพุทธเจ้าวัดปากแห้งเมืองเชียงใหม่ไปแล้วพญานกหัสดีลิงจะบินขึ้นสู่ฟ้าข้ามมหานาทีสีคันดรผ่านสู่ป่าหิมพานต์
ไปยอดเขาพระสุเมรุบรรพตสิเนโรเป็นที่อยู่ในนาในการนี้เจ้าหน้าที่จุดไฟจากกองเพลิงหลวงตอนบ่ายเก้ากระผมขอกราบเรียนอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวัดปทุมคงคาราชวรวิหารโปรดเมตตาเป็นประธานในคณะสงฆ์ทั้งปวงในนามเจ้าภาพได้น้อมจุดชนวนประชุมเพลิงเลิกซากส่งสการณโอกาสวันนี้ก็ขอกราบอาราธนาครับสาธุชนน้อมประนมมือไหว้ขึ้นเนิ่นปัจนี้พระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารจะเมตตาเป็นประธานในการจุดไฟชนวนประชุมเพลิงส่งสการหลวงปู่ครูบาเจ้าพดุงขอหลวงปู่ได้ลาวัดป่าแห่งเมืองเชียงใหม่น้ำแม่ระมิงเขตห้องในเตะต้องเชียงใหม่ตัดที่นี่สิ้นบุญไปสู่บุญอันว่าปรมีธรรมหลวงปู่ปกผมรักษาตลอดกาลจะได้ลาวัดวาลาหาสังนิยามตามลาไปสู่สวรรค์จันทร์ฟ้าอมตะมหาด้วยศีลธรรมกรรมฐานที่หลวงปู่ได้สร้างจะได้ประชุมเพลิงนั่งปักนี้ขึ้นแห่ทรงสการเนอสาธุสาธุสาธุของปู่เจทุกจุมพี่น้องไทยให้ของไอมองรัฐดุริยะโลหิตพระของวันนี้จะได้เริ่มสร้างทรงสการติดพญาพิมานปราสาทเมืองบนนะครับสาธุสาพระเจ้าตุสโล
เ
ของไทยน้ำตกตาแกที่ละใส่เม็ดกับแก้วกับทองแก้วสำราญที่คณะโรดีนามท่านมีอาบานเกี่ยวข้องในเต้น้องสวัสดิ์สเทวโลกอันว่าน้ำตกตามเป็นบ่อไฟน้ำตกพัดหลากลงมาเทียมที่คณะวิหารกันเลยที่สักการะต้องให้สักการะต้องเดี๋ยวใครนะครับแล้วก็สีเลือดสักการะให้หลายยังให้ดีนะครับยังก่อนสักการะให้หลายเดี๋ยวบอกคำไม่ออกครับเก็บเสาเลยโมกขาดตั้งขวามือตั้งเข้าไปที่ฐานตั้งเข้าไปที่ปีกตั้งลงเข้าไปทีเลยตั้งขึ้นปีกตั้งขึ้นปีกปีกกระบอก
เองครับผมโอเคครับครับโอเคทำไมเลยทำไมที่ฐานครับผมฐานที่ทำไมครับผมทำไมครับผมทำไมโอเคผมครับผมผมทำไมฐานข้ามเราเข้าไปโอเคบอกคำครับฐานหน้าบอกฐานหน้าก็จะเพิ่มฐานเก่งหน้าครับบอกฐานเก่งหน้านะครับเอาเลยก็เก่งเลยก็เก่งเลยทางแถวหน้าโอเคบอกคำครับเอาก็เก่งหน้าครับก็เก่งหน้าเอาลองของพี่น้องไทยของไทยของนายมองเป็นติ๊กเนอร์ดูดิก้าของผีพึ่งแห่ทรงสกัดผู้การเจ้ากระดุมนะครับเด้อเจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยรอฟังสัญญาณอย่างเดียวปล่อยมันก่อนนอกขึ้นไปบนคนละตัวนี้เด้อลงนะครับเราก็รอนะก็รอที่การไปผมท้องคือบางทีตัวโคลงมาได้คือที่การไปลูกนอกภาษาลงทำงานกับลูกข้าวให้บอกให้มองส่งไปเด้ออะไรพระปราศาสนาขอหลวงปู่พระบาลาต้องตอบแทนกระสุนเรือโบกันฟ้ามีอมตะมหาเดชปานเกิดที่แล้วท่านก็ขอภาษาน้ำไม่ไปดีไปงามคือไม่ดีไม่งามจะได้มีอุปสรรคปัญหาพยานอันตรายใดๆมาตั้งความฝันอาศัยที่ทำลงไปรังที่สะผลใต้นะครับเด้อพระสุขเดือนตอนหลวงลงออกวันที่เดือน4ออก11ค่ำแต่นั้นเดือนอยู่กลางใจกลางฟ้าดวงนานาทั้งหลายสองเอกสองฟ้าแต่นั้นจะได้ส่งสกาที่มาในเมืองเชียงใหม่แต่นั้นขอผู้ให้ดีให้งามผู้บาไปดีไปงามตั้งแต่ยอดมาเป็นทางการส่งลงทับข้ามโขราเขาขาดสุสานที่ขณะที่มาโอนขอเลยลูกเป็นไทยอันก็ภาษาที่ได้โปกแล้วขอได้ลูกงามดีจะได้มีใครญาติทั้งหลายมาตั้งมาฝากขอได้ไปดีไปงามตามบุญสมบัติสิ่งทำกรรมฐานที่หลวงปู่ครูบาเจ้าได้สร้างไว้มาได้สร้างสมองค์ลงมาแก่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
บอกคนผู้ว่าเจ้าทำวิจัยคนเก่งข่าวผู้ว่าสัมภาษณ์เก่งประกอบผู้ว่าเจ้าดูผู้ว่าเจ้ากระหองก็แสนสามผู้ว่าเจ้าวัดดอกเรื่องฐานกำลังสำหรับกอดรูปสูตรเดียวกับผู้ใจเย็นสาธุสาธุเจ้าหน้าที่ที่ขอลงของเราบางเรื่องจะไปหาเขาบางขอลงพุ่งเขาเลยพุ่งเขาขอลงเลยครับขอบคุณครับขอบคุณน้องเขาอยากรับการทำลูกไทยครับครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับทำไมนอกทำไมตั้งข้อความเราต้องที่คู่กันที่เป็นกองนะกองของกัน
ใจตาครับดูตุ้มครับเอาลงที่เก่าไปรับโค้งเราครับลงไปกับใต้ครับน้ำเป็นฟองหัวโอเคผมรับครับอะไรพอผมครับผมกำลังจุ่มน้ำอะไรก็ได้ผมคอยเขาดีครับไปครับเอาน้อยเป็นลูกการเข้าไปเอาเลยกับเขาเลยเขาต้องถามเขาต้องอาสาถามได้ก่อนเขาคนรับของน้ำก็สีเขียวลงนะพูดคำปล่อยของใครกระดังเข้าคุณว่าคอยเราเสียเอาขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ได้มาดูแลเจ้าหน้าที่โรคบรรเทาสาธารณภัย2 ข้อเรื่อง2 4เรื่องจะลองสำหรับกำลังลูก2 ของผู้อยู่
กับที่ข้างหมดพอครับผมครับเอาคำว่าคอยจะคอยมาลูกของข้าวต่อที่อีกนอนโอ้กระม่อยข้ามสาขาเรื่องอะไรตำบลหลงว่าครับโอเคกระม่อยโอเคครับโอนทำเสียงอะไรกระบวนเสียงคอยลูกปล่อยให้เลยปล่อยลงออกอากาศเจ้าครับปล่อยเรื่องการที่เขาปล่อยไปเดียวลงเปลี่ยนคิดจากคนใต้มาคนอื่นแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคนอื่นทำไม
ลี้ยงต้นไม้ก็เลยตัวมันร้องเลี้ยงน้ำต้นไม้ทั้งหลังทั้งเลี้ยงน้ำเลยเอาไปต่อตั้งภาพขึ้นแต่งภาพตั้งซื่อๆน้ำขีดก็ได้ประสานเด้อแหม่งน้ำตั้งขึ้นตรงๆกันมันไฟมันเข้ามาในอาคารนะครับตรงๆเด้อตั้งน้ำขึ้นเป็นภาพตั้งขึ้นตั้งเหนือตั้งขึ้นตรงๆน้ำขีดเข้าข้างในแล้วพับไฟไปทางเหนือตั้งขึ้นสูงๆครับมันสูงกระบะครับตั้งขึ้นตรงๆเลยพัดเอาไปทางนู้นแล้วอันตรายไม่เก่งอย่างนี้ครับตั้งมากไว้นะครับโอ้ตั้งมากนี่เลยพัดไปไปทางนู้นครับแล้วมาบอกพวกเราเลิกเป็นของการหลังมักไปนะครับการผิดพลาดเป็นอะไรอย่างนั้นพวกนกมีไฟลุกกินหมดพวกนกอากาศวอเตอร์อากาศห้ามสีนะครับห้ามสีอากาศเด็ดขาดห้ามสีอากาศเด็ดขาดตั้งมั่นไว้อย่างเดียวตั้งมั่นไว้อย่างเดียวปล่อยเลิกปล่อยกาดนะครับห้ามสีเข้าไปเลิกห้ามสีเข้าไปเด็ดขาดปล่อยกาดอย่างเดียวนะครับถ้าถามปล่อยพัดอย่างเดียวห้ามฉีดเข้ากลางพัดตื่นกันนะเลยปล่อยนะครับเป็นน้ำฝอยเข้ากลางประสาทน้อยเข้ากลางประสาทน้อยลดอุณหภูมิเข้ามาตรงกลางพอก่อนครับผมเอากำน้อยเป็นระยะแต่งข้างกั้นมัดอย่างเดียวห้ามเข้ากลางเพื่ออย่าบอกเป็นระยะนะครับเข้ากลางน้อยก็ดูอุณหภูมิไปเข้ากลางน้อยเข้ากลางน้อยเข้าไปขอบครับผมขอบคุณครับเอากำน้อยเด้อเอากำน้อยนะจ๊ะการพัดไฟอย่างเดียวเท้าเข้าไปแขนเท้าเข้าไปกระจางอย่างนี้นะครับปฏิบัติอย่างนี้เด้อเข้ากลางพอโอเคขอบคุณครับอย่างนี้เรารู้เรื่องปัดไฟตื่นข้างบนถอยออกมาห้ามเข้ากลางเพื่อเท้าเข้าทำไมเข้าเข้ามาแหมตรงนี้นั่นว่าแหมเข้าครับเข้าไปหอยอย่างนี้ครับกระน้อยโอเคเรียบร้อยหมดครับโอเคครับหมดก็ปล่อยเลิกน้ำสีนะครับน้ำสีเข้ากลางการวัดกันเดียวพอเจอกันดูเนอะเข้าไปหัวกระโปงเอากระน้อยพัดไฟตั้งจำไว้เลยปล่อยต่างๆไว้นะครับปล่อยต่างๆไว้กันมัดไฟข้างกันไปกันเต็นกันไปกันทางเข้าน้อยลดอุณหภูมิ
ก็ทำหัวเอาเลยก็อุณหภูมิก็อุณหภูมิบอกก่อนครับขอบคุณครับอันนี้ครับช่วยกันนอกเขาจะทำเขาพิมพ์กันตามห้องล็อกเดียวถ้าพิการพูดสองเส้นเอาเข้าไปขอบคุณครับขอบคุณครับมาเออเกี่ยวเลิกเอาของครับเอาเลยบอกครับผมของครับ เอาไปพอในวันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพงศ์เสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะทัพเอกเจ้าวัดพระพุทธโครงการราชวรวิหารในโลกนี้ขอบคุณพระราชาคณะพระเจ้าประสงค์ผู้บริการทุกรูปขอบคุณเจ้าหน้าที่ร่วมกันเทาสาธารณภัยขอบคุณพระราชสงฆ์วัดประเทศขอบคุณคณะกรรมการวัดประเทศพี่น้องศรัทธาผู้เดียวผู้ใจพี่ผู้สองน้องผู้หนึ่งโรงทานขอบคุณทุกอย่างทุกประการที่ได้มาร่วมกันวันนี้ขอบคุณที่งานส่งสการะเจ้าภาพเพื่อเสียงที่เป็นสถานกับคณะที่ได้มาร่วมกับโรงงานขนาดก็คือเจ้าภาพยอดพอใจยอดนะเจ้าภาพผู้สายผู้คณะที่มาในวันนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบารมีหลวงปู่ผู้รักเจ้าประตูผู้พักรักษาในการพระราชทานชมในวันนี้ถือว่าเป็นการสำเร็จสิ้นลงได้ด้วยดีเราจัดงานมาได้รับคือตอนแล้วอะไรที่ขาดลงองค์ของขอสมาไปโดยเข้าไป
เลยก็เรามีทำไมของต่างๆการทำไปแล้วในระยะเรื่อยๆทำให้แก้ครับมันเป็นการแก้จะได้เราใช้น้ำน้อยที่สุดนะครับพอมาหัวผัดไฟดีถ้าเผาก็จะมาออกน้ำค่อยที่ผัดไฟมันจะคือโดยแต่ละพลังงานที่มันละภาษาน้อยที่โอ้เขาก็จะกลับโดยไม่ไรครับภาษาน้อยที่โอ้เขาจะกลับตามระดับลงระดับเขาโอยปลายไปเล็กน้อยโอยปลายก็ไปเล็กน้อยลดอุณหภูมิลงนิดนึงโอเคครับเข้าไปเล็กน้อยขอบคุณครับได้เฝ้าไฟยิงผู้เดินเรื่องที่สองของเรา
ขอบคุณครับเอาละก็สามห้อยเราบอกให้เขาละภาษาเป็นตู้เข้าไปต่างๆเลยก็เป็นที่ว่าไปดีไปงามครับเพื่อนโอเคเอาเข้าไปโอเคครับเราให้ตัวสักให้รับก่อนเราให้ตัวสักให้รับ หน่อยโอเค
สาวน้อยเพื่อนครับ